สวัสดีครับอยู่กับผมแอดกีดแล้ววันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าบัญญัติปีศาจเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นพวกเรามารับชมกันเลยดีกว่าและก่อนที่จะมารับชมกันนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้ผมคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกล่าสายสปอยกันด้วยนะครับหากพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยตอนที่1เปิดมาภาพได้เปิดมาณสถานที่แห่งหนึ่งได้มีเปลวเพลิงสีฟ้าร่วงลงมาจากฟ้าค้าขายวิญญาณของตัวเองให้กับปีศาจและสิ่งที่ค้าแลกไปก็คือความงามความแข็งแกร่งความมั่งคั่งแล้วก็พลังลบล้างกฎเกณฑ์ทั้งหมดบนโลกใบนี้แถมเขานั้นยังต้องติดตามร่องรอยของปีศาจต่ออีกแล้วแสงสีฟ้านั้นก็ได้ลงมาณปราสาทแห่งหนึ่งซึ่งเขาได้มาเกิดเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนายหญิงได้ให้กำเนิดเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาซึ่งนั้นมันก็คือข้าเองและสักวันหนึ่งโลกนี้จะต้องถูกฆ่าทำลายและสยบอยู่แทบเท้าของข้าแล้วภาพก็ได้ตัดมาหลังจากนั้นภาพได้เปิดมาที่ปราสาทแห่งหนึ่งซึ่งได้มีเรือยักษ์พร้อมกับกองทัพมากมายกำลังเดินทางกลับซึ่งดูเหมือนว่านี่จะเป็นการเดินทางกลับของทางพระราชาของอาณาจักรแห่งนี้ซึ่งเหล่าประชาชนทั้งหลายก็ได้มารอรับการกลับจากการศึกในครั้งนี้ซึ่งชายคนนี้เขาไม่ชื่อว่าเรมอนลอลิงจักรวรรดิคันแรกเอิร์ธแห่งจักรวรรดิเอิร์ธยศขุนนางซึ่งหลังจากที่ทางพระราชาได้เดินทางมาถึงเขาก็ได้รีบเดินลงมาพร้อมกับองครักษ์คนสนิทและในระหว่างนั้นเองก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับพูดว่าขอแสดงความยินดีกับท่านเอิร์ธด้วยที่กรุงชัยชนะกลับมาในครั้งนี้สถานการณ์ของตระกูลเป็นยังไงบ้างล่ะนายหญิงเป็นยังไงบ้างแล้วและชายแก่คนนี้ก็ได้ตอบไปว่าทุกอย่างปกติดีขอรับนายหญิงได้ให้กำเนิดลูกชายแก่ท่านตอนนี้อายุได้3 ขวบและขอรับซึ่งทางพระราชาหรือทางเรมอนนั้นก็ได้หัวเราะออกมาลูกชายเหรอดีแต่ว่าข้ามีบางอย่างอยากจะเรียนให้ทราบตั้งแต่ที่นายน้อยเกิดมาจนถึงบัดนี้ก็อายุ3 ขวบเข้าไปแล้วแต่นายน้อยเขายังไม่เคยพูดเลยแม้แต่คำเดียวไม่เคยร้องไห้ไม่เคยหัวเราะจนถึงตอนนี้ทุกคนก็ต่างแต่พูดว่าอะไรอย่างนั้นเหรอนายน้อยเป็นคนโง่นะขอรับแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางปราสาทซึ่งในตอนนี้นะนายน้อยที่ว่านั้นก็ได้ออกมายืนอยู่นอกระเบียงซึ่งข้างนอกก็เลยมีฝนฟ้ากระหน่ำพร้อมกับฟ้าผ่าที่น่ากลัวเหล่าเมดและพ่อบ้านก็ได้ออกตามหานายน้อยคนนี้กับนายควากนายน้อยดูเวสนายน้อยอยู่ที่ไหนล่ะขอรับซึ่งทันแมงเขาเองก็จะเป็นห่วงซึ่งนายน้อยดูเวสหรือว่าพระเอกของเรานั้นเขาได้มายืนทำหน้าเครียดและคุ้นคิดอะไรบางอย่างและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าถูกโยนมาที่โลกแปลกประหลาดนี้ยังไม่ทราบสาเหตุไอ้พระเจ้าแล้วเขาก็ได้สะบัดออกมามากมายเลยทีเดียวหลังจากนั้นไม่ทันไรฟ้าก็ได้พาเข้ามาเต็มๆที่ทางนายน้อยดูเวสทำมาเขานั้นถึงกับชักกระตุกไปเลยล่ะทันแม่ที่เห็นจึงได้รีบเข้ามารับตัวแล้วมาดูอาการใครก็ได้มาช่วยทีเร็วแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ทันแม่ได้พาทางนายน้อยดูเวสมานั่งขอร้องอ้อนวอนต่อพระเจ้าว่าได้โปรดหากท่านผู้มีเมตตาโปรดปกป้องลูกชายดูเวสของข้าพเจ้าด้วยเถิดซึ่งดูเหมือนว่าทางดูเวสเขากำลังจะต่อต้านทางพระเจ้าอยู่ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาคิดจะทำแบบนี้เขาได้ต่อต้านและล้มเหลวมามากกว่า281 ครั้งแล้วซึ่งทางดูเวสก็จะเจ็บใจและไม่ใช่น้อยขนาดฟ้ายังไม่เต็มใจกับเขาเลยและเขาก็ได้ลืมตาขึ้นมาทันแม่ที่เห็นลูกรักได้ฟื้นกลับมานั้นถึงกับดีใจไปเลยล่ะซึ่งหลังจากที่ดูเวสได้ฟื้นมานั้นเขาก็ได้เอ่ยนามใครบางคนกับทันแม่แล้วก็บอกมาว่ามาเตอร์อย่างนั้นหรอแล้วมาเตอร์ก็ได้เดินเข้ามานายหญิงข้าชื่อมาเตอร์มีอะไรให้รับใช้หรือขอรับซึ่งทางทันแม่ของทางดูเวสนั้นถึงกับตกใจเพราะไอ้หมอนี่น่ะนอกจากจะอ้วนท้วมสมบูรณ์แล้วแถมยังตัวกลิ่นเหม็นอีกต่างหากเธอจึงได้ถามกับสาวใช้ไปว่ายังมีคนอื่นอีกไหมที่มีชื่อว่ามาเตอร์น่ะแต่ก็รู้สึกว่าในอาณาจักรแห่งนี้น่ะจะมีไอ้หมอนี่คนเดียวแหละที่ชื่อว่ามาเตอร์ซึ่งทางทันแม่ที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้พูดกับทางมาเตอร์ไปว่าลูกชายของข้าเรียกเจ้าอยู่น่ะในตอนที่เขาสลบอยู่แม้ข้าจะไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกชื่อเจ้าในตอนนั้นบางทีแล้วอาจจะเป็นเพราะเทพีแห่งการแสดงก็เป็นได้นับจากนี้เป็นต้นไปเจ้าไม่ต้องไปเป็นคนเลี้ยงม้าแล้วเจ้าจะถูกย้ายให้เป็นคนรับใช้ของนายน้อยและทางดูเวสก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะกลิ่นตัวของทางมาเตอร์เลยนะทำไมกลิ่นถึงเหม็นขนาดนี้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นทันแม่ที่เห็นลูกชายได้ตื่นขึ้นมาถึงกับดีใจไปเลยล่ะแล้วก็รีบเข้ามากอดทางดูเวสทันเทพธิดาอวยพรให้เจ้าแล้วเจ้าพูดได้แล้วอย่างนั้นเหรอดูเวสซึ่งก่อนหน้านี้ทางดูเวสน่ะตลอด3 ขวบที่ผ่านมาเขาไม่เคยร้องไห้ไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะหรือพูดเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนนั้นถึงก็ดีใจแล้วทันแม่ที่ดีใจไปอย่างมากเขาก็ได้มอบเงิน 1,000 เหรียญทองให้กับทางมาเตอร์สำหรับการรับใช้ในครั้งนี้ซึ่งมาเตอร์นั้นถึงกับงงอะไรกันฟะเนี่ยตัวยังไม่
ได้ทำอะไรเลยนะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ทางท่านพ่อเรมอนโรลิงกับคนรับใช้หัวขาวกำลังเดินทางกลับมาที่ปราสาทซึ่งไอ้หัวขาวก็ได้พูดกับทางโรลิงมาว่าไม่รู้อะไรดลใจให้นายน้อยดูเวฟเป็นเช่นนั้นซึ่งหลังจากที่พวกเขามาถึงทางท่านพ่อหรือว่าทางเรมอนโรลิงเขาก็ได้รีบมาดูอาการของลูกชายของเขาลูกชายข้าทำไมถึงได้ผอมอย่างนี้ล่ะซึ่งดูเวฟก็ได้มองท่านพ่อของเขาตาเขม็งนี่น่ะหรอท่านเขาที่ว่าน่ะไอสารเลวที่ไม่โผล่หน้ามาตลอด3 ปีนี่น่ะหรอซึ่งท่านพ่อที่ได้เห็นลูกชายนั้นถึงกับตกใจเพราะสายตานั้นน่ะมันดูไม่เหมือนกับเด็ก3 ขวบเลยนะท่านแม่ที่เห็นพ่อลูกจ้องตาเขม็งจึงได้รีบตักเตือนลูกชายเจ้าลูกคนนี้นี่แต่ท่านพ่อก็ได้ห้ามไว้ก่อนเขาได้เดินไปจับแขนของทางดูเวสซึ่งเขาก็ได้ปล่อยพลังคีที่อยู่ในตัวน่ะออกไปซึ่งดูเวสก็จะรู้จักสิ่งนี้ด้วยเพราะพลังคีจำเป็นจะต้องเป็นอัศวินขั้น3ขึ้นไปถึงจะมีได้ซึ่งพลังนี้สามารถตรวจจับพลังเวทและพลังกายแถมยังตรวจจับพลังจิตในใจได้ด้วยท่านพ่อได้พูดออกมาว่าสภาพร่างกายภายในยุ่งเหยิงแถมหัวใจยังผิดปกติอีกดูเหมือนว่าจะไม่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้ร่างกายเจ้านะไม่สามารถสืบทอดจิตวิญญาณนักรบจากตระกูลโรลิงได้แต่ก็เอาเถอะถึงแม้ว่าตระกูลโรลิงผู้ที่แข็งแกร่งถึงจะได้รับความเคารพก็เถอะแต่ข้าก็ไม่ได้รังเกียจจอมเวทหรอกนะแล้วหลังจากนั้นท่านพ่อก็ได้พาจอมเวทคนหนึ่งเพื่อมาตรวจสอบทางดูเวทว่าเขานะสามารถเป็นจอมเวทได้หรือเปล่าเด็กหลายพันคนในโรแลนด์จะต้องได้เรียนรู้เวทมนต์ในทุกๆปีแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้กลายเป็นจอมเวทและจอมเวทท่านนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเหลาพร้อมกับพูดว่าข้าได้ให้คำมั่นกับพ่อของเจ้าไว้แล้วว่าจะสอนเจ้าใช้เวทมนต์แต่นั่นก็ต่อเมื่อว่าเจ้านะมีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ด้วยนะซึ่งดูเวทเองเขาก็อยากจะเจอจอมเวทตัวจริงมาสักทีในที่สุดก็ได้เจอแล้วล่ะแถมไอ้หมอนี่นะดูเหมือนจะเป็นจอมเวทของจริงอีกด้วยแล้วเขาก็ได้หยิบลูกแก้วอะไรบางอย่างออกมานี่คือตัววัดระดับความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณว่าเจ้านะมีพรสวรรค์ทางเวทมนต์หรือเปล่าก่อนอื่นต้องทดสอบความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณเจ้าก่อนแล้วนะจอมเวทนะจะใช้ความคิดในการสร้างภาพขึ้นมาส่วนความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณจะช่วยทำให้ภาพที่สร้างขึ้นมานั้นออกมาเป็นจริงได้ยังไงล่ะอย่างนี้นี่เองพูดง่ายๆคือพลังจิตระดับหนึ่งคนที่จะเรียนเวทมนต์ได้ควรจะมีสิ่งนี้ก่อนสินะซึ่งทำให้จอมเวทท่านนี้ถึงกับตกใจไปเลยล่ะกับความเฉลียวฉลาดของทางเด็กคนนี้เพียงแค่พูดไม่กี่คำก็สามารถเข้าใจได้ทุกอย่างแล้วทำไมคนอื่นถึงบอกว่าเขาโง่กันล่ะแล้วหลังจากนั้นทางดูเวทก็ได้เดินมามาวางบนลูกแก้วเวทมนต์ซึ่งทางท่านจอมเวทที่เห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยเขาถึงกับใส่หัวและคิดว่าดูเหมือนว่าเจ้าคงจะไม่มีพรสวรรค์จริงๆสินะแล้วทันใดนั้นก็ได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงมหาศาลขึ้นมามันได้เกิดเป็นออราแสงขนาดใหญ่ขนาดท่านจอมเวทเองก็ยังตกใจพลังจิตทรงพลังอะไรเช่นนี้ส่วนทางดูเวทเขาก็ได้ถูกวาร์ปไปที่ไหนสักแห่งซึ่งที่นี่นะเหมือนจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งหรือว่าเป็นโลกในอนาคตของเขานั่นเองเขาได้เห็นผู้คนมากมายเดินไปเดินมาแล้วก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เดินผ่านไปแล้วก็หันมายิ้มให้กับเขาซึ่งสายตาของทั้งคู่นะจะดูใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากทำเอาดูเวทในวัยเด็กนั้นถึงกับตกใจและเขาก็ได้เอามือสัมผัสไปข้างหน้าเหมือนกับว่ามันจะเป็นโลกกระจกแล้วมันก็ได้เริ่มแตกออกและสลายไปแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้ท่านจอมเวทจะวัดพลังจิตวิญญาณของทางดูเวทได้แล้วเหมือนกับว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าคนอื่นถึง2 เท่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าทางดูเวทน่ะเขามี2 ช่วงชีวิตหรือเปล่านะถึงได้มีถึง2 เท่านะดูเวทจึงได้ถามกลับไปว่าแล้วข้ามีคุณสมบัติพอหรือเปล่าล่ะที่จะเรียนเวทมนต์นะเพราะนี่นะเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาน่าสนใจอยู่ซึ่งทางตาแก่ก็ได้ตอบไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแต่ข้าขอตรวจสอบพลังเวทของเจ้าอีกทีและท่านพ่อก็ได้เดินเข้ามาขอโทษที่ต้องให้รอด้วยครับแต่ลูกชายของท่านไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นจอมเวทเขามีพลังจิตมหาศาลก็จริงซึ่งดูเวทก็ยังสงสัยอยู่พลังจิตมหาศาลมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่และเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ซึ่งทางจอมเวทคนนี้เขาก็อยากให้ทางดูเวทน่ะลองไปเข้าอยู่ฝ่ายเล่นแร่แปรธาตุดูถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ในด้านเวทมนต์แต่เขาอาจจะมีพรสวรรค์ในด้านนั้นก็ได้แต่ตลอด36 ปีที่ข้าเรียนรู้เวทมนต์มานั้นยังไม่เคยเจอใครเหมือนกับลูกชายของท่านเลยและเขาก็ได้ขอตัวไปก่อนหลังจากที่ผู้อาวุโสได้วับตัวไปท่านพ่อได้เดินเข้ามาหาทางดูเวทพร้อมกับพูดว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นใครเหมือนกับเจ้าโง่ไร้ความสามารถทำไมข้าจะต้องมีลูกชายเหมือนเจ้าด้วยทายาทตระกูลโรลิงและท่านพ่อนั้น
นั้นถึงกับสั่นและท้อไปเลยล่ะก่อนที่เขาจะเดินจากไปซึ่งดูเวทเองก็ได้แต่ครุ่นคิดว่าเขานะทำอะไรผิดกันแน่แต่เดี๋ยวก่อนนะเล่นแร่แปรธาตุอย่างนั้นหรอแล้วดูเวทก็ไปเอาสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เริ่มศึกษาเวทมนต์เล่นแร่แปรธาตุจนในที่สุดก็ได้ผ่านมาหลายปีในตอนนี้ดูเวทเขาได้โตเป็นหนุ่มแล้วพร้อมกับเรียนเรื่องเล่นแร่แปรธาตุของหอสมุดในอาณาจักรนี้จนหมดเกลี้ยงแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทัพม้าทัพหนึ่งซึ่งในตอนนี้นะดูเวทเขากำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งสิ่งแท้ที่จริงแล้วเขาถูกท่านพ่อขับไล่ออกจากราชอาณาจักรและให้ไปอยู่ที่อาณาเขตของตระกูลโรลิงแถมยังจะมีคนตามไปดูแลเขาไว้ด้วยท่านพ่อได้รีบสั่งให้ทางดูเวทไปอยู่ที่นั่นอย่างโดยด่วนซึ่งดูเวทก็จะยอมทำตามแต่โดยดีแล้วภาพก็ตัดมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้มันก็จะตกเย็นมากแล้วทางดูเวทจึงได้บอกให้หมาเตอร์นั้นตอนนี้เรารีบหาที่พักกันจะดีกว่านะแล้วเขาก็ได้เข้ามาณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งหลังจากที่ดูเวทได้ลงมาจากรถม้าผู้คนแถวนั้นถึงกับจ้องตาเขม็งไปเลยว่านายท่านผู้นี้เป็นใครกันแน่ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้มีพี่หัวโล้นคนหนึ่งเขาได้ถามกับผู้หญิงที่นั่งข้างหลังว่ามีขุนนางคนหนึ่งลงมาท่านหญิงสนใจหรือไม่ขุนนางคือพวกโง่เขาและขี้ขลาดถ้าเจ้ากลัวก็ส่งเหรียญทองทั้งหมดที่มีมาซาใช่ไหมล่ะจอมเวทและภาพก็ตัดมาที่โรงเตี้ยมแห่งหนึ่งในระหว่างที่ชายคนหนึ่งกำลังดื่มเหล้าอย่างเมามันอยู่เขาก็ได้ถูกทางหมาเตอร์นั้นเปิดประตูกระแทกหน้าจนล้มหงายเองไปเลยล่ะแล้วหลังจากที่ทางดูเวทได้เดินเข้ามาพร้อมกับเหล่าทหารองครักษ์ทุกคนที่อยู่ในบาร์นี้ถึงกับจ้องเขาตาเขม็งพร้อมกับพูดถึงทางดูเวทด้วยท่าทีที่เสียหายนั่นมันนายน้อยจากตระกูลโรลลิงคนหนึ่งไม่ใช่หรอแต่ที่เขาว่าเป็นคนที่โง่สุดๆน่ะซึ่งเหล่าทหารได้ฟังอย่างนั้นถึงกับเตรียมตัวชักดาบหมาเตอร์ก็ไม่ยอมเหมือนกันหุบปากของเจ้าซะทำไม่อยากถูกคว้านคอน่ะแต่ดูเวทก็ได้บอกให้หมาเตอร์ทุกคนช่างมันเถอะและทันใดนั้นก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาซึ่งก็มากระแทกไอ้ตาลุงขี้เมาล้มไปรอบ2อีกแล้วเธอได้เดินเข้ามาอย่างมาเทราวกับเป็นอัศวินชั้นสูงส่งทุกคนถึงกับมองเธอเป็นตาเดียวกันเลยล่ะเธอได้เดินมาและใช้ดาบที่อยู่ในมือปักลงไปที่หน้าเคาน์เตอร์บาร์พร้อมกับสะบัดผมเชิดหรูอย่างสวยๆขอโทษที่มารบกวนนายท่านแล้วก็ได้จบตอนที่ 1ตอนที่2เปิดมาหลังจากที่ทางดูเวทได้เจอกับหญิงสาวปริศนาที่เดินเข้ามาอย่างมาดมันซึ่งเธอคนนี้ก็จะตั้งใจที่จะเข้ามาปล้นทางดูเวทแหละนะเพราะเห็นว่าคงจะเป็นแค่ขุนนางนาโง่แต่มันไม่ใช่สำหรับดูเวทหรอกนะแถมเธอยังไม่ได้มาคนเดียวเธอยังมาพร้อมกับพี่ยักษ์เรโทสพร้อมกับนักเวทปริศนาอีกคนหนึ่งด้วยแล้วก็ได้บอกว่าหากใครยังไม่อยากตายแล้วก็ให้รีบออกไปจากที่นี่ซะทุกคนก็ได้วิ่งหนีออกอย่างอลวันซึ่งนักเวทคนนี้ก็จะมีตราติดอยู่ที่เสื้อของมันซึ่งดูเวทที่เห็นก็จะรู้ได้เลยว่าตราใบไม้สีเขียวนั่นคือจอมเวทระดับหนึ่งว่าแต่ทำไมจอมเวทระดับหนึ่งถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะและจอมเวทก็ได้เข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างกับทางแม่หัวเหลืองแล้วหลังจากนั้นแม่หัวเหลืองคนนี้ก็ได้เดินเข้ามาหาทางดูเวทซึ่งดูเวทก็ได้สั่งให้เหล่าทหารองครักษ์รีบออกไปซะและเธอก็ได้มานั่งแล้วก็พูดกับทางดูเวทว่าดูเหมือนว่านายน้อยจะมาจากตระกูลที่ร่ำรวยอย่างนั้นสินะวันนี้ถือว่าท่านโชคร้ายแล้วล่ะที่ได้มาเจอกับพวกข้าอย่างนี้นี่เองที่พวกเจ้ามาพร้อมกับจอมเวทคงคิดจะใช้สิ่งนั้นกดดันข้าสินะในเมื่อท่านรู้อย่างนั้นแล้วก็อย่าขัดขืนไปเลยส่งเหรียญทองที่มีทั้งหมดมาให้กับข้าซะดีๆซึ่งดูเวทก็ได้ทำทีว่าเขาจะยอมแต่โดยดีแต่แท้ที่จริงแล้วเขากลับกวนตีนแล้วก็แบมือเปล่าให้กับทางแม่หัวเหลืองมาซะอย่างนั้นเธอนั้นถึงกับโกรธจัดกล้ามากนะไอเด็กโตหมินกล้าหรอค่ะดูเวทจึงได้ต่อไปอย่างหล่อเหลาเหรียญทองฟรีๆมันไม่มีอยู่หรอกแต่ขาของเจ้าดูสวยไม่เลวเลยนี่มาเต้นกับข้าดูสักหน่อยเมล่าซึ่งดูเวทจะได้มองเรือนร่างของแม่สาวชุดเกราะคนนี้ทำให้เขานั้นถึงกับโกรธจัดไร้ยางอายสิ้นดีแล้วก็ได้ตบขวดเหล้านั้นก็เดินไปหาทางดูเวทแต่มาเตอร์ก็ได้เข้ามาบังไว้ซะก่อนเหล่าทหารที่อย่างนั้นจึงได้เริ่มทำการโจมตีแต่นั่นเหมือนฝีมือของเธอจะไม่ธรรมดาเลยแม้แต่ทหารองครักษ์ยังไม่อาจเอาชนะเธอได้อย่างง่ายๆเหล่าทหารที่เข้ามานั้นได้ล้มไปแล้วคนเล่าซึ่งความพิเศษของเธอจะไม่มีแค่นั้นดูเหมือนว่าอาวุธและชุดเกราะของเธอมันจะไล่เวทมนต์เอาไว้ด้วยซึ่งเธอได้เข้าห้ำหันกับเหล่าทหารดูเวทีเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็จะรู้ด้วยชุดเกราะนั้นมีเวทมนต์อยู่ด้วยสินะแล้วทางหมาเต๋อก็ได้เรียกให้องครักษ์ที่เหลือทั้งหมดเข้ามารุมและจัดการเธอซะแต่ก็โดนทางพี่เกรโทสนั้นฟาดโล่ใส่และเข้ามาขวางเหล่าทหารทั้งหมดเอาไว้เขาได้เข้าไปผลักทางทหารทั้งหมดจนลอยละลิ้ว
พร้อมกับดื่มเหล้าอย่างสบายใจเฉิบแต่เขากลับโยนขวดเหล้าใส่เท้าม้าซึ่งมันก็จะบาดม้าอีกด้วยมาถึงกับสะดิดสะดินแล้วก็เผลอเตะทางพี่เกโทษจนลอยและสลบเหมือดไปส่วนทางแม่หัวเหลืองนั้นในตอนนี้เธอก็จะถูกล้อมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะเธอได้เปิดใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างมาชุดกรอกแล้วก็เดินทำการเข้าต่อสู้อีกครั้งซึ่งครั้งนี้นะความไวของเธอจะมหาศาลเลยทีเดียวเธอได้ฟาดเข้าไปถึงกับดาบขององครักษ์ถึงก็หักทอนแล้วก็เริ่มจากการเราองครักษ์ไปทีละคนก่อนที่จะบุกมาโจมตีทางดูเวทแต่ทางมาเตอร์นั้นก็จะรีบเข้ามาขวางแต่ดูเวทนะรู้ดีจึงได้รีบผลักทางมาเตอร์ให้ออกไปซึ่งเขาก็จะหลบการโจมตีของทางแม่หัวเหลืองคนนี้ได้ด้วยแต่แม่หัวเหลืองก็ได้พลาดท่าถูกเหล่าทหารองครักษ์ของทางดูเวทเข้ามาสกัดกันและเตะจนลอยละลิ้วไว้ซะก่อนแต่ก่อนที่เหล่าทหารนั้นจงบุกเข้ามาจับตัวทางแม่หัวเหลืองคนนี้เขากลับถูกเวทมนต์อะไรบางอย่างรั้งตัวไว้ซึ่งนั่นก็คือจอมเวทที่มากับแม่หัวเหลืองนั่นเองมันลืมไรคาถาได้มหาศาลออกมาดูเวทจึงได้สั่งให้องครักษ์ที่เหลือน่ะรีบไปจัดการกับนักเวทก่อนซะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนอกจากจะมีเวทมนต์แรงโน้มถ่วงแล้วมันยังมีเวทไฟเยอร์บอยต่างหากดูเวทถึงกับตกใจเพราะว่ามันน่ะสามารถไล่เวทได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องท่องบทไล่อีกด้วยและทหารคนหนึ่งก็ได้เข้าไปจัดการกับมันแต่ก็กลับถูกมันจัดการได้อย่างง่ายดายแล้วมันก็ได้จัดการกับทหารคนแล้วคนเล่าดูเวทเห็นท่าไม่ดีจึงได้คิดหาทางที่จะเข้าไปช่วยแต่อันดับแรกต้องหาตัวเข้าประชิดมันให้ได้ซะก่อนดูเวทได้หยิบขวดเหล้าอันนึงออกมาแล้วก็รีบคลานไปหามันเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้โอกาสจังหวะเหมาะๆเขาได้กระโดดขึ้นไปบนบาร์แล้วก็เอาขวดเหล้านั้นน่ะฟาดเข้าไปเต็มหัวของทางนักเวทคนนี้แล้วก็ได้เข้าไปต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วทางมาเตอร์ก็ได้เอาเก้าอี้มาฟาดหัวนักเวทคนนี้ช่วยทางดูเวทไว้ได้พอดีดูเวทนั้นถึงกับยกมือให้เจ้าเอาชนะจอมเวทได้ด้วยสุดยอดไปเลยนะแต่มาเตอร์นั้นถึงกับหมดอะไรตายอยากพร้อมกับขอร้องอ้อนวอนทางเทพธิดาทรงโปรดอย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับจะให้ผมทำอะไรผมก็ยอมแล้วในที่สุดดูเวทก็ได้จับนักเวทคนนี้ไว้ได้ซึ่งเขาก็อยากรู้อะไรบางอย่างจากทางจอมเวทจึงได้เข้าไปยื่นข้อเสนอซึ่งนักเวทก็ได้พูดกับทางดูเวทมาว่าเจ้ารู้หรือเปล่าข้าเป็นใครนะหากคิดจะทำร้ายจอมเวทอย่างข้าเจ้าจะได้โดนดีแน่เจ้าไม่กลัวสมาคมจอมเวทของข้าหรือยังไงแต่ดูเวทนั้นก็ไม่ได้สนใจหากสมาคมจอมเวทรู้เรื่องนี้เขาข้าก็ยินดีที่จะสอนบทเรียนให้จอมเวทสวะอย่างเจ้าบางทีแล้วพวกเขานะน่าจะชื่นชมในตัวข้าด้วยซ้ำและดูเวทก็ได้หยิบตานักเวทระดับหนึ่งออกมาข้ามีคำถามอยากจะถามเจ้าสัก 2-3 ข้อหากเจ้าตอบตรงตามคำถามข้าก็จะยอมปล่อยเจ้าไปแต่โดยดีก่อนอื่นเลยเวทไฟที่เจ้าใช้ก่อนหน้านี้ข้าไม่เห็นเจ้าไร้เวทมนต์ก่อนเลยหรือว่าเจ้าสามารถทำมันได้โดยไม่ต้องไร้เวทกันล่ะแต่ถ้าหากทำแบบนั้นได้เจ้าก็สามารถเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ได้เลยนะแต่เจ้านะเป็นแค่จอมเวทระดับหนึ่งแท้ๆแต่ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ล่ะมันไม่น่าทำได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นหรอหรือก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าไม่ได้ไร้เวทมนต์นั้นได้ในทันทีแต่เจ้าใช้วิธีอื่นในการไร้ดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกสินะซึ่งเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆและดูเวทก็ได้พูดมาว่าเจ้าดูสิข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรกับเจ้าเลยนะข้าก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่สนใจเรื่องเวทมนต์ก็เท่านั้นเองหากเจ้าตอบคำถามข้าแต่โดยดีข้าก็จะยอมปล่อยเจ้าไปแล้วคืนตาจอมเวทให้กับเจ้าด้วยเป็นยังไงล่ะแต่ทางนักเวทคนนี้มันก็จะไม่ยอมแต่โดยดีดูเวทจึงได้ยอมตาเวทเข้าไปในกองไฟซึ่งมันก็ถูกทำลายและหายวับไปเลยล่ะก่อนที่ดูเวทจะเดินจากไปนั้นเขาได้สั่งทหารนะจับตาแล้วคอยดูไว้อย่าให้มันหนีไปได้เป็นอันขาดซึ่งต่อไปก็จะเป็นตาของแม่หัวเหลืองแล้วนะมาเตอร์นั้นได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับทางดูเวทแล้วพร้อมกับทำหน้าทำตาแปลกๆใส่อีกด้วยดูเวทเองก็ยังสงสัยทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกันนะหรือว่าข้างบนเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วภาพก็จะตัดมาที่ด้านบนในตอนนี้ทางแม่หัวเหลืองก็ได้ถูกจับมัดไว้บนเก้าอี้เธอถึงจะได้พยายามอย่างสุดชีวิตจอมเวทเฮงซวยเอ้ยในคุยโม้นักหนาว่าเก่งยังไงล่ะกระจอกชะมัดเลยเดี๋ยวก่อนสิข้าถูกจับไว้อย่างนี้ไม่ใช่ว่าข้าจะยอมเป็นของไอ้สารเลวนั่นอย่างนั้นหรอซึ่งเธอก็จะคิดว่าดูเวทนั้นจะต้องเอาเธอจับมาเป็นเมียน้อยอย่างแน่นอนซึ่งเธอคนนี้ก็จะมีชื่อว่าโจลีนเธอนั้นได้คิดฟุ้งซ่านก็ไปใหญ่จนในตอนนี้นะเริ่มที่จะคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วและดูเวทก็ได้เดินมาถึงเธอจึงได้พยายามใช้สมองที่เมียน้อยนิดแล้วพยายามจะคิดถึงอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการเอาตัวรอดจริงสิไอเด็กสารเลวอย่างนี้น่ะมันมักจะอ่อนโยนกับผู้หญิงหรือเด็กสาวที่ไร้เดียงสาสินะทีละไร้เดียงสาใช่แ
แล้วเราจะต้องทำตัวให้ไร้เดียงสาแล้วเธอก็ได้พยายามพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วทำตัวหน่อมแนมอินโนเซนต์ใส่ทางดูเวทนะแต่ดูเวทนั้นกลับเดินผ่านโดยไม่สนใจพร้อมกับเริ่มทำการสำรวจชุดเกราะของทางโจลีนซึ่งเขาก็ได้ทำการลูบไปเรื่อยๆและในที่สุดก็เริ่มทำการปลดชุดเกราะอกของทางโจลีนออกโจลีนนั้นถึงกับทนไม่ได้แย่แล้วเขาคงไม่ทำจริงๆกับเราใช่ไหมล่ะมันจบสิ้นแล้วล่ะชีวิตของเราแล้วเธอก็ได้ยอมปล่อยให้ทางดูเวทนั้นจะทำอะไรกับเธอก็ได้แต่ทันใดนั้นเธอก็ถึงกับผิดหวังเพราะดูเวทกลับไม่สนใจในตัวเธอเลยแต่เขากลับสนใจในชุดเกราะของทางโจลีนซะอย่างนั้นอักษรรูนเวทมนต์ที่เขียนอยู่ในเสื้อเกราะนี้มีอยู่2รูปแบบน่าสนใจดีนี่ซึ่งโจลีนก็ได้พยายามทำตัวเรียกร้องความสนใจจากทางดูเวทนะดูเวทจึงได้ถามมาว่าเจ้าเป็นอะไรอย่างนั้นหรือเจ็บคออย่างนั้นหรอซึ่งโจลีนก็รู้สึกตกใจหนักกว่าเดิมอะไรกันนะเสน่ห์ของข้าไม่สามารถทำอะไรเด็กเหลือคอนี้ได้เลยอย่างนั้นหรอซึ่งเธอก็จะยิ่งเจ็บใจทั้งที่เธอสวยงามขนาดนี้แต่กลับถูกเมินมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเธอจึงได้พยายามลองอีกครั้งแต่ในครั้งนี้นะดูเวทเขาได้โยนผ้าคลุมออกมาเพื่อให้ทางโจลีนปกป้องร่างกายตัวเองเอาไว้เอาสิ่งนั้นปิดไว้ก่อนสิหากมีสาวเปลือยท่อนบนอยู่ในห้องแบบนี้ข้ามีเรื่องต้องทำไม่งั้นคงจะฟุ้งซ่านซะก่อนและอีกอย่างหนึ่งการแสดงของเจ้ามันแย่มากเลยรู้ไหมหากจะเกลี้ยกล่อมข้าแล้วก็จงใช้เวลานี้แหละคิดวิเคราะห์และหาวิธีอื่นซะเถอะซึ่งโจลีนก็ได้พูดแบบเปิดใจกับทางดูเวสในเมื่อเจ้าสนใจชุดเกราะของข้ามากขนาดนั้นงั้นข้ายกให้เจ้าก็แล้วกันตอนนี้ข้าก็คงไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะดูเวสจึงได้พูดต่อรองไปว่าได้ข้าอยากศึกษาชุดเกราะและอุปกรณ์ทั้ง3ชิ้นของเจ้าหากข้าได้ตามที่หมายแล้วข้าก็จะยอมปล่อยเจ้าไปโจลีนนั้นถึงกับพูดสะบัดออกมาไอ้พวกเจ้าขุนนางโลภมากจริงเลยนะแกซึ่งในตอนนี้ดูเวสก็ได้ไขปริศนาของชุดเกราะของทางโจลีนได้เป็นที่เรียบร้อยดูเหมือนจะมีรูนติดอยู่ที่ชุดเกราะสินะรูนเพิ่มความแข็งแกร่งและเพิ่มความเร็วอย่างนั้นสิแถมเขายังรู้อีกว่าชุดเกราะนี้เป็นชุดเกราะของตระกูลเก่าแก่ทางภาคเหนือแถมอายุของเกราะตัวนี้ยังเยอะกว่าอายุของทั้งคู่เอามารวมกันซะอีกส่วนดาบเล่มนี้เป็นรูปแบบเวทมนต์สายลมบวกกับหินคริสตัลที่ถูกฝังไว้แล้วก็คนที่ไม่มีพลังเกี่ยวกับสายลมก็สามารถปล่อยพลังสายลมได้เทียบเท่ากับปรมาจารย์ดาบเลยน่าเสียดายที่อาวุธ2ชิ้นนี้เดิมทีแล้วมันไม่ใช่อาวุธของเจ้าจริงๆแต่จากที่ข้าสังเกตดูนิ้วชี้และนิ้วกลางของเจ้ามีรอยด้านงั้นอาวุธสุดท้ายคงจะเป็นอาวุธจริงๆของเจ้าสินะโจลีนนั้นถึงกับตกใจอะไรกันไอเด็กคนนี้ทำไมถึงได้รู้เยอะขนาดนี้กันล่ะนี่มันธนูปีศาจสินะซึ่งทางโจลีนได้เห็นดูเวสกำลังเล่นธนูของเธอจึงได้บอกให้ดูเวสอย่าเอามือสกปรกของเจ้ามาจับธนูของข้าเป็นอันขาดดูเวสก็ได้เดินเข้าไปอะไรกันที่ทำให้นักธนูที่ถือครองธนูปีศาจอันนี้หันไปจับกับมีดมาเซเตนอกจากเจ้าจะต้องการซ่อนตัวตนของเจ้าแต่โจลีนก็ได้พูดว่าข้าเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าเป็นคนธรรมดาแต่คิดจะปล้นขุนนางข่าวว่านะเจ้าน่าจะได้รับโทษสักหน่อยแล้วทางดูเวสก็ได้เดินเข้าไปพร้อมกับเรื่องสัมผัสที่ใบหน้าแล้วหัวของทางโจลีนไปเรื่อยๆซึ่งโจลีนก็ได้ขอร้องอ้อนวอนไปว่าอย่าทำอะไรข้าเลยข้าแข็งแกร่งมากนะจะบอกให้ดูเวสจึงได้เดินเข้าไปด้านหลังแล้วก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะตั้งตารอเลยล่ะแล้วพาก็ตัดกลับมาที่ทางหมาเตอร์ในตอนนี้ทางนักเวทพยายามที่จะใช้เวทมนต์ของเขาจัดการกับทางหมาเตอร์ซะแต่หมาเตอร์นั้นก็จะรู้ทันทุกดอกเขาได้เอาน้ำสาดเข้าไปใส่ที่มันไอตัวดีถูกกันที่นายน้อยพูดเอาไว้เลยข้าไม่ควรประมาทเจ้านี่คือวิธีที่เจ้าปฏิบัติกับจอมเวทอย่างนั้นหรอเทพธิดาจะลงโทษเจ้าแน่แต่ทางหมาเตอร์ก็จะไม่กลัวเพราะว่านายน้อยลงโทษข้าเร็วกว่าเทพธิดาอีกแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ทางโจลีนซึ่งในระหว่างที่โจลีนกำลังตกใจอยู่นั้นว่าทางดูเวสจะทำอะไรกับเธอแต่ดูเวสกลับไม่ทำอย่างนั้นดูเวสได้ยกผ้าคลุมออกพร้อมกับตัดเชือกที่พันธนาการเธอไว้เธอนั้นถึงก็ตกใจแถมยังมอบดาบเล่มนั้นคืนให้กับเธออีกเจ้ากับพี่บึกนั้นกลับไปได้แล้วล่ะแต่ว่าไอ้จอมเวทนั้นจะต้องอยู่ก่อนนะเจ้าจะยอมปล่อยข้าไปจริงๆงั้นหรอใช่แล้วล่ะเจ้าสามารถเอาทุกอย่างที่เป็นของเจ้ากลับไปได้ด้วยนะไม่ต้องห่วงข้าก็แค่สนใจในเรื่องเวทมนต์ก็เท่านั้นแหละตัวเจ้าข้าไม่ได้สนใจเลยแถมทางดูเวสยังพูดถึงตระกูลมูลที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนอีกด้วยซึ่งดูเหมือนเขาจะรู้แล้วว่าทางโจลีนเธอมาจากตระกูลมูลที่เหลือรอดอยู่เพียงน้อยนิดแถมยังได้บอกให้โจลีนนั้นดูแลตัวเองด้วยนะโจลีนนั้น
ถึงก็สงสัยเจ้ารู้ได้ยังไงกันล่ะซึ่งที่เขารู้ก็เพราะเส้นเอ็นของคันธนูและรูปแบบของตัวธนูที่บ่งบอกถึงพระจันทร์แล้วยังมีนิ้วนางที่ยาวกว่านิ้วชี้แล้วกระดูกที่นูนขึ้นมานิดหน่อยตรงส่วนหัวนั่นแหละคือลักษณะพิเศษที่บ่งบอกตัวตนของทางตระกูลมูลหรือว่าเจ้าจะปฏิเสธล่ะว่ามันไม่จริงในอดีตนั้นตระกูลมูลครอบครองอาณาจักรโรแลนด์ด้วยธนูของพวกเขาถึงแม้ขุนนางทั้งสองจะขัดแย้งกันแต่ข้าและเจ้าก็ต่างเป็นลูกหลานของพวกเขาและตัวข้าก็เคารพในตัวของพวกเขาด้วยคำพูดนี้ทำให้โจลีนั้นนึกย้อนกลับไปในตอนที่เธอนั้นถูกชาวบ้านรุมประณามเจ้ายังคิดว่าตระกูลมูลอย่างเจ้านะยังยิ่งใหญ่อีกงั้นหรอเจ้าเป็นได้แค่ขยะเท่านั้นแหละซึ่งคำพูดนั้นทำให้ทางโจลีนั้นจำฝังใจมาถึงทุกวันนี้ในตอนนี้นะข้าเป็นแค่ขยะเท่านั้นแหละมันไม่สำคัญหรอกว่าโลกนี้จะคิดกับเจ้ายังไงมันสำคัญอยู่ที่ว่าเจ้าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งคำพูดนี้ยิ่งทำให้ทางโจลีนั้นรู้สึกชอบในตัวของดูเวทแถมดูเวทยังได้พูดมาอีกว่าหากเจ้าต้องการกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลมูลขึ้นมามันก็ยากหน่อยนะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเจ้าไปหาต้นไม้ที่ใหญ่กว่าพักพิงก่อนจะไม่ดีกว่าหรออย่างเช่นคุณนางที่มีความรู้และไม่หืนกระหายนะและหลังจากนั้นโจลีนก็ได้เดินออกไปซึ่งเธอก็ได้มานั่งบนหลังคาพร้อมกับพี่บึกแล้วกำลังคุณคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวถึงคำพูดของทางดูเวสแล้วภาพก็ตัดมาที่เช้าอีกวันในระหว่างที่ดูเวสกำลังจะออกเดินทางทางโจลีนกับพี่บึกก็ได้รีบขี่ม้าตามหาทางดูเวสแล้วก็พูดว่านายน้อยดูเวสท่านสนใจจะรักอัศวินที่ขึ้นตรงต่อท่านบ้างไหมแต่ดูเวสนั้นก็ไม่ได้สนใจเพราะเขานะแค่อัศวิน10 คนก็ปวดหัวมากพอแล้วแต่ทางโจลีนก็จะไม่ยอมพร้อมกับแสดงท่าทีที่จงรักภักดีข้าโจลีนมูลขอสาบานว่าจะภักดีต่อท่านข้าจะรับใช้ท่านตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ข้าสาบานด้วยชีวิตของข้าว่าวันนี้และนับจากนี้เป็นต้นไปข้าจะซื่อสัตย์และขึ้นตรงต่อท่านผู้เดียวดูเวสจึงได้ถามว่าทำไมถึงอยากซื่อตรงกับข้านักล่ะข้าก็ต้องการหาต้นไม้ใหญ่ไว้พักพิงซึ่งคำพูดนี้ก็จะเป็นคำพูดของทางดูเวสที่เคยให้ไว้กับโจลีนเมื่อคืนนี้เขาได้ยิ้มออกมาและเดินลงมาจากรถม้าพร้อมกับเริ่มทำพิธีที่ขุนนางนั้นจะต้องทำในการรับอัศวินเข้ามาขึ้นตรงกับตนเองแล้วหลังจากนั้นโจลีนก็ได้ถามชื่อของทางดูเวสมีชื่อว่าดูเวสโรลิงเป็นลูกคนโตของท่านเขาเรมอนซึ่งเหมือนโจลีนจะไม่รู้จักแถมดูเวสยังได้บอกว่าตัวเขานะยังมีชื่อเล่นอีกด้วยนะซึ่งเขาก็จะถูกเรียกว่าคนโง่ซึ่งทำให้โจลีนนั้นถึงกับตกใจคนโง่อย่างนั้นหรอแล้วก็ได้จบตอนที่2ตอนที่3เปิดมาในตอนนี้ทางดูเวสได้ออกเดินทางมาถึงณปราสาทหนึ่งในเขตของตระกูลโรลิงที่ท่านพ่อเขาขับไล่เขานั้นออกมาอยู่ที่อาณาเขตแห่งนี้ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงมาถึงเขาก็ได้พบกับผู้ดูแลมากมายที่จะมารับใช้ทางดูเวสหลังจากนี้เป็นต้นไปทุกคนได้เข้ามาทำความเคารพยินดีต้อนรับครับนายน้อยดูเวสซึ่งพอบ้านก็ได้รีบเข้ามาทำความเคารพเหมือนกันแต่ดูเวสกลับเดินผ่านไปซะอย่างนั้นโดยที่ไม่ฟังคำแนะนำตัวของทางพ่อบ้านเลยซึ่งพ่อบ้านคนนี้เขามีชื่อว่าฮิวโรลิงซึ่งพ่อบ้านก็ได้หันมาดูทางดูเวสแล้วก็รีบเดินตามทางดูเวสเดี๋ยวข้าจะนำทางให้กับท่านเองและดูเวสก็ได้หันไปเห็นถึงหออะไรบางอย่างทางพ่อบ้านจึงได้บอกว่านั่นคือเขาที่7แห่งตระกูลโรลิงที่นั่นถูกสร้างเพื่อภรรยาของเขาเซลมิลเป็นนักโหราศาสตร์ซึ่งดูเวสเหมือนจะสนใจและไม่ใช่น้อยและเขาก็ได้เดินเข้ามาด้านในของปราสาทซึ่งทางพ่อบ้านก็ได้พูดถึงธรรมเนียมของตระกูลที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานคือในคืนแรกที่เข้าปราสาทนั้นจะต้องใช้เวลาทั้งคืนศึกษาอยู่ในห้องสมุดของทางตระกูลซึ่งดูเวสที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรในเมื่อเป็นธรรมเนียมของตระกูลแล้วก็ข้าก็ยินดีที่จะทำตามนำทางไปสิแล้วทางพ่อบ้านฮิวก็ได้นำทางมาที่ห้องสมุดแห่งหนึ่งดูเวสที่เห็นนั้นถึงกับยิ้มออกมาห้องสมุดแบบนี้แหละที่ข้าต้องการล่ะสิ่งทางพ่อบ้านฮิวยังได้พูดจาเลียแข้งเลียขาทางดูเวสมาอีกว่านายท่านเขาได้เขียนจดหมายมาว่าท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากดังนั้นจึงอยากให้ท่านตรวจสอบบัญชีของตระกูลในปีนี้หน่อยครับดูเวสก็ได้ดื่มชาอย่างสบายใจพร้อมกับพูดว่าเอามันมาวางไว้บนโต๊ะนี่สิเดี๋ยวข้าจะจัดการให้ขอรับนายน้อยแล้วพอบ้านฮิวก็ได้ปรบมือเรียกให้เหล่าเด็กๆนะเอาบัญชีของปีนี้มาให้กับดูเวสทำมันซะ
ดูเวทที่เห็นขนาดและปริมาณของมันถึงกับสำลักอ้วกแทบพุงนี่คือสมุดบัญชีของปีนี้หมดเลยอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะครับนายน้อยดูเวสซึ่งทางดูเวสก็จะดูรู้เหมือนกันว่าทางพ่อบ้านจงใจจะแกล้งเขาอยู่อย่างแน่นอนดูเวสก็ได้เดิมเปิดการอ่านสมุดบัญชีอย่างด่วนซึ่งเขาได้พูดถึงสมุดบัญชีภาษีองุ่นนี่พ่อบ้านฮิวซึ่งเขาได้ถามพ่อบ้านฮิวมาว่านี่คือสมุดบัญชีขององุ่นอย่างนั้นหรอภาษีองุ่นยังเท่าเดิมกับของปีที่แล้วเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง 20% หรอเท่าที่ข้ารู้ผลผลิตขององุ่นปีนี้มันจะ 20% ได้ยังไงล่ะทำเอาทางพ่อบ้านฮิวนั้นถึงก็สะดุ้งเจ้าบอกว่าภาษีมันเท่าเดิมอย่างนั้นสินะหรือว่าอัตราภาษีมันลดลงจากเดิมหรือไม่ก็มีบางคนยักยอดภาษีองุ่นสินะพอบ้านนั้นก็ยิ่งแต่เหงื่อโตบางทีอาจจะมีคนใช้จำผิดก็ได้นะครับเขาจึงได้ตีโพตีพายและโบยใส่คนใช้ท่านอื่นดูเวทจึงได้พูดต่อมาอีกว่าบางทีแล้วข้าอาจจะต้องแวะไปดูโกดังส่วนตัวของเจ้าหน่อยแล้วล่ะนะหัวหน้าพ่อบ้านฮิวข้าบอกไว้ก่อนถ้าหากข้าได้อ่านอะไรแล้วล่ะก็ข้าไม่ชอบคนที่ไม่รอบคอบหรอกนะและพอบานฮิวก็ได้ขอตัวเดินออกไปเขานั้นถึงกับเหงื่อตกเพราะไม่คิดเลยว่าดูเวทเพียงแค่มองแค่แวบเดียวก็สามารถรู้ได้ถึงขนาดนี้ไหนใครบอกว่าเขาเป็นคนโง่อย่างนั้นล่ะและตกดึกในคืนนั้นดูเวทก็ยังคงอยู่ในห้องสมุดนี้ถึงเวลาก็ก่อนที่จะเที่ยงคืนทันใดนั้นเขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเขาจึงได้รีบหันไปดูแล้วก็รีบหาตัวคนที่แอบซ่อนอยู่ในห้องนี้ว่ามันคือใครกันแน่แต่เขากลับไม่เจอใครเลยมีเพียงแค่รูปวาดบานหนึ่งที่อยู่ด้านหลังซึ่งดูเวทก็ได้พูดกับตัวเองว่าเมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องนี้เลยหรือว่าปราสาทนี้จะมีผีสิงกันนะดูเวทจึงได้ทำทีกลับมานั่งที่เดิมต่อแต่ในครั้งนี้นะเขาได้หยิบช้อนออกมาซึ่งภาพวาดที่อยู่ด้านหลังของเขานั้นมันกลับขยับมาซะอย่างนั้นซึ่งดูเวทก็จะรู้ได้ทันทีเลยเพราะเขาน่ะแอบเอาช้อนมาทำเป็นกระจกอยู่นี่ฉันเห็นนะรูปวาดนั้นถึงก็สะดุ้งไม่ต้องมาทำเป็นเนียนข้าบอกได้ไงว่าข้าดูเจ้าอยู่ซึ่งมันก็ยังตีเนียนและอยู่นิ่งอยู่ดีดูเวทจึงได้เอาเทียนและเดินเข้าไปไกลๆไม่ยอมพูดออกมาสินะดีแต่ทันใดนั้นดูเวทก็ได้รีบปีนบันไดขึ้นไปถ่ายรูปภาพนั้นถึงก็ตกใจเลยล่ะแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้และดูเวทก็ได้เอาเทียนจ่อเข้าไปไกลๆทำทีว่าจะเผารูปบานนี้ซะซึ่งมันก็ได้ยอมเผยตัวออกมาบอกมาสิว่าเจ้าหนอเป็นตัวอะไรกันและเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าไม่ชอบถามคำถามเดิมซ้ำสองหรอกนะแต่ทางรูปภาพก็ได้แต่โบกไม้โบกมือซึ่งดูเวทจึงได้ขู่ไปว่างั้นข้าเขาเผาเลยก็แล้วกันซึ่งมันก็ได้กรีดออกมาดูเวทก็เริ่มสงสัยแล้วว่าหรือว่าบางทีแล้วมันอาจจะพูดไม่ได้อย่างนั้นหรอแล้วระฆังเที่ยงคืนตรงก็ได้ดังขึ้นซึ่งทางรูปภาพมันก็ได้กรีดออกมาเสียงดังสนั่นฟังนะเด็กน้อยข้าเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษต้องรอให้ระฆังเที่ยงคืนดังก่อนไม่งั้นข้าก็พูดไม่ได้เจ้านี้น่าสนใจจริงๆเลยนะอย่ามาขัดจังหวะข้าพูดสิเมื่อกี้ข้าพูดถึงไหนแล้วระฆังเที่ยงคืนใช่แล้วไม่มีเวลามาอธิบายหรอกนะมีห้องลับอยู่ในห้องสมุดแห่งนี้หนึ่งในสมบัติในห้องนั้นสามารถล้างคำสาปที่ติดตัวข้าได้มันอยู่ที่ชั้นที่7ตรงกับชั้นวางหนังสือทางซ้ายตราบใดที่เจ้าไม่ใช่คนโง่เจ้าก็จะหามันเจอและทันใดนั้นทางรูปภาพมันก็พูดไม่ได้อีกแล้วเพราะมันก็จะเกินเที่ยงคืนตรงมาแล้วนะสิดูเวทจึงได้รับคำและบอกว่างั้นก็ได้นะถือว่าเป็นการหาอะไรทำแก้เบื่อซึ่งดูเวทก็ได้เดินลงมาพร้อมกับอ่านถึงคำว่าช้อนเงินนำทางในท้องฟ้ายามค่ำคืนช้อนเงินอย่างนั้นหรอเขาจึงได้รีบไปหาทางสมุดที่เกี่ยวกับช้อนเงินแล้วก็ได้ดึงสมุดเล่มนั้นออกมาประตูลับจึงได้เปิดออกดูเวทจึงไม่รอช้ารีบถือคบเพลิงได้เดินลงไปอย่างไวเขาได้มาหยุดอยู่หน้าประตูแห่งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นที่นี่สินะแต่หลังจากที่เขาได้สัมผัสประตูนั้นมันก็เริ่มเปิดระบบความปลอดภัยมันได้ยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาแต่ดูเวทก็จะหลบได้ทันอย่างฉิวเฉียดและเขาก็ได้รีบปีนกลับมาดูเหมือนว่าจะมีความลับซ่อนอยู่หลังประตูบานนี้สินะการหวนคืนของเป๋ยโตกับดักล้อมีชีวิตหรือตายซึ่งดูเวทก็ได้เริ่มทำการวิเคราะห์อันดับแรกคือเกิดใหม่ภัยพิบัติความสุขความรักความกล้าหาญผ
ภูมิปัญหาและความแข็งแกร่งนี่คือสิ่งที่จะตอบสนองเป็นกลไกของการหวนคืนซึ่งอันดับแรกนะทางดูเวกก็ต้องหันอันบนซะก่อนแต่มันก็จะสูงเกินไปเขานะไม่สามารถเอื้อมถึงมันเลยเขาจึงได้คิดอยู่สักพักแล้วก็หยิบดาบที่พามาด้วยนะเสียบปักลงไปที่พื้นเพื่อสร้างเป็นฐานที่มันก่อนที่จะเหยียบมันขึ้นไปซึ่งในระหว่างที่ดูเวกกำลังเริ่มทำการหมุนกลไกนั้นเขาก็ได้คิดว่าหากเดาผิดพลาดแล้วก็คงได้ตายอย่างแน่นอนแล้วระหว่างนั้นดูเหมือนว่าเลเซอร์มันกำลังจะเริ่มทำงานอีกครั้งแต่ดูเวกก็ยังไม่ถอยเขายังได้ยืนหมุนมันไปเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็สามารถทำมันได้แล้วประตูก็ได้เริ่มทำการเปิดออกแต่มันดันเปิดที่พื้นนะไม่ได้เปิดเข้าไปโดยตรงดูเวกก็ได้ร่วงลงมาข้างล่างและเขาก็ได้มาอยู่ที่ห้องอะไรสักอย่างเหมือนจะเป็นห้องดวงดาวหรืออะไรสักอย่างเลยซึ่งที่นี่นะเหมือนมันจะเป็นห้องลับจริงๆแหละนะแถมตรงกลางยังมีแท่นแล้ววางบางสิ่งบางอย่างเอาไว้อีกดูเวกไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปสำรวจเขาได้เอามือไปแตะที่มันแล้วก็พบว่ามันมีฝุ่นติดอยู่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้งานมาอย่างยาวนานแถมบนนั้นยังมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้อีกว่าเลือดของตระกูลโรลิงจะนำทางไปสู่สิ่งที่ข้าทิ้งไว้ดูเวกจึงได้คิดว่านี่เป็นการเปิดอาณาจักรลึกลับของเหล่ามนุษย์หรือเปล่านะซึ่งเขาก็ได้ยิ้มออกมาอาณาจักรต้องห้ามในโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่แบ่งแยกแบบนั้นอยู่อีกงั้นหรอหรือมันจะหมายถึงพลังอันยิ่งใหญ่กันแน่แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะว่าข้าน่ะจะต้องเปิดมันดูเวกจึงได้กรีดเลือดของตัวเองและหยดลงไปที่แท่นแล้ววงเวททั้งหมดก็ได้เริ่มทำงานกลายเป็นแสงขนาดใหญ่โพยพุ่งขึ้นไปแล้วก็ได้ปรากฏเป็นเสียงใครบางคนดังขึ้นมาขอให้ตระกูลโรลิงรุ่งเรืองตลอดไปเพราะสามีของข้าจึงตกหลุมรักตระกูลนี้แล้วหญิงสาวปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเธอก็จะเป็นเจ้าของห้องแห่งนี้นี่แหละหรือเธอมีชื่อว่าเซลมิลนักโหราศาสตร์เป็นภรรยาของเขาที่7แห่งตระกูลโรลิงเซมิลชีลาโรลิงซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เธอนั้นได้ทิ้งเอาไว้ก่อนตายซึ่งทางดูเวกก็จะรู้จักอีกด้วยเซมิลอย่างนั้นเหรอปรมาจารย์โหราศาสตร์เมื่อ200 ปีคนนั้นน่ะหรอพูดให้ถูกก็คือพวกเขาคิดว่าโหราศาสตร์เป็นแค่ศาสตร์แห่งการทำนายแต่พวกเขานั้นคิดผิดโหราศาสตร์เป็นเวทมนต์อีกรูปแบบหนึ่งมันมีพลังที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเพราะมันเป็นเวทของดวงดารายังไงล่ะเวทดวงดาวอย่างนั้นเหรอเมื่อ6 ปีที่แล้วท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงไปอย่างแปลกประหลาดมีดาวตกลงมาข้าใช้เวลาถึง3 ปีเดินทางไปทั่วทวีปและในที่สุดก็ได้พบดวงดาวที่ว่านั้นซึ่งมันเป็นแค่หินธรรมดาก้อนหนึ่งหรือที่เรียกว่าหินอุกกาบาตสิ่งที่มันตกไปนั้นมันได้ทำลายป่าแถวนั้นให้ราบเป็นหน้ากลองรวมไปถึงหุบเขาแถวนั้นอีกด้วยพลังทำลายของมันนั้นคงมีแต่พลังเวทต้องห้ามระดับสูงเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำลายได้ถึงขนาดนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังของเวทมนต์ดวงดาวก็ได้หรือองค์ประกอบของธาตุในอุกกาบาตทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยเทพเจ้ารวมถึงดวงดาวเหล่านี้ด้วยข้าค้นพบเวทดวงดาวที่ไม่เคยมีมาก่อนมันไม่ได้อยู่บนโลกของเรามันจึงทำให้ข้าสงสัยว่าดวงดาวเหล่านั้นน่ะถูกสร้างขึ้นมาโดยเทพเจ้าหรือเปล่าข้าจึงเริ่มสงสัยถึงที่เรียกว่าเทพเจ้าน่ะมันคืออะไรดูเวทจึงได้ยิ้มออกมาน่าสนใจดีนี่เพียงเพราะอุกกาบาตลูกเดียวท่านกลับตั้งคำถามกับทางเทพเจ้าแถมยังใกล้เคียงกับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วทางเซมิลก็ได้บอกว่าเพื่อหลบสายตาจากคนอื่นข้าจึงอาศัยอยู่ในหินเวทชนิดพิเศษที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตพิเศษข้าได้ทิ้งวิชาเวทมนต์ดวงดาวเอาไว้กับเขาแล้วนั่นแหละสิ่งที่ข้าต้องการและทางเซมิลก็ได้ไล่เวทอะไรบางอย่างออกมาบอกให้ทางดูเวทนะจงจำคำมนต์นี้ไว้มันสามารถปลดล็อกคำสาปภาพวาดนั้นได้แล้วหลังจากนั้นเขาจะเชื่อฟังเจ้าโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นแล้วเธอก็ได้สลายหายไปซึ่งดูเวทเขาก็จะลืมถามเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ของเขาแต่มันก็จะไม่ทันแล้วดูเวทจึงได้กลับขึ้นมาข้างบนพร้อมกับพูดว่าข้าได้วิธีปลดล็อกเจ้าออกมาจากรูปภาพเลยนะซึ่งในรูปภาพนั้นถึงก็ดีใจไปเลยล่ะแต่ทางดูเวทเขากลับยังสงสัยอยู่เพราะเขานะยังไม่รู้เรื่องเวทมนต์เลยเนี่ยสิซึ่งแบบนี้เขาจะได้เวทสำเร็จได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้
เจ้าก็รู้นี่ว่าข้าน่ะอยากเจอสมบัติมากขนาดไหนแต่ประตูบานนั้นมันยังไม่เปิดให้ข้าเลยข้าก็เลยยังเข้าไปไม่ได้นะทำเอาไอ้รูปภาพนั้นถึงกับอยากจะร้องไห้ซึ่งทางดูเวทจะไม่ยอมปล่อยมันออกมาจนกว่าเขาจะได้เข้าไปในห้องลับนั้นได้ซึ่งมีแต่เขาจะต้องเรียนรู้เวทมนต์เท่านั้นแหละและดูเวทก็ได้นึกถึงนักเวทที่เขาจับมาด้วยเขาจึงได้รีบเดินทางมาหาไอ้นักเวทคนนั้นซึ่งทางโจลีนก็จะมายืนเฝ้ามันอยู่ด้วยแถมเธอเองก็พยายามที่จะขอร้องทางดูเวทน่ะให้ปล่อยนักเวทคนนั้นออกมาแต่ดูเวทเองก็จะรู้ดีพร้อมกับบอกว่าข้าไม่มีวันที่จะปล่อยเขาหรอกตราบใดที่เขาไม่ตอบคำถามของข้าออกมาน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะท่านจอมเวทพร้อมที่จะตอบคำถามของข้าหรือยังและดูเวทก็ได้โยนบางสิ่งบางอย่างให้กับมันซึ่งนั่นก็คือกระเป๋าของทางนักเวทคนนี้ท่านน่ะเป็นถึงขุนนางชั้นสูงทำไมถึงปฏิบัติกับจอมเวทอย่างนี้ล่ะหากเรื่องนี้แพร่ออกไปข้าคิดว่าตระกูลของท่านกับจอมเวทคงยากที่จะติดต่อกันอีกแต่ดูเวทก็ได้หัวเราะออกมาจริงเหรอแล้วถ้าเรื่องนี้มันแพร่ออกไปล่ะจอมเวทระดับหนึ่งตัวน้อยๆอย่างเจ้าเขากลับเชี่ยวชาญเรื่องเวทมนต์ชั้นสูงสุดได้ในทันทีคนที่จะตามมาเป็นอย่างไรเจ้าน่าจะรู้นะเหล่าจอมเวททุกคนจะออกไล่ล่าเจ้าอย่างไงล่ะดีละพูดมาสิแม้ว่าเจ้าจะติดคุกอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตสมาคมเวทมนต์ก็ไม่สนใจจอมเวทระดับหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรหรอกนะแถมจอมเวทคนนั้นยังล่วงเกินขุนนางระดับสูงอีกทางจอมเวทจึงได้ถามว่าแล้วข้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเจ้าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวตนในฐานะจอมเวทของข้านะซึ่งดูเวทก็หยิบแทรกออกมาแล้วได้ขู่ทางจอมเวทคนนี้ไปอย่างเต็มที่เขาได้ทำทีว่าจะฟาดมันลงไปซึ่งจอมเวทที่อย่างนั้นน่ะเขาจึงได้รีบบอกและยอมรับทุกอย่างออกมาดูเวทจึงได้พูดว่าดาวเวทนั้นเป็นของปลอมอย่างนั้นหรอซึ่งดูเหมือนว่าไอ้นักเวทคนนี้มันก็จะไม่ใช่นักเวทจริงๆมันเพียงใช่แค่พลังของธรรมชาติเข้ามารวมกับการปรุงยาเท่านั้นแหละซึ่งมันจะเป็นเพียงแค่นักปรุงยาที่สกัดเวทมนต์ออกมาเป็นยาซึ่งมันก็คือขวดแก้วที่อยู่ในกระเป๋าของมันนั่นแหละซึ่งดูเวทก็จะรู้ดีซึ่งจอมเวทคนนี้ก็จะบอกว่าตัวข้าไม่ค่อยฉลาดนะถึงแม้ว่าอยากจะเพิ่มเวทมนต์เข้าไปแต่มันเกินกว่าความรู้ของข้าเพราะงั้นข้าจึงใช้เวลานานกว่า20ปีแล้วก็สามารถสร้างเวทมนต์ได้ในที่สุดถึงแม้จะเป็นแค่ระดับต่ำก็เถอะแต่ข้ายังสามารถพัฒนาต่อได้แล้วข้าจะทำให้มันกลายเป็นเวทไฟระดับสูงก็ได้เลยนะซึ่งดูเวทก็จะพูดว่าชายคนนี้เป็นอัจฉริยะแล้วเขาก็ได้ถามวิธีใช้มันไปซึ่งมันง่ายๆเพียงแค่ส่งพลังจิตลงไปนิดหน่อยก็พอดูเวทไม่รอช้ารีบเปิดและส่งพลังจิตเข้าไปอย่างไวซึ่งเวทไฟที่อยู่ในโหลแก้วนี้เหมือนมันกำลังหิวกระหายอยู่แต่ดูเวทน่ะเขากลับใส่พลังจิตมากเกินไปซึ่งทางนักเวทก็จะเตือนไปแล้วว่าเจ้าน่ะใส่พลังเวทมากเกินไปแล้วแต่เขายังพูดไม่ทันขาดคำจู่ๆมันก็ได้ระเบิดออกทำเอานักเวทนั้นถึงกับหลอดละลิ้วโจลีนที่ได้ฟังเสียงระเบิดนั้นเธอจึงรีบเปิดประตูเข้าไปดูอย่างไวแต่กลับพบกับฝุ่นควันที่ลอยไปทั่วพร้อมกับทางดูเวทที่ถูกเผาจนหัวกระเจิงไปเลยล่ะซึ่งเขาก็จะหัวเราะชอบใจและดีใจสุดๆในที่สุดข้าก็สร้างลูกไฟได้แล้วถึงแม้ว่ามันจะระเบิดใส่ก็เถอะซึ่งดูเวทก็จะรู้สึกตื่นเต้นอย่างสุดๆโจลินจะได้ถามดูเวทว่าท่านลืมอะไรไปหรือเปล่าจริงด้วยสิซึ่งเขาจะลืมทางโซซาหรือว่านักเวทคนนั้นนั่นแหละดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบเข้าไปลากทางโซซาออกมาพร้อมกับพูดว่าโจลีนหลังจากนี้ไปเขาคือที่ปรึกษาด้านเวทมนต์ของข้าจอมเวทอัจฉริยะโซซาโจลีนจึงได้พูดไปว่าการตัดสินใจของท่านฉลาดมากเลยล่ะทางโซซาเองก็จะดีใจเหมือนกันหมายความว่าอย่างไงอย่างนั้นหรอข้ารู้ว่าเจ้าต้องการการเคารพเหมือนกับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ในตอนที่เจ้าเป็นที่ปรึกษาทางเวทมนต์ของข้าแล้วข้าดูเวทโรลลิงจะทำให้เจ้าพอใจกับสิ่งที่เจ้าต้องการเองซึ่งทางโซซาก็ได้รีบยอมรับข้อเสนอนั้นอย่างไวแต่ก่อนอื่นเขาต้องขอกลับไปที่ห้องลับทางทิศใต้ก่อนซึ่งห้องทดลองเขานั้นก็จะอยู่ที่นั่นนั่นแหละดูเวทก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไปพร้อมกับหันไปสั่งทางโจลีนว่าเตรียมพร้อมออกเดินทางซะเราจะไปที่ทิศใต้กันแล้วก็เลยจบตอนที่3ตอนที่4เปิดมาในตอนนี้พวกของทางดูเวทเขาได้เดินทางมาถึงเมืองปั่นเจียวแล้วแต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไปมาเตอร์นั้นถึงกับสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โดยปกติแล้วณเมืองแห่งนี้นะมันจะเป็นเมืองที่เจริญในรุ่งเรืองเป็นอย่างมากแต่ทำไมพวกเขาถึงได้ปิดประตูล่ะดูเวทเองก็สงสัยและทันใดนั้นเหล่าพลทหารที่ปิดประตูน่ะก็ได้รีบเดินเข้ามาดูเวทก็ได้พูดว่าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพวกเราก็จะได้รู้เองล่ะและหลังจาก
ที่พวกเขาได้เปิดประตูออกมานั้นทางทหารคนหนึ่งดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่นะมันจะเป็นหัวหน้ามันเป็นทหารรักษาการมีชื่อว่าสปานซึ่งมันมีหน้าที่ดูแลป้อมเมืองปั่นเจียวแห่งนี้หลังจากนั้นมันก็ไม่รอช้ารีบขอกำลังจากพวกที่มีความสามารถจึงอยากจะใคร่ขอแต่ทันใดนั้นทางหัวหน้าอัศวินของทางดูเวทก็ได้เดินลงมาท่านผู้รักษาการในรถม้าคือบุตรชายคนโตของท่านเขาเรมอนแห่งตระกูลโรลิงซึ่งหลังจากที่สปานั้นได้เห็นตราสัญลักษณ์ที่บนชุดเกราะของชายคนนี้มันนั้นถึงกับตกใจไปเลยและทางอัศวินของทางดูเวทก็ได้ตอบไปว่าข้าต้องขออภัยด้วยแต่ข้าไม่อาจเข้าร่วมในครั้งนี้ได้เพราะนี่คือขบวนเดินทางของขุนนางนะทางเราผู้เฝ้าประตูเมืองสปานมันก็ได้รีบขอโทษขอโพยไปไม่คิดว่าบุตรชายคนโตของท่านเขาตระกูลโรลิงจะเดินทางมาถึงเมืองปั่นเจียวด้วยเขานั้นก็ได้สงสัยว่าแล้วแต่จะมาทำไมกันถึงที่นี่ล่ะแต่ก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรออกไปข้าต้องขออภัยที่รบกวนพวกท่านผ่านไปได้เลยล่ะแต่ว่าตอนนี้มีสัตว์อสูรอาละวาดอยู่ในภูเขาปั่นเจียวทหารที่คอยเฝ้าเมืองก็ต้องถูกส่งไปช่วยทางนั้นซึ่งห่างไกลกว่า200ไมล์หลังจากที่ดูเวทได้ฟังทุกอย่างเขาก็ได้รีบเดินลงมาสัตว์อสูรหนึ่งงั้นหรอดูเหมือนว่าทางดูเวทนั้นจะสนใจในเรื่องนี้เลยไม่ใช่น้อยท้ายแล้วพวกเราคงจะปล่อยให้สัตว์อสูรมาสร้างความวุ่นวายไม่ได้หรอกนะจริงไหมล่ะหัวหน้าอัศวินทำให้ทางสปานั้นถึงกับยิ้มดีใจมาเลยขอขอบคุณในความเมตตาของนายน้อยดูเวทดีละพวกเรารีบออกเดินทางไปปราบอสูรกันเลยจะดีกว่าแล้วดูเวทก็ได้สั่งให้มาเตอร์นะเพราะเขาเป็นเพียงแค่คนรับใช้ให้รออยู่ที่นี่แหละส่วนที่เหลือให้ตามข้าไปที่ภูเขาและหลังจากนั้นพากันตัดเข้ามาข้างในภูเขานี่พวกเขาก็เดินมาสักพักแล้วแต่กลับไม่เจออะไรเลยซึ่งดูเวทก็ได้ถามเซอร์โรเบิร์ตไปว่านี่เซอร์โรเบิร์ตเจ้าเคยเห็นสัตว์อสูรบ้างหรือไม่ซึ่งเซอร์โรเบิร์ตหรือว่าหัวหน้าอัศวินก็ได้ตอบไปว่าที่บึงอาทิตย์ตกอยู่ทางตอนใต้กลุ่มของข้าโดนฝูงกริฟฟอนโจมตีเข้าฝูงกริฟฟอนอย่างนั้นเหรอซึ่งทางโซซานนักเวทชุดดำก็ได้ถามมาว่าจริงงั้นเหรอและเจ้ารอดมาได้ยังไงล่ะซึ่งดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าทางโรเบิร์ตจะรอดมาได้เป็นเพราะเขานั้นได้เหล่าลูกน้องคอยช่วยเอาไว้แถมในครั้งนั้นน่ะเขายังสูญเสียน้องชายอีกด้วยดูเวทที่รู้เขาจึงรีบขอโทษไปเพราะเขานะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่นั้นมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะซึ่งทางโจลีนก็ได้มีคำถามกับเซอร์โรเบิร์ตไปข้ามีคำถามนะถามไม่ได้เลยเซอร์โจลีนเท่าที่ข้ารู้มาพวกมันต้องหาทางเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วพวกสัตว์อสูรเป็นพวกที่หวงถิ่นของตัวเองเป็นอย่างมากมันน่าจะอยู่ในถิ่นของมันและดูดซับพลังเวทนี่แต่แล้วทำไมพวกมันถึงออกมาอยู่ในภูเขาปั่นเจียวล่ะซึ่งทางดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงกับนึกสงสัยว่าทำไมทางโจลีนน่ะเหมือนจะรู้จักเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรมากจริงๆเลยนะซึ่งทางโจลีนนะอดีตเขาเคยอยู่กลุ่มทหารรับจ้างแล้วก็ออกจากการล่าสัตว์อสูรอยู่บ่อยครั้งนะซึ่งทางเซอร์โรเบิร์ตเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าหากสิ่งที่โจลีนพูดนั้นเป็นความจริงถ้าอย่างนั้นพวกเราทุกคนนะจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นเลยล่ะซึ่งเหล่าทหารก็ได้พูดจาซุบซิบดินทางโจลีนเพราะพวกเขานั้นเหมือนจะไม่ค่อยชอบทางโจลีนสักเท่าไหร่นะทำเป็นคุยโม้โอ้อวดว่าเข้าไปในป่าน้ำแข็งบางทีและอาจจะใช้ขายาวๆของนางเต้นเพื่ออยู่รอดก็ได้นะพวกมันนั้นถึงกับหัวเราะทางโจลีนที่ได้ฟังนั้นถึงก็โกรธจัดเหมือนกันและทางดูเวทก็ได้รีบเข้ามาห้ามเอาไว้ถ้าหากพวกเจ้ามีเวลาทะเลาะกันแล้วก็เอาเวลานั้นไปออกล่าสัตว์อสูรกันจะดีกว่าและหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้เดินมาสักพักจนนี่ก็จะมืดค่ำอยู่แล้วแต่กลับไม่เจอวี่แววของสัตว์อสูรเลยแม้แต่ตัวเดียวซึ่งทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกไปหามันจากที่ไหนกันต่อดีส่วนทางโจลีนั้นเธอก็ได้ออกมานั่งที่ริมแม่น้ำด้วยความโศกเศร้าเลยนะเพราะเธอต่างถูกคนรอบข้างและดูถูกทางดูเวทจึงได้รีบเข้ามาดูอาการแล้วก็ถามว่าทางโจลีไปว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะคุณนางน้อยทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะข้ารู้นะว่าหลายคนไม่เชื่อในสิ่งที่เจ้าพูดแต่ข้าก็รู้เหมือนกันว่าตระกูลมูลนั้นมีพรสวรรค์ติดตัวไม่ว่าจะเจอกับสัตว์อสูรมากมายแค่ไหนพวกเขาไม่มีวันเจอถึงอันตรายแก่ชีวิตหรอกโจลินก็ได้สงสัยว่าทางดูเวทนะรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรดูเวทจึงได้ตอบไปว่าเพราะเจ้าคืออัศวินของข้าแล้วก็ได้เอาดอกไม้มาให้กับทางโจลินเจ้าจงแสดงความสามารถให้พวกเขาเห็นพวกเขาจะได้ไม่ดูถูกเจ้าซึ่งคำนี้ทำให้ทางโจลีนั้นมีใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งและทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ได้ดังขึ้นมาเหมือนจะมีม้าป่าสัตว์อสูรขนาดยักษ์บุกโจมตีมาที่เหล่าทหารพวกเขาทุกคนได้ร่วมมือกันและจัดการม้าป่าตัวนั้นไปได้ถึงจะเป็นทางเซอร์โรเบิร์ตแล้วนะที่จะเป็นคนจัดการปิดฉากมันซึ่งเขาจะรู้จักสัตว์อสูรตัวนี้เป็นอย่างดีหากมันบุกโจมตีเข้ามาแบบนี้แล้วก็แต่ทันใดนั้นจู่ๆสัตว์อสูร
มาป่ามันก็ได้หายตัวไปซะอย่างนั้นทุกคนนั้นถึงก็สงสัยว่าทำไมมันถึงหายไปล่ะดูเวทจึงได้รีบถามทางโจลีนไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปกติสัตว์อสูรที่เจ้าเคยล่ามามันจะหายไปแบบนี้ไหมซึ่งดูเหมือนมันจะไม่หายนะซึ่งทุกคนเองก็เริ่มจะสงสัยและทันใดนั้นทางเซอร์โรเบิร์ตก็ได้รีบเตือนสติทุกคนมีบางอย่างผิดปกติทุกคนระวังดูแลนายน้อยเอาไว้แล้วทันใดนั้นก็ได้มีฝูงกริฟฟอนบุกเข้ามาอย่างมหาศาลซึ่งมันก็มีจำนวนที่เยอะจนเกินไปดูเวทเองก็ยังถึงกับพูดว่าฝูงกริฟฟอนทำไมถึงเยอะขนาดนี้ล่ะแบบนี้มันไม่ได้มาเล่นๆกันแล้วมีหวังเราไม่รอดอย่างแน่นอนทุกคนจึงได้เริ่มตั้งโล่และเตรียมพร้อมรับมือในการโจมตีของพวกกริฟฟอนพวกนี้ส่วนทางเซอร์โรเบิร์ตนะเขาก็ได้เริ่มเปิดการโจมตีและสกัดกั้นฝูงกริฟฟอนฝูงแรกที่บุกเข้ามาโจลีนจะใช้ธนูของเธอนั้นช่วยสกัดกั้นเอาไว้อีกแรงแต่หลังจากที่ถูกโจมตีนั้นฝูงกริฟฟอนมันก็จะหายตัวไปอย่างปริศนาอีกแล้วซึ่งเหล่าทหารมากมายในตอนนี้ก็เริ่มที่จะถูกโจมตีแล้วแม้แต่ทางโจลีนเองเธอก็ถูกจัดการไปด้วยและพวกมันก็ได้แผดเสียงคำรามมันน่ากลัวออกมาแม้แต่ทางดูเวทเองยังต้องเอามือปิดหูไปเลยแต่ทางเซอร์โรเบิร์ตน่ะเขาก็ยังสามารถรับมือพวกมันไว้ได้ถึงแม้จะบาดเจ็บก็เถอะเขาได้บอกให้ทุกคนนั้นรีบพานายน้อยหนีออกไปจากที่นี่เร็วและทันใดนั้นกริฟฟอนตัวหนึ่งก็ได้บุกโจมตีไปที่ทางดูเวททางเซอร์โรเบิร์ตที่เห็นจึงได้รีบเข้ามาช่วยทางดูเวทไว้ก่อนซึ่งเขาก็จะช่วยดูเวทไว้ได้อย่างชิวเฉียดแต่เหล่าทหารรอบๆน่ะเหมือนจะถูกจัดการไปจนเรียบพวกมันได้จับเหล่าทหารและไปรุมถึงกันอย่างน่าสยดสยองซึ่งในตอนนี้น่ะเหล่าทหารก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วดูเวทจึงได้รีบตามหาทางโซซาไอ้นักเวทชุดดำว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงไม่ยิงพลังเวทล่ะแต่เหมือนมันจะถูกจัดการไปที่เรียบร้อยดูเวทนั้นได้พูดตำหนิในตัวเองว่าทำไมเขาถึงทำได้เพียงแค่สั่งกันล่ะทำไมถึงไม่ทำอะไรได้สักอย่างเขาจึงได้รีบวิ่งเข้าไปหานักเวทชุดดำแล้วก็หยิบไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าของมันออกมานั่นก็คือไอเทมที่สามารถใช้เวทมนต์เพลิงได้เขาได้รีบจัดการใช้มันอย่างด่วนเพื่อที่จะการกับกิฟฟอนตัวหนึ่งที่กำลังรุมถึงทหารอยู่แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับมีจำนวนที่มากจนเกินไปซึ่งดูเวทก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะฉันจะเผาพวกแกให้เป็นเท่าฐานไปเลยล่ะแล้วเขาก็ได้เริ่มโจมตีเข้าไปเรื่อยๆแต่เหมือนมันจะยังไม่พอหรอกนะมันมีเยอะมหาศาลมากเกินไปทำมาดูเวทของเรานั้นถึงกับหอบแฮกๆเลยล่ะและเขาก็เกือบที่จะถูกจัดการแล้วทางโจลีนที่เห็นจึงได้รีบพยายามเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกทางเซอร์โรเบิร์ตนะห้ามเอาไว้ก่อนพร้อมกับพูดว่าเซอร์โจลีนตอนนี้นะรีบพานายน้อยลงไปจากเขาซะเร็วเท่าไรยิ่งดีเดี๋ยวทางนี้ข้าจัดการเองหน้าที่ปกป้องนายน้อยน่ะฝากเจ้าด้วยกันแล้วกันซึ่งสภาพของทางเซอร์โรเบิร์ตในตอนนี้นะเขาก็แทบจะไม่ไหวแล้วแต่เขาเป็นคนเดียวที่รู้จักฝูงกริฟฟอนพวกนี้ดีพวกมันจะล่าเหยื่อและไม่มีวันหยุดหย่อนจนกว่าเหยื่อของพวกมันนั้นจะหมดซึ่งไม่มีทางให้เราหนีไปได้แล้วล่ะโจลินจึงไม่อยากจะทำอย่างนั้นเธอจึงอยากจะเข้าร่วมรบกับทางเซอร์โรเบิร์ตด้วยแต่ทางเซอร์โรเบิร์ตก็ได้สั่งห้ามเอาไว้นี่เซอร์โจลินสภาพของข้าน่ะบาดเจ็บเกินไปจนวิ่งไม่ไหวแล้วไม่งั้นข้าคงไม่เลือกให้เจ้าพานายน้อยหนีไปหรอกหากเจ้าอยากจะเป็นอัศวินที่แท้จริงจงพิสูจน์ตัวเองซะและคำนี้ก็ทำให้โจลีนนึกถึงคำพูดของทางดูเวทว่าให้แสดงความสามารถของเธอให้ได้เห็นพวกเขาก็จะเลิกดูถูกเจ้าเองซึ่งคำนี้โจลีนจึงได้ตัดสินใจว่าจะเป็นคนลอดตรงนี้ไว้ให้เองแล้วก็ให้ทางเซอร์โรเบิร์ตพาทางนายน้อยถอยออกไปซะแล้วเธอก็ได้เดินออกไปพร้อมกับหยิบมีดสั้นที่อยู่ที่ขาออกมาหลังจากนั้นเธอก็ได้เอามีดปาดเข้าไปที่มือเล็กน้อยแล้วก็ลืมไล่วงเวทอะไรบางอย่างทันใดนั้นมันก็ได้กลายเป็นโดมสีเหลืองขนาดใหญ่ออกมาซึ่งมันก็ทำให้ฝูงกริฟฟอนตัวแหลกสลายไปเลยหลังจากที่สัมผัสกับโดมตัวนี้ซึ่งเธอนั้นดูเหมือนจะใช้เลือดของตัวเองในการสร้างบาเรียร์ไว้เธอจึงบอกว่าเดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้เอาไว้เองที่เหลือฝากด้วยกันละกันดูเวทนั้นได้แต่ยืนอึ้งเพราะเขาไม่สามารถทำอะไรไว้ได้เลยโจลีนจะได้บอกว่าแม้พวกเราจะอยู่ด้วยกันเป็นเวลาสั้นๆแต่เจ้าเป็นคนแรกที่ข้าไว้ใจและให้ความเคารพที่สุดขอลาก่อนนะคุณนางน้อยข้าอยากจะมีชีวิตรอดต่อไปจริงๆเลยซึ่งทางเซอร์โรเบิร์ตที่ในงานจึงได้เรียนทำความเคารพแก่การเสียสละของทางโจลีนในครั้งนี้เหล่าทหารทุกคนเองก็ด้วยแล้วเซอร์โรเบิร์ตก็ได้รีบสั่งการให้ทหารทุกคนรีบถอยออกจากที่นี่ซะแล้วก็พานายน้อยไปอยู่ยังที่ปลอดภัยแต่ทางดูเวทเขากลับคุ้นคิดถึงบางสิ่งบางอย่างสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่เขาได้สัมผัสถึงปีศาจที่สาบสูญนอกจากนี้ยังมีพลังจิตที่แปรปรวนอยู่แถวนี้อีกด้วย
หรือว่านี่คือและดูเวทก็ได้ยิบออกมาซึ่งทางเซอร์โรเบิร์ตที่กำลังจะพาดูเวทหนีไปเขาก็ได้รีบวิ่งมาหาทางดูเวทแต่ดูเวทก็ได้สั่งห้ามเอาไว้ก่อนไม่ต้องห่วงเซอร์โรเบิร์ตข้ามีทางออกของข้าแล้วทางดูเวทก็ได้เข้าไปหาทางโจลีนพร้อมกับสั่งให้เธอน่ะหยุดสร้างบาเรียร์นี้ซะเพราะนี่มันกินพลังชีวิตของเธอมากเกินไปแล้วเขาก็ได้บอกว่าโจลีนขอบใจมากนะเจ้ากล้าหาญมากเลยนะตอนนี้ข้ายกย่องในการเสียสละของเจ้าและโจลีนก็ได้ล้มลงและหมดสติไปทันใดนั้นดูเวทก็ได้หยิบมีดสั้นของทางโจลีนนั้นขึ้นมาพร้อมกับบอกกับทุกคนไปว่าเราไม่ต้องหนีแล้วภาพลวงตาได้จบลงแล้วทางเซอร์โรเบิร์ตก็ได้แต่งงมันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะท่านหมายความว่าอย่างไงและทางชิฟฟอนก็ได้โจมตีมาหาทางดูเวทเซอร์โรเบิร์ตจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปปกป้องนายน้อยของเขาอย่างไวแต่เขากลับถูกทางดูเวทน่ะแทงทะลุหัวใจไปทุกคนนั้นถึงกับอึ้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทันใดนั้นฝูงกริฟฟอนทั้งหมดน่ะมันก็ได้หายไปจนเกลี้ยงความฝันจบแล้วล่ะนี่คือศิลปะแห่งการระเบิดแล้วทุกคนก็ได้หายจากอาการบาดเจ็บแม้แต่ร่องรอยบาดแผลก็ยังไม่มีเลยทุกคนนั้นก็ได้แต่งงแดกว่ามันคืออะไรกันแน่ซึ่งเหมือนกับว่าทุกคนน่ะจะติดอยู่ในความฝันของทางเซอร์โรเบิร์ตซึ่งเหมือนจะมีตัวอะไรทำให้ภาพลวงตานี้เกิดขึ้นมาจากความหวาดกลัวกริฟฟอนของทางเซอร์โรเบิร์ตซึ่งถึงแม้ทุกคนจะหายดีแต่ดูเหมือนทางโจลีนน่ะเธอจะยังคงบาดเจ็บสาหัสอยู่เพราะเมื่อกี้นี้เธอได้ใช้เลือดของตัวเธอนั้นเข้ารับมือกับฝูงกริฟฟอนแต่พอเป็นอย่างนั้นแหละถึงแม้ความฝันจะหายไปแต่อาการบาดเจ็บจากมือของนางน่ะมันยังถือเป็นของจริงอยู่แล้วทางดูเวทก็เดินไปที่ต้นไม้พร้อมกับกระทืบมันออกมาเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ได้มีสัตว์น้อยน่ารักตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นดูเวทได้จับมันซึ่งมันก็พยายามจะสะกดทางดูเวทให้ตกอยู่ในความฝันแต่เหมือนจะทำไม่ได้หรอกนะเพราะดูเวทน่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งโลกแห่งนี้น่ะก็ไม่ใช่โลกที่แท้จริงของเขาและหลังจากนั้นทางสัตว์อสูรตัวน้อยเหมือนมันจะเห็นภาพอะไรบางอย่างในตัวของดูเวทและท่าทีของมันก็ได้เปลี่ยนไปจากการก้าวร้าวกลายเป็นอาการสั่นกลัวถึงนี้นะดูเหมือนจะเป็นสัตว์อสูรในตำนานที่หายสาบสูญไปนานแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะและทันใดนั้นก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้นซึ่งนี่เหมือนจะเป็นเวทเคลื่อนย้ายระดับสูงอีกด้วยในเพลิงสีเขียวนั้นมีตราสัญลักษณ์ของจอมเวทระดับ8อยู่ดูเวทก็ถึงกับสงสัยทำไมจอมเวทระดับนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะแล้วทางเซอร์โรเบิร์ตก็ได้รีบทำความเคารพพร้อมกับพูดว่าข้าคืออัศวินของตระกูลโลลิงท่านจอมเวทจงบอกจุดประสงค์ที่ท่านมาที่นี่ให้พวกข้าทราบด้วยเถิดแล้วหลังจากนั้นท่านจอมเวทจะได้ออกจากหมอกสีเขียวแต่ดูเหมือนเธอจะเป็นโลลีน่ารักแถมยังซุ่มซ่ามอีกด้วยเธอได้สะดุดก้อนหินล้มพร้อมกับรีบแนะนำตัวเองว่าเธอน่ะคือวิเวียนหยางจอมเวทระดับที่8แล้วก็ได้จบตอนที่4ตอนที่5เปิดมาหลังจากที่จอมเวทวิเวียนจอมเวทระดับที่8ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเธอได้รีบแนะนำตัวแล้วก็บอกว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวสีชมพูตัวนั้นน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอเองได้โปรดคืนสัตว์เลี้ยงที่อาจารย์ข้าให้มาด้วยเถอะค่ะและเธอก็ได้รีบโค้งคำนับทุกคนนั่นถึงกับแดงอะไรกันเนี่ยจอมเวทระดับนั้นมาโค้งคำนับให้กับพวกเราอย่างนั้นหรอดูเวทจึงได้สั่งทุกคนว่าอย่าใจเย็นเกินไปเพราะเห็นว่านางเป็นเด็กน่ารักล่ะดูเวทจึงได้รีบเดินเข้าไปเจรจาสัตว์อสูรตัวนี้เมื่อกี้ท่านบอกว่ามาจากอาจารย์ของเจ้าสินะแต่ในเมื่อเขาไม่ดูแลมันแล้วปล่อยให้มันหลุดออกมาและสร้างความวุ่นวายซึ่งนั่นก็เป็นความรับผิดชอบของเจ้าทางน้องวิเวียนก็ได้แต่ขอโทษคิดเดี๋ยวว่ามันจะจบแค่นี้นะไม่งั้นมันจะมีตำรวจแล้วเพื่ออะไรซึ่งน้องก็จะงงแดกไปเลยตำรวจมันหมายถึงอะไรเหรอคะดูเวทก็เพิ่งจะลืมตัวไปจริงสิโลกนี้มันไม่มีตำรวจนี่หว่าเขาจึงได้รีบพูดว่ามันก็หมายถึงว่าเจ้าจะต้องชดใช้แรงกายแรงใจให้กับเหล่าทหารและอัศวินของข้าไงล่ะซึ่งน้องเองก็ถึงกับตกใจชดใช้อย่างนั้นเหรอคะและจะทำยังไงบ้างล่ะดูเวทจึงได้คิดอยู่สักพักงั้นก็ขึ้นอยู่กับความจริงใจของเจ้าว่าจะชดเชยให้ได้เท่าไหร่ซึ่งน้องก็ได้รีบเอาบางสิ่งบางอย่างออกมาข้ามีอัศนีธาตุน้ำอยู่อันนึงนี่นะรับไปสิทางจอมเวทชุดดำโซซ่าก็ได้รีบดีใจออกมาเลยนั่นมันคืออัศนีที่ใช้เพิ่มพลังเวทธาตุน้ำนี่ของสุดยอดไปเลยนะแต่ดูเวทก็ได้สั่งห้ามไว้ก่อนคิดหรือว่าหยาดเหงื่อและแรงกายของเราอัศวินของข้ามีค่าเห็นก้อนเล็กๆก้อนเดียวนะแค่นี้มันแค่อัศนีระดับกลางนี่ไม่พอหรอกซึ่งน้องก็ได้หยิบลูกปัดอะไรออกมานี่ข้าสร้างขึ้นเองรับเอาไว้สิซึ่งมันจะเป็นลูกปัดไฟแต่มันก็ยังไม่พอเท่านั้นหรอกนะดูเวทจะได้ถามถึงแล้วอาการบาดเจ็บของอัศวินสาวของข้าล่ะเจ้าจะรับผิดชอบยังไงน้องก็ได้หยิบสิ่งของออกมามากมายดูเหมือนไม่จะเป็นของระดับสูงดูเวทเหมือนจะยังไม่พอใจแล้วความกลัวที่ข้าจะต้องเจอล่ะน้องก็ได้หยิบม้วนคัมภีร์มหาศาลออกมาอีกแล้วซึ่งมันจะเป็นคัมภีร์เวทม
นต์ระดับกลางนี่มันคัมภีร์เวทมนต์ของจริงเลยนี่ทำมาทางโซซานักเวทชุดดำนั้นถึงก็ดีใจลั่นแล้วก็รีบกอดคัมภีร์วิ่งออกไปเลยล่ะเพราะนี่นะสามารถสร้างจอมเวทขึ้นมาใหม่ได้ถึง2 คนเลยนะซึ่งทางดูเวทก็ได้เดินไปไกลๆน้องก็ได้พูดว่านี่คือสิ่งของที่น้องมีทั้งหมดแล้วนะแล้วหลังจากนั้นทุกคนที่ได้เห็นท่าทีของดูเวทก็ถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเดี๋ยวก่อนสิแท้ที่จริงแล้วหรือว่านายของเราน่ะเป็นปีศาจชัดๆและดูเวทก็ได้พูดกับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ว่าค่าชดเชยที่ท่านมอบให้มานั้นข้าคิดว่าพวกเราน่าจะพอใจกันแล้วล่ะน้องนั้นก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยแต่ว่าข้ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมเล็กน้อยซึ่งน้องนั้นถึงก็ตกใจและคิดไปถึงเรื่องอย่างว่าได้ดูเวทก็ได้พูดมาก่อนว่าไม่ใช่สิ่งของแบบนั้นหรอกแต่สิ่งที่ข้าชื่นชอบนั่นก็คือเวทมนต์เพราะฉะนั้นข้าจึงอยากให้เจ้าช่วยสอนเวทมนต์ให้ข้านิดหน่อยจะได้ไหมสอนเวทมนต์ระดับสูงให้ข้าสักอย่าง2 อย่างสิจะเป็นอะไรไปซึ่งเวทมนต์ของทางจอมเวทนั้นมันเปรียบเสมือนพลังชีวิตของทางจอมเวทเลยล่ะทางโซซานั้นถึงก็ตกใจความกระหายของนายน้อยนั้นดูเหมือนจะมีมากเกินไปแล้วทางน้องวิเวียนก็ได้รีบขอร้องไปว่าอาจารย์ของเธอนะเคยบอกไว้ว่าห้ามบอกเรื่องเวทมนต์ให้คนอื่นรู้อย่างเด็ดขาดแต่ทางดูเวทก็ได้รีบขู่น้องไปอีกว่าอาจารย์ของเจ้าต้องบอกมาแน่ว่าหากปล่อยให้มันหลุดออกมาน่ะอาจารย์ของเจ้าจะต้องไม่ว่าอะไรแน่เพราะเจ้าเป็นคนทำให้มันหลุดมาน่ะอีกอย่างหนึ่งพวกข้าก็สามารถช่วยจับไว้ให้เจ้าแล้วด้วยรู้หรือเปล่าว่ามันยากลำบากขนาดไหนชดเชยเรื่องนี้ให้ข้าหน่อยสิหรือว่าเจ้าจะไม่ยอมทำกันน่ะสิ่งน้องวิเวียนก็ได้คิดอยู่สักพักโอ้พระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์โอ้พระเจ้าผู้เป็นที่รักแต่สิ่งที่เขาพูดมามันก็ดูสมเหตุผลอยู่น้องจึงได้พูดว่าก็ได้แต่ว่าจะสอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะสิ่งน้องก็จะพูดจาติดอ่างจากครั้งเดียวน้องได้พูดไปถึง4 ครั้งดูเวทจึงเจ้าเล่ห์แล้วก็ใช้คำนี้แหละมาบอกว่าเมื่อกี้เจ้าพูดว่า1 รวมทั้งหมดเป็น4 ครั้งสินะโอ้เยี่ยมยอดเลยเจ้าจะสอนให้ข้า4 ครั้งสิแต่ทางน้องก็ได้รีบปฏิเสธไปไม่ใช่ค่ะ1 สิ่งน้องก็ยังพูดติดอ่างอีกตามเคยจนรวมทั้งหมดรวมได้10 ครั้งพอดีน้องนั้นถึงกับล้มสูดและปวดหัวไปอย่างมากกับการต่อรองของทางดูเวทก็ยังใจดีและเขาก็บอกไปว่าเอาเถอะ10 ครั้งมันก็มากเกินไปถ้าอย่างนั้นลดให้ครึ่งหนึ่งเอาเป็น6 ครั้งก็แล้วกันเป็นสัดส่วนที่ดูเหมาะเหม่งดีน้องวิเวียนนั้นก็ได้แต่สั่นกลัวและตกใจแล้วก็คิดว่าหรือว่าทุกคนข้างนอกนี้น่ะจะน่ากลัวเหมือนคุณนางน้อยคนนี้หมดเลยนะทำยังไงดีล่ะเราควรจะรีบแก้ปัญหาได้รีบกลับดีกว่าหลังจากที่กลับไปแล้วข้าสาบานเลยล่ะว่าจะไม่ออกมาจากที่นั่นอีกและน้องก็ได้บอกว่าแต่ข้าขอคิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบดูเวทก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแถมอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ดึกแล้วมากแถมอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วยแถมเขาก็เหนื่อยเลยด้วยเพราะฉะนั้นเราพักกันก่อนเถอะแล้วค่อยเริ่มมาเรียนวิชากันแต่ทันใดนั้นก็เลยมีไอ้น้ำแข็งมหาศาลปรากฏตัวออกมาซึ่งทางน้องวิเวียนน่ะก็ได้รีบทำการช่วยเหลือทางนายน้อยเอาไว้ซึ่งทุกคนนั้นถึงก็สงสัยว่าใครเป็นคนไร้เวทมนต์นี่มันน่ะและเสียงพูดก็ดังขึ้นมาวิเวียนน้องสาวน่ารักของพี่ส่งอสูรแห่งความกลัวมาให้ข้าได้แล้วนะซึ่งนี่จะเป็นท่านพี่ของทางวิเวียนล่ะนะซึ่งเธอมีชื่อว่าโจแอนนาเป็นจอมเวทระดับ8จอมเวทน้ำแข็งทุกคนนั้นได้แต่งงโดยเฉพาะทางดูเวทล่ะนะเพราะหน้าของเธอช่างเหมือนกับเซมิลจอมเวทหัวขาวนักโหราศาสตร์ซึ่งทางเซอร์โรเบิร์ตที่ถูกแช่แข็งอยู่เขาก็ได้รีบทำลายพันธนาการและเข้ามาปกป้องนายน้อยเอาไว้ข้าชื่อโรเบิร์ตอัศวินแห่งตระกูลโรลิงท่านจอมเวทได้โปรดบอกจุดประสงค์ของท่านมาเถิดตระกูลโรลิงได้ยังไงคิดว่าข้าจะกลัวของแบบนั้นอย่างนั้นหรอแล้วเธอก็ได้โจมตีใส่ทางเซอร์โรเบิร์ตเพียงแค่การโจมตีง่ายๆแต่เซอร์โรเบิร์ตกลับจบภายในทีเดียวทางน้องวิเวียนจะได้รีบขอร้องท่านพี่ไปว่าโปรดจะทำร้ายคนอื่นไปมากกว่านี้เถอะค่ะถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ส่งสัตว์อสูรแห่งความกลัวมาให้ข้าสิข้าได้มันมาเมื่อไหร่ข้าจะไปเมื่อนั้นแหละแต่น้องก็ขอปฏิเสธเพราะน้องรู้มาแล้วว่าทางสิทธิพี่โจแอนนาน่ะตั้งใจจะฆ่าจิ๋วๆหรือสัตว์ตัวน้อยตัวนี้เพราะท่านอาจารย์น่ะบอกเธอมาหมดแล้วนั้นก็ดีถ้าหากเจ้าไม่ส่งมาให้ดีแล้วก็ข้าก็จะจัดการเจ้าและรับตัวมาซะแล้วจอมเวททั้งสองก็ได้เริ่มการปะทะกันซึ่งดูเหมือนว่าทางโจแอนนาน่ะเขาจะไม่ธรรมดาเลยแต่ทางน้องวิเวียนน่ะเหมือนจะไม่ธรรมดาด้วยเพราะเป็นถึงจอมเวทระดับ8เหมือนกันนี่นะน้องสาวของข้ามีวิชาเวทมนต์เปลวเพลิงมรกตแต่เจ้ากลับเป็นคนขี้กลัวเลยทำได้แค่ใช้มันเพื่อวิ่งหนีได้เท่านั้นใช่ไหมล่ะท่านพี่อย่าบังคับข้าเลยนะข้าไม่อยากจะต่อสู้อีกต่อไปแล้วอย่าให้เด็กโง่ใครกันแน่ที่บังคับใครข้าโมโหทุกทีเวลาที่ได้เห็นเจ้าร้องไห้ซึ่งเธอก็ได้เปิดพลังเวทอะไรออกมาซึ่งมันจะเป็นพลังเวทขนาดใหญ่น้องวิเวียนน่ะจึงได้รีบหันไปพูดกับทางดูเวทว่าตอนนี้แหละรีบหนีไปเถอะค่ะและในระหว่างที่ทางดูเวทกำลังจะหนีไปนั้นโจแอนนาเธอก็ได้ควบคุม
ทางดูเวทและพาเขานั้นลอยขึ้นมาวิเวียนตัวน้อยผู้น่าสงสารหรือว่าเขาจะเป็นคนรักของเจ้าอย่างนั้นหรอดีนายน้อยตระกูลหลูลิงช่างไม่คู่ควรกับเจ้าจริงๆรีบส่งสัตว์อสูรตัวนั้นมาให้ข้าซะและข้าจะไว้ชีวิตคนรักของเจ้าหรือจะเอาให้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงของข้ากันล่ะและในตอนนั้นดูเวทเหมือนเขาจะสังเกตเห็นถึงดวงตาอะไรบางอย่างเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้านหลังของน้ำแข็งนี้ด้วยนะทันใดนั้นหลังจากที่วิเวียนไม่ยอมส่งสัตว์อสูรตัวนั้นมาให้เธอก็ได้รีบคาถาน้อยของเธอออกมาเหมือนมันจะเป็นขลุ่ยแล้วนะแล้วเธอก็พูดว่าเดี๋ยวจะให้เห็นมังกรตัวจริงเองแล้วเธอก็ได้ปล่อยขลุ่ยนั้นออกมาแล้วก็มีมังกรน้ำแข็งขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นซึ่งดูเหมือนมันจะหิวโหยไปอย่างมากทางน้องวิเวียนจึงได้รีบเซกคาถาของเธอออกมาเหมือนกันแล้วก็พาพวกเขาทั้งหมดน่ะวาร์ปไปยังสถานที่อื่นซึ่งทางโจลีนที่เห็นว่าทางนายน้อยดูเวทน่ะถูกวาร์ปและลักพาตัวไปแล้วเธอพยายามที่จะเข้าไปช่วยแต่เหมือนจะไม่ทันหรอกนะทางเซอร์โรเบิร์ตจึงได้รีบไปทุกคนน่ะออกตามหาทางนายน้อยอย่างสุดกำลังแล้วยังบอกให้ทางวังเนียนเจ้ารีบกลับไปที่เมืองหลวงแล้วแจ้งข่าวให้กับตระกูลโรลิงได้ทราบซะซึ่งทางวังเลียนหรือว่าทางพี่เมงหัวโล้นก็ได้รีบรับคำแล้วออกทำตามคำสั่งอย่างด่วนแล้วภาพก็ตัดมาที่ยอดเขาครึ่งจุดในตอนนี้มังกรวิเวียนโจแอนนาและก็ทางดูเวทได้ถูกวาร์ปมาที่นี่กันแล้วทางโจแอนนานั้นถึงก็ค้ำออกมาเลยน้องสาวผู้โง่เขลาของข้าคิดจะช่วยขุนนางนายน้อยคนนี้และหลีกเลี่ยงแม้ผู้คนได้รับผลกระทบอย่างนั้นหรอช่างน่าขันยิ่งมากเจ้าคิดหรือว่าเจ้าจะทำอย่างนั้นได้นะเจ้าใช้พลังเวทเกินไปแล้วอย่าเด็กโง่และทางวิเวียนก็ได้ส่งสาสูรให้กับทางดูเวทแล้วก็บอกดูเวทมาว่าฝากดูแลด้วยนะแล้วเธอก็ได้เปิดใช้พลังอะไรบางอย่างดูเหมือนว่าเธอเองนั้นก็จะมีมังกรเพลิงอยู่อีกด้วยเธอได้เรียกมังกรเพลิงของเธอออกมาซึ่งทำให้ทางโจแอนนานั้นถึงกับตกตะลึงไม่คิดเลยว่าไอ้ตาแก่นั้นจะยอมมอบมังกรเพลิงให้กับเธอน่ะน่าขันสิ้นดีเดี๋ยวข้าจะให้มังกรน้ำแข็งของข้าน่ะแช่แข็งไฟมังกรของเจ้าสาแล้วสองมังกรนั้นก็ได้เข้าปะทะห้ามหันกันซึ่งก็ไม่มีใครยอมใครพลังของทั้งคู่น่ะมหาศาลเลยไม่ใช่น้อยทำมาดูเวทนั้นถึงก็ตกใจไปเลยล่ะนี่มังกรของจริงอย่างนั้นหรอมันเป็นมังกรของโลกนี้สินะแต่น่าเสียดายชะมัดที่ตอนนี้น่ะเขากลับไม่มีมือถือไม่อย่างนั้นคงได้ถ่ายรูปเก็บไว้เลยล่ะแล้วมังกรก็ได้โจมตีกันไปทั่วทำให้ความเสียหายนั้นกระจายออกไปเป็นวงกว้างแต่เหมือนกับว่าทางน้องวิเวียนน่ะพลังของเธอนั้นจะไม่อาจควบคุมมังกรได้อย่างอิสระเธอได้ใช้พลังเวทของเธอมากเกินไปเหมือนดังที่พี่สาวของเธอโจเอนนาได้พูดเอาไว้ดูเวทดูเหมือนเขาก็จะเห็นด้วยนี่เจ้าใช้พลังเวทมากเกินไปแล้วนะวิเวียนขืนเป็นแบบนี้ถึงจะรับมือได้แต่เจ้าก็คงจะต้องแพ้อยู่ดีแต่ทางน้องวิเวียนนะก็จะไม่สนใจแล้วก็ใช้พลังเวทต่อซึ่งทางดูเวทก็ได้สั่งให้น้องนะรีบหนีไปตอนนี้เถอะเขานะเก่งเรื่องการเอาตัวรอดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกยังไงเขาก็คงไม่ตายในเร็ววันนี้แต่น้องก็จะไม่ยอมสนใจอยู่ดีดูเวทจึงได้รีบพูดไปว่าข้าไม่ได้อยากจะเสียสละชีวิตอะไรหรอกนะแต่ถ้าเจ้าแพ้ข้ากลายเป็นอาหารของมังกรอยู่ดีเพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้แล้ววิ่งหนีไปเถอะแต่น้องก็ไม่ยอมฟังอยู่ดีดูเวทนั้นถึงกับกลุ้มใจเป็นเด็กที่โง่เขลาอะไรเช่นนี้เจ้าอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงกันนะแต่ดูเวทก็ได้รีบเข้าไปข้ามีแผนน่ะโปรดทำตามแผนของข้าเถอะแล้วเขาก็ได้ซุบซิบอะไรบางอย่างกันโจแอนนาที่เห็นน่ะถึงก็ขำกลิ้งออกมาเลยยังมีเวลามาหวานกันอีกอยู่นะดีละมันได้เวลาอาหารของมังกรของข้าอยู่พอดีแล้วเธอก็ได้สั่งให้มังกรของเธอนั้นรีบจัดการมังกรของทางวิเวียนอย่างไวและทันใดนั้นมังกรเพลิงของวิเวียนก็ได้วิ่งเข้ามาที่ทางโจแอนนานั้นเธอก็สงสัยแต่ก็ไม่คิดอะไรพวกเจ้านะช่างไร้เดียงสาซะเหลือเกินนะแล้วทันใดนั้นมังกรก็ได้โจมตีเข้ามาใกล้ๆที่ทางโจแอนนาซึ่งพลังทำลายของมันนั้นมหาศาลเกินไปจนถึงขนาดที่เมืองหลวงและเมืองต่างๆนะถึงก็เห็นการปะทะในครั้งนี้เลยแล้วที่เมืองปั่นเจียวที่เห็นสภาพของพวกเขากำลังพังทลายนั้นหัวหน้าผู้เฝ้าประตูนั้นถึงก็เครียดจัดเพราะเขาเป็นคนให้ทางนายน้อยดูเวทนะเข้าไปที่นั่นเองอย่าเป็นอะไรเลยนะนายน้อยดูเวทและเขาก็ได้วิ่งออกตามหาทางดูเวทและหลังจากการปะทะเสร็จทางโจแอนนาดูเหมือนว่าเขาจะหลบหนีออกมาได้แต่นั่นนะมันก็ทำให้เขานั้นพลาดกับทางวิเวียนมาจนได้เธอนั้นถึงก็เจ็บใจใช้โอกาสในตอนนั้นโจมตีข้าแล้วลาถอยออกไปอย่างนั้นหรือเจ้ากล้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอวิเวียนคงจะโดนขุนนางน้อยเป่าหูเข้าละสิรอให้ข้าได้มันมาก่อนเถอะข้าจะทำให้มันเป็นอาหารของมังกรข้าเองแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางพ่อของดูเวทซึ่งเขาได้รับรู้แล้วว่าในตอนนี้นะทางดูเวทได้ออกนอกอาณาเขตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่คือความอัปยศของตระกูลของเราและมันเป็นความอับอายของตระกูลเราด้วยเพราะฉะนั้นอัลฟาประกาศออกไปว่าหลังจากนี้ดูเวทถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งผู้สืบทอดซึ่งสิ้นคำสั่งนั้นทางทหารคนสนิทก็ได้เดินออกไปนอกประตูซึ่งทันแม่ของดูเว
สก็จะมายืนรออยู่เหมือนกันแล้วก็รีบถามว่าในตอนนี้นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายเขากันแน่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอันฟาจึงได้ตอบไปว่าคุณชายใหญ่ถูกจอมเวทลักพาตัวไปเป็นตายหรือเปล่าก็ไม่อาจรู้ทำเอาท่านแม่นั้นถึงกับท้อใจหรือเกือบจะล้มลงไปเลยล่ะดูเวทลูกข้าผู้น่าสงสารออกจากบ้านเพียงไม่กี่วันเองแล้วเธอก็ได้รีบสั่งให้คนใช้คนสนิทน่ะรีบขายสมบัติที่ข้ามีและเป็นรางวัลให้กับผู้ที่ตามหาลูกชายของข้าเจอรีบไปเดี๋ยวนี้เลยและพาไปตามไปได้ทางดูเวทในตอนนี้นะดูเวทกำลังนั่งขี่มังกรของทางวิเวียนอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันแน่ซึ่งวิเวียนก็ได้บอกกับดูเวทเลยว่าอย่าพยายามมาเกาะแกะกับมังกรตัวนี้มากล่ะเพราะลินเยียนน่ะมันยังเป็นเด็กอยู่ซึ่งลินเยียนจะหมายถึงมังกรเพลิงตัวนี้แต่หลังจากที่พวกเขาบินไปสักพักจู่ๆมังกรตัวนี้ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปซึ่งเหมือนกับว่าทางวิเวียนจะมีอาจควบคุมทางมังกรเพลิงตัวนี้ได้แล้วพวกเขาจึงได้ร่วงลงมาทางน้องวิเวียนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีหากขืนปล่อยให้แบบนี้พวกเราคงได้ตายกันแน่และทั้งคู่ก็ได้หลุดออกจากมังกรน้องวิเวียนนั้นก็ได้รีบเรียกหาพ่อแม่ของเธออย่างด่วนและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นหลังจากที่ทางวิเวียนและทางดูเวทน่ะได้ร่วงลงมาสู่พื้นดูเวทก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกโชคดีชะมัดที่ตัวเขาน่ะยังไม่ตายเหรอเนี่ยและเขาก็ได้หันไปเห็นถึงทางน้องวิเวียนที่กำลังทำการรักษามังกรอยู่สาวน้อยเป็นยังไงบ้างล่ะแต่จู่ๆเวทมนต์ของทางวิเวียนน่ะกลับใช้การไม่ได้ต่อไปดูเวทนั้นก็ได้สงสัยมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ใช้ไม่ได้อย่างนั้นหรอข้าหวังว่าเจ้าจะรักษามังกรตัวนี้ได้เร็วๆอย่างนี้มันชิบหายละแล้วก็ได้จบตอนที่5ตอนที่6เปิดมาหลังจากที่ดูเวทกับวิเวียนได้ตกมาณเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะที่พวกเขาเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันพวกเขาก็ได้ออกมาที่ริมน้ำแห่งหนึ่งแล้วออกมาล้างหน้าล้างตาแต่ทางวิเวียนนั้นก็สงสัยว่าทางดูเวทนะเขาจะถอดรองเท้าทำไมกันหรอดูเวทจึงได้ตอบไปว่าก็จะใช้รองเท้าเนี่ยเป็นที่เก็บน้ำยังไงล่ะก่อนอื่นก็ต้องล้างเอาไว้ก่อนทำให้ทางวิเวียนนั้นถึงกับทำหน้าหยือนี่เราจะกินน้ำจากรองเท้าจริงๆเหรอคะหากเจ้าคิดว่ารองเท้าของข้าไม่กลิ่นเหม็นเจ้าก็ใช้รองเท้าของเจ้าสิถ้าเจ้าไม่รีบทำข้าก็จะกรอกน้ำส่วนของเจ้าใส่ลงไปในรองเท้าของข้าแทนนะถึงน้องที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบใส่หัวแล้วก็รีบถอดรองเท้าของน้องอย่างไวแต่รองเท้าของน้องนั้นจะเล็กปุ๊กปิ๊กซะเหลือเกินแต่หลังจากที่น้องได้กรอกน้ำเสร็จดูเวทก็ได้บอกน้องว่ารอไว้พรุ่งนี้ตอนกระหายน้ำค่อยเอามากินนะตอนนี้เราไม่มีทางเลือกเพราะไม่รู้ว่าแม่น้ำข้างหน้าน่ะอาจจะสกปรกกว่านี้ก็เป็นได้มีอะไรให้ดื่มก็ดื่มไปก่อนเถอะเดี๋ยวพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางกันแต่ทันใดนั้นเองน้องก็ได้เริ่มมาเหยียบน้ำซะอย่างนั้นซึ่งน้องน่ะก็จะซุ่มซ่ามซะเหลือเกินน้องได้สั่นด้วยความเจ็บปวดดูเวทที่เห็นเขาจึงไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องช่วยมาทำแผลให้น้องก่อนละนะและดูเวทก็ได้เข้ามาทำการรักษาเท้าของน้องอย่างอ่อนโยนหลังจากนั้นดูเวทน่ะยังได้เสนอให้น้องน่ะขึ้นมาขี่หลังของเขาได้เลยขึ้นมาสิหากไม่รีบชักช้ากว่านี้จะมืดเข้านะน้องจึงไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจหยิบรองเท้าที่ใส่น้ำของเธอแล้วกระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังกระทางดูเวทขอบคุณมากเลยค่ะแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางกันต่อและหลังจากที่เดินทางผ่านมาสักพักทางดูเวทก็ได้พูดขึ้นว่าในตอนนี้นะเราอยู่บนเกาะไหนก็ไม่รู้คงจะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเกาะนี้มันมีอะไรกันแน่เราจำเป็นจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะซึ่งทางวิเวียนนั้นก็ได้คิดถึงเรื่องทางดูเวทเขาคงจะเหนื่อยมากสินะเพราะเขาแบกเรามาตั้งนานแล้วนี่เขาดูไม่เหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกเลยจริงๆและเขาเป็นคนดีมากๆสินะและน้องก็ได้เกิดเผลอตัวเกือบจะไปจับแก้มของทางดูเวทแล้วแต่ก็กลับรู้สึกตัวและเขินหน้าแดงออกมาก่อนดูเวทก็ได้แต่ถามว่าเป็นอะไรอย่างนั้นหรอแต่น้องก็ได้ปฏิเสธไปว่าไม่มีอะไรหรอกซึ่งดูเวทจึงได้รีบเค้นให้ทางวิเวียนน่ะมีอะไรก็พูดออกมาน้องจึงตัดสินใจพูดออกไปว่าพอดีว่ารองเท้าน้องข้างนึงหลุดไปแล้วค่ะซึ่งมันก็จะหลุดไปไกลโคตรเลยล่ะถามว่าดูเวทนั้นถือก็โกรธจัดเดี๋ยวก่อนสิทำไมไม่รีบบอกให้ไว้ก่อนนี้ล่ะแล้วพาไปตัดมาที่ทางโจเอนนาเขาก็ได้ขี่มังกรของเธอนั้นและออกตามหาทางวิเวียนแล้วก็ทางดูเวทซึ่งหลังจากได้บินมาสักพักเธอก็เริ่มได้กลิ่นเผาไหม้ของมังกรของทางวิเวียนแล้วดีละคงจะอยู่บนเกาะนั่นสินะรีบไปซะสิแต่ทันใดนั้นมังกรของเธอก็เริ่มมีอาการที่สั่นกลัวออกมาซึ่งดูเหมือนข้างล่างในทะเลน่ะมันจะมีคราเค้นขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นทางโจเอนนาได้เห็นงานจึงได้ใช้เวทน้ำแข็งของเธอนั้นสกัดกั้นการโจมตีของมันเอาไว้ก่อนแต่เหมือนจะทำไม่ได้ง่ายๆหรอกนะมันแข็งแกร่งเกินไป
แถมยังมีหลายแขนอีกซึ่งเธอก็ได้ทำการหลบหนีไปเรื่อยๆแต่ทันใดนั้นเหมือนมันจะสามารถสร้างบาเรียร์ไว้ได้ด้วยจึงทำให้ทางโจแอนนาน่ะมิอาจหลบหนีไปจากที่นี่ได้เธอมีแต่ต้องตัดสินใจเข้าต่อสู้เท่านั้นแต่ในระหว่างนั้นเหมือนมังกรของเธอนั้นจะรู้ดีว่าในตอนนี้นะเราคงจะไม่รอดอย่างแน่นอนมังกรของเธอจึงได้สะบัดทางโจแอนนานั้นให้ลอยออกไปแล้วก็สละชีวิตของตัวเองนะให้เป็นเหยื่อของคราเคนตัวนี้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางวิเวียนและก็ทางดูเวทอีกครั้งพวกเขาได้ไปนั่งก่อกองไฟกันซึ่งดูเวทได้ใช้พลังเวทที่จิกออกมาจากทางโซซาเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟแล้วนะต่อไปคงจะต้องหาอาหารแล้วล่ะดูเวทจึงได้พูดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อของมังกรน่ะมันมีรสชาติเป็นยังไงน้องวิเวียนจึงได้รีบเข้าไปปกป้องทางมังกรของน้องนี่เป็นของขวัญจากอาจารย์มอบให้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ยอมให้กินยันเด็ดขาดดูเวทจึงได้หันไปมองที่สัตว์อสูรตัวเล็กซึ่งน้องก็จะไม่ยอมไม่ทำเหมือนกันแล้วดูเวทก็ได้หยิบกิ่งไม้อะไรบางอย่างให้กับทางวิเวียนไปขาล้อเล่นนะเดี๋ยวข้าจะไปหาผลไม้แถวนี้มากินเจ้าก็กินสิ่งนั้นไปสิซึ่งน้องก็ไม่ยอมกินแล้วหลังจากนั้นดูเวทก็ได้ไปหาผลไม้มากินส่วนทางน้องวิเวียนน่ะเธอก็จะถือกิ่งไม้เอาไว้โดยที่ไม่ยอมกินซึ่งมันไม่รู้ว่าเป็นกิ่งไม้อะไรหรอกนะดูเวทจึงได้พูดว่าหากเจ้าไม่ชอบล่ะก็คืนข้ามาสิซึ่งน้องก็ยอมกินแต่โดยดีแต่ทันใดนั้นเหมือนมังกรเพลิงของน้องน่ะมันจะตกใจกับเสียงคำรามของอะไรบางอย่างซึ่งน้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูเวทนั้นยิ่งสงสัยอะไรกันนะจึงทำให้ขนาดมังกรถึงตกใจได้ถึงขนาดนี้เราคงจะต้องออกไปสำรวจหน่อยแล้วล่ะแล้วดูเวทก็ได้เริ่มทำการออกไปสำรวจเขาได้เดินออกมาที่ริมทะเลแล้วก็พบว่าพื้นทรายนี้น่ะเหมือนมันจะยังอุ่นแต่กลับมีหมอกน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วแสดงว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเวทมนต์สินะหรือว่าแล้วเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ได้พบกับทางโจแอนนาที่กำลังนอนหมดสติอยู่แล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ทางวิเวียนน้องกำลังนั่งรอทางดูเวทให้กลับมาซึ่งน้องก็ยังไม่ยอมกินผลไม้ที่ทางดูเวทนั้นได้หามาอีกด้วยน้องได้บอกว่าน้องน่ะจะต้องรอให้ทางดูเวทนั้นกลับมาก่อนถึงจะทานได้นะแล้วทันใดนั้นดูเวทก็ได้เดินกลับมาพร้อมกับแบกทางโจแอนนานั้นกลับมาด้วยซึ่งน้องวิเวียนที่เห็นสิทธิพี่ของเขานั้นจึงได้รีบเข้าไปดูอาการท่านพี่แล้วดูเวทก็ได้บอกวิเวียนแบบว่าหลังจากนี้เจ้าจัดการเองเลยว่าจะยังไงต่อแล้ววิเวียนก็ได้ทำการปลุกสติทางโจแอนนาแต่เธอก็ไม่ยอมตื่นสักทีดูเวทจึงตัดสินใจเข้าไปตบหน้าเธอ1 ปีซึ่งเธอก็จะฟื้นสติเข้ามาเพราะว่าโดนตบหน้านะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พวกเจ้าทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่กับพวกเจ้ากันล่ะและเธอก็ได้นึกออกหรือว่าเจ้าเป็นคนที่ช่วยชีวิตข้าไว้อย่างนั้นหรอซึ่งเธอก็จะพึงนึกออกอีกด้วยว่ามังกรของเธอน่ะคงจะได้ตายไปแล้วสินะเธอได้เจ็บใจไปอย่างมากทั้งหมดก็เป็นเพราะเจ้าหากเจ้าไม่ทำให้ข้าโกรธและไล่ล่ามังกรของเจ้าแล้วก็มังกรของข้าก็คงจะไม่ต้องตายหรอกนะซึ่งเธอก็จะพ่ายอย่างสุดๆพร้อมที่จะสังหารทางวิเวียนและก็ทางดูเวทซึ่งดูเวทก็ได้เอาไม้คาถาของเธอมาแล้วหรือว่าจะหาสิ่งนี้อยู่งั้นหรอนี่เจ้าไอ้สารเลวให้ตายสิเราเป็นศัตรูกันนะคิดอยู่ว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตื่นมาแล้วโจมตีพวกเรานะซึ่งเธอก็จะไม่สนใจถึงแม้จะไม่มีคาถาก็ไม่เป็นไรแต่เขานะก็ยังสามารถเอาชนะวิเวียนกับดูเวทมาได้อยู่ดีซึ่งวิเวียนก็ได้พยายามห้ามว่าอย่าใช้เวทมนต์เลยนะแต่เธอก็ไม่ฟังพร้อมกับเปิดใช้เวทมนต์แต่จู่ๆร่างกายของเธอนั้นก็ผิดปกติไปดูเหมือนเธอก็จะเป็นเหมือนวิเวียนไม่สามารถใช้พลังเวทที่นี่ได้หรอกมันเกิดอะไรขึ้นกันนะพลังเวทของข้าถูกจำจัดสิ่งดูเหมือนเกาะแห่งนี้จะโดนคำสาปหรืออะไรบางอย่างกำจัดเวทมนต์เอาไว้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์บนเกาะแห่งนี้ได้หรอกนะดูเวทจึงได้เข้ามาจับคางของทางโจแอนนาเป็นยังไงบ้างล่ะท่านจอมเวทเท่านี้ก็ใช้เวทมนต์อะไรกับข้าไม่ได้อีกหรือเจ้าจะลองแช่แข็งข้าดูล่ะทางน้องวิเวียนเดชทั้งคู่นั้นเอาหน้ามาใกล้เกินไปจึงได้รีบทำการปิดหน้าอย่างไวแต่ทางโจแอนนาน่ะถึงแม้จะไม่มีพลังเวทแต่เธอก็สามารถจัดการกับทางดูเวทได้อยู่ดีเธอได้เตะเข้าไปเต็มแรงที่หน้าท้องของทางดูเวทจนเขานั้นถึงกับลอยละลิ้วและก็อักเลือดออกมาเลยล่ะแล้วทางวิเวียนก็ได้รีบเข้าไปห้ามเอาไว้เดี๋ยวก่อนสิท่านพี่อย่าทำร้ายเขานะเขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตท่านพี่เอาไว้นะซึ่งสิ่งคำพูดของทางวิเวียนโจแอนนาก็ได้เดินไปหาทางดูเวทพร้อมกับทำทีว่าจะให้ทางดูเวทนะจับมือเขาและพยุงตัวคืนแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาได้กระชากคอเสื้อของทางดูเวทพร้อมกับพูดว่าเจ้าช่วยชีวิตของข้าติดหนี้เจ้า1 ครั้งตอนนี้ข้าอยากจะเผาเจ้าทั้งเป็นทางที่ดีอย่ามาโยมโมโหข้าจะดีกว่า
ว่านะและเธอก็ได้รีบเดินไปนั่งดูเวทจึงได้พูดว่าคนที่เหนือกว่าก็ย่อมสั่งการคนที่อ่อนแอกว่าใครที่แข็งแกร่งกว่าคนนั้นย่อมมีเหตุผลที่สูงซึ่งทางโจเอนนาก็จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้เจ้าพูดมีเหตุผลตรงไปตรงมาดีนี่แล้วจู่ๆท้องของโจเอนนาก็ได้ร้องขึ้นดูเวทจึงได้พูดว่าดูเหมือนว่าข้าจะได้ยินเสียงสัตว์อสูรร้องนะเธอก็ได้โกรธจัดเจ้ามีอะไรกินไหมรีบออกแม่ข้าเดี๋ยวนี้น้องวิเวียนจึงได้หยิบกิ่งไม้มาให้กับทางโจเอนนาได้กินก่อนซึ่งโจเอนนานั้นก็ไม่อยากกินมาหรอกนะแถมเขายังเห็นผลไม้ที่น่ากินกว่าอยู่ในมือของท่านดูเวทด้วยเธอยังได้ทำการขโมยผลไม้นั้นมาจากทางดูเวทซึ่งดูเวทก็ได้ห้ามเอาไว้แล้วว่าอย่าเอาไปกินจะดีกว่านะไม่ข้าจะกินมันแต่หลังจากที่เธอกัดเข้าไปเธอนั้นถึงกับอ้วกแตกออกมาเลยล่ะเพราะมันโคตรจะห่วยแตกไปเลยผลไม้บ้าบออะไรกันนี่ข้าบอกเจ้าเลยนะแต่เจ้าไม่ฟังข้าเองแล้วน้องวิเวียนก็ได้เอาน้ำให้กับทางโจเอนนาได้ดื่มก่อนโจเอนนาก็ได้รีบดื่มน้ำมันเข้าไปพร้อมกับอ้วกพุ่งอีกแล้วนี่มันน้ำอะไรกันแน่น่ะทำไมถึงได้ขุ่นขนาดนี้ซึ่งดูเวทก็ได้พูดว่ามันเป็นน้ำจากรองเท้าข้ายังไงล่ะซึ่งโจเอนนาก็ได้รีบออกไปอ้วกอย่างไวเลยล่ะและน้องวิเวียนก็ได้มานั่งคุยกับทางดูเวทแท้ที่จริงแล้วเจ้าเอากิ่งไม้ที่มันอร่อยกว่ามาให้ข้ากินเองสินะแล้วเจ้าก็กินผลไม้ที่ไม่อร่อยแทนดูเวทจึงได้พูดว่าอย่าเด็กโง่ข้าเป็นผู้ชายนะข้าก็ต้องดูแลเจ้าสิแล้วโจเอนนาก็ได้เดินมาพูดว่าไอ้จอมวายร้ายล่อลวงหญิงสาวแล้วโจรซ่าที่คิดจะปล้นคนอื่นล่ะฟังนะเจ้าต้องเข้าใจถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของพวกเราด้วยในตอนนี้เราติดอยู่บนเกาะร้างเมื่อกี้ทั้งน้ำทั้งอาหารที่จ้อยคายออกมานั้นเป็นอาหารที่วิเวียนเก็บไว้กินตลอดทั้งวันซึ่งที่นี่ไม่มีใครเป็นขุนนางไม่มีใครเป็นจอมเวททุกคนที่นี่เท่าเทียมกันหมดใครอยากได้อาหารอยากได้น้ำก็ต้องไปหาเอาเองไม่มีใครทำให้หรอกโจแอนนานั้นถึงก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็ได้รีบบอกขอโทษทั้งคู่ไปเข้าใจแล้วข้าผิดเองแหละแล้วพวกเขาก็ได้รีบแนะนำตัวกันอีกครั้งหลังจากที่ได้แนะนำตัวกันเสร็จทางดูเวทก็ได้เริ่มแผนการทางคู่นั้นถึงก็สงสัยแผนการอะไรอย่างนั้นหรอกับแผนการที่จะหลบหนีออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะดีละข้ามีแผนอยู่แล้วภาพก็จะตัดมาที่พระราชวังในตอนนี้ทางเซอร์โรเบิร์ตได้เข้ามารายงานเรื่องของทางดูเวทให้กับพ่อและแม่ของเขาได้ทราบตอนนั้นที่นายน้อยและจอมเวททั้งสองคนได้หายตัวไปกันหมดซึ่งก็ไม่รู้ว่าได้หายไปที่ไหนแล้วทางท่านพ่อของทางดูเวทจึงได้ถามถึงเกาะใกล้ทะเลแถวนั้นว่ามีใครได้ออกไปค้นหาบ้างหรือเปล่าแต่ทางเซอร์โรเบิร์ตน่ะเหมือนเขาจะไม่ได้เข้าไปสำรวจที่นั่นเพราะที่นั่นน่ะมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับและแปลกประหลาดซึ่งทางเรมอนก็จะรู้เหมือนกันเขาจึงได้บอกว่าไม่ต้องพูดต่อแล้วล่ะเพราะว่าบริเวณตรงนั้นน่ะมักจะมีเรือที่หายสาบสูญแถมยังมีตำนานกล่าวเล่ามาอีกว่ามีปีศาจสิงสู่อยู่ทางท่านแม่ก็ได้ขอร้องอ้อนวอนท่านเทพธิดาได้โปรดช่วยลูกชายของข้ากลับมายังปลอดภัยด้วยเถิดและพาก็ตัดกลับมาที่ทางดูเวทพวกเขาได้ต่อแพเล็กๆและทำการออกจากเกาะนั้นซึ่งก็ได้ทิ้งมังกรของทางวิเวียนเอาไว้ด้วยวิเวียนก็ได้แต่ร้องไห้เพราะเธอน่ะไม่อยากจะทิ้งทางลินเยียนของข้าไว้เลยแต่ก็ทำยังไงได้ล่ะนะชีวิตของเรานั้นสำคัญกว่าซึ่งแผนของทางดูเวทก็คือจะพายแพออกห่างจากที่นี่ให้ได้มากที่สุดและหลังจากได้พ้นเขตพื้นที่นี้แล้วก็ให้ทางโจแอนนากับทางวิเวียนน่ะใช้พลังเวทมนต์และพาพวกเขานั้นหลบหนีออกไปแล้วทันใดนั้นดูเวทก็เริ่มสังเกตถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติกระแสน้ำมหาสมุทรเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าแล้วก็ได้เกิดเป็นน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นซึ่งทำให้แพพวกเขานั้นถึงก็แตกละเอียดและพวกเขาทั้ง3ก็ได้ถูกดูดเข้าไปในน้ำวนนั้นแล้วหลังจากนั้นผ่านไปพวกเขาก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งถึงโจแอนนาที่เห็นว่าทางดูเวทน่ะกำลังนอนหนุนขาเขาอยู่เธอจึงได้รีบโจมตีใส่ทางดูเวทจนลอยกลิ้งไปเลยล่ะดูเวทก็ได้แต่สงสัยเพราะเขาน่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเจ้าขุนนางเจ้าเล่ห์ถ้าเจ้ายังมองมาทางนี้อีกครั้งข้าจะควักลูกตาของเจ้าซะและทันใดนั้นก็ได้มีเสียงบางคนดังขึ้นมายินดีต้อนรับสู่ถ้ำปีศาจพวกเจ้าเป็นแค่กลุ่มเดียวในรอบหลายพันปีของข้าดูเวทจึงได้ถามไปว่าขอถามหน่อยเถอะเจ้าเป็นใครแล้วพวกเราอยู่ที่ไหนกันนะแล้วก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้นมันมีชื่อว่าคริสปีศาจรับใช้ซึ่งที่นี่เป็นถ้ำปีศาจมันก็กำลังรอนายท่านของมันกลับมาเหมือนกันดูเวทจึงได้รีบแนะนำตัวข้าดูเวทนี่โจแอนนาแล้วก็นี่วิเวียนขอถามหน่อยว่านายของเจ้านั่นคือใครนายของข้าพวกเจ้าจะต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอนแต่ว่านายของข้านั้นถูกเปลี่ยนแปลงชื่อไปตามหนังสือต่างๆแล้วก็ตามตำนานที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่แต่ก็มีชื่อหนึ่งที่โลกได้จดจำเขาไว้ได้อย่างดีนั่นก็คือซาตานยังไงล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่6
ตอนที่ 7 เปิดมาในตอนนี้พวกของทางดูเวทวิเวียนและก็โจเอนาได้มาเจอกับทางคริสปีศาจรับใช้ของเจ้าปีศาจซึ่งมันก็ได้เสียงห้องโถงขนาดยักษ์แขกทั้งหลายเขามานั่งคุยกันก่อนเถิดซึ่งดูเหมือนมันจะสนใจในตัวของทางดูเวทเลยไม่ใช่น้อยแถมมันยังได้ถามถึงในตอนที่พวกเขานะอยู่ในเกาะกัน3 คนเจ้าขุนนางน้อยเจ้าได้พูดอะไรสักอย่างใช่หรือไม่ใช่เลยล่ะในตอนนั้นข้าพูดว่าตามสิทธิ์แล้วผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่มีเหตุผลมากที่สุดใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วล่ะชนะก็เป็นราชาแพ้ก็ไปเป็นโจรมันก็แบบนั้นแหละทำเอาทางคริสนั้นถึงกับหัวเราะชอบใจเจ้าตอบคำถามของข้าด้วยประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วสิ่งที่เรียกว่าเทพกับปีศาจล่ะมันคืออะไรทำเอาทางโจเอนานั้นถึงกับโกรธทางคริสเป็นอย่างมากบางอาจมาสามหาวถึงคำว่าเทพคือผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่งคริสจึงได้ระเบิดพลังออกมาเจ้าบอกว่าเทพคือผู้ที่สร้างสรรพสิ่งอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทุกคนล้วนอยู่ฝั่งเทพเลยทั้งนั้นใช่ไหมล่ะและทำไมพลังของข้านี่ล่ะมันคืออะไรกันข้าเป็นสาวกแห่งปีศาจข้าไม่เชื่อเรื่องเทพองค์ไหนทั้งนั้นเจ้าตอบข้ามาได้ไหมล่ะว่าพลังนี้มันคืออะไรกันแน่ทำเอาโจเอนานั้นถึงกับไม่กล้าทำอะไรสักอย่างส่วนน้องวิเวียนน่ะสมองน้อยๆของน้องแทบจะรับไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งทางคริสจะได้พูดต่อใหม่ว่าตอบไม่ได้ละสิเพราะเทพที่เจ้าเชื่อน่ะมันโกหกและเลวไหลทั้งนั้นทางดูเวทจึงได้พูดว่าคำคมคายที่เจ้าถามในครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับชื่อของเจ้าด้วยอย่างนั้นสินะขุนนางน้อยได้โปรดบอกข้าว่าเจ้าคิดอะไรอยู่สำหรับข้าแล้วข้าคิดว่ามันก็เหมือนสงครามระหว่างเจ้ากับข้าไม่ใช่การต่อสู้แบบ2 ต่อ 2แล้วผู้ที่ชนะน่ะอยากจะเขียนประวัติศาสตร์แบบไหนก็เป็นได้นี่แหละคือทั้งหมดของข้าทำเอาทางโจเอนานั้นถึงก็โกรธจัดนี่เจ้าบังอาจเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเทพอย่างนั้นเหรอข้าไม่ได้พูดชื่อเทพเลยสักหน่อยข้าแค่พูดถึงตัวข้าเองเท่านั้นทางคริสก็ได้แต่หัวเราะมาดีมากดีมากแล้วมันก็ได้พูดกับนายท่านของมันว่านายท่านผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุดข้าก็ได้พบคนที่จะมอบเป็นลูกศิษย์ให้กับท่านแล้วดูเวก็ได้ทุบโต๊ะพร้อมกับพูดบอกว่าข้าไม่เชื่อในเรื่องปีศาจข้าไม่เชื่อในใครทั้งนั้นไม่เชื่อในเทพและองค์ปีศาจทั้งหมดอย่างนั้นเองเหรอแล้วถ้าอย่างนั้นเจ้าเชื่อในอะไรล่ะข้าก็เชื่อในตัวข้าไงล่ะและเจ้าคริสถึงเวลาที่เจ้าต้องตอบคำถามของข้ามาแล้วเราอยู่ที่ไหนกันแน่สิ่งดูเหมือนว่าที่นี่น่ะจะเป็นในท้องของทางสัตว์อสูรร่างยักษ์ที่กินมังกรของทางโจนามานั่นเองแล้วพาไปตัดมาที่เหล่านักเดินเรือในตอนนี้พวกเขาได้รับคำสั่งและเงินรางวัลจากแม่ของทางดูเวทแล้วว่าจะหากใครเจอลูกชายของเขาจะได้รับเงินรางวัลก้อนโตซึ่งก็ไม่มีใครคิดว่าทางดูเวทเจ้างูแบบนั้นน่ะจะยังมีชีวิตหรอกนะแถมที่นั้นยังมีข่าวลือเรื่องปีศาจอีกแต่พวกเขาก็ยังคงต้องไปอยู่ดีเพราะว่าเงินน่ะมันสำคัญยังไงล่ะบางคนซื้อชีวิตด้วยเงินแต่บางคนซื้อเงินด้วยชีวิตมันก็เท่านั้นแหละและทันใดนั้นก็ได้มีชายชุดดำคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเอามีดแบบจ่อคอทั้งกัปตันเรือคนนี้หุบปากซะถ้ายังไม่อยากตายรีบเดินเรือไปทิศเหนือซะขอรับทราบและขอรับแล้วพาก็เลยตัดกลับมาที่ทางดูเวทอีกครั้งแล้วพวกเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเจ้าก็แค่ทำการค้ากับข้าก็เท่านั้นเองทำสัญญากับซาตานซะสิข้าบอกเจ้าไว้แล้วไงว่าข้าไม่เชื่อในเทพและปีศาจซึ่งคำนี้ยิ่งทำให้คริสน่ะหัวเราะหนักไปยิ่งกว่าเดิมสุดท้ายแล้วเจ้าก็พูดแบบเดียวกับคนนั้นเลยคนนั้นใครอย่างนั้นหรอเหมือนจะชื่อว่าอารากอนโรแลนด์น่ะซึ่งคำนี้เหมือนทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดีอารากอนโรแลนด์เขาคือชายคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ไปถึงจุดสูงสุดในด้านเวทมนต์และความสามารถจุดสูงสุดของจอมเวทด้วยซึ่งเขาน่ะเปรียบได้ว่าพระเจ้าหรือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เลยล่ะทำเอาทางน้องวิเวียนนั้นถึงกับสั่นกลัวไปทั้งตัวเพราะเขาน่ะเหมือนจะเป็นคนที่น่ากลัวแถมยังทำสัญญากับซาตานอีกดูเวทจึงได้เข้าไปพูดเกี่ยวกับเรื่องชายคนนั้นว่าเจ้าน่ะมอบสัญญาอะไรให้กับเขาล่ะแล้วคริสก็ได้ลอยกลับไปที่โต๊ะพร้อมกับทำให้ทางวิเวียและทางโจเอนาน่ะสลบไปซึ่งการสลบนี้น่ะหลังจากที่ทั้งคู่ฟื้นมาจะจำเรื่องราวที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ไม่ได้รวมทั้งตัวคริสปีศาจรับใช้ด้วยแล้วทางดูเวทกับทางคริสก็ได้เดินไปคุยด้วยกันดูเหมือนว่าทางอารากอนน่ะจะได้รับพลังเวทมนต์ของทางคริสไปครึ่งหนึ่งและกับหัวใจของเขาไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายแรงเพียงใดที่จะสามารถดับชีวิตของเขาได้หรอกนับจากนี้เพราะหัวใจของเขาน่ะไม่มีวันถูกทำลายหัวใจอย่างนั้นหรอ
แล้วเจ้าจะทำอะไรกับหัวใจล่ะกินอย่างนั้นสินะซึ่งคริสก็ได้พูดว่าการที่ได้สร้างราชาด้วยตัวเองและครอบครองหัวใจของเขานั้นจะมีอะไรสนุกไปมากกว่านี้อีกล่ะอย่างนั้นเองสินะให้ตายสิแกคงจะไม่ได้อยากได้หัวใจของข้าเหมือนกันสินะไม่หรอกไม่ข้าไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากนะข้าจะให้เจ้าลิ้มรสดูสักก่อนเป็นไงล่ะบางทีเจ้าอาจจะตอบรับสัญญาของข้าก็ได้ว่าแต่เจ้าอยากได้อะไรล่ะซึ่งดูเวทจะได้ทำการต่อรองกับทางคิดไปว่าอย่ามาเล่นลิ้นกับข้านะถ้าหากอยากให้ข้าทำสัญญาแล้วก็มันจะขึ้นอยู่กับว่าเจ้านะจะหาเหยื่อมาล่อให้ข้าได้มากแค่ไหนทางคริสจึงได้คิดต่างๆนานางั้นเอาเป็นดวงตาเวทมนต์เสน่ห์เป็นไงล่ะเป็นดวงตาที่ไม่ว่าจะมองที่หญิงคนใดหญิงคนนั้นก็จะตกหลุมรักเจ้าแล้วฟังคำสั่งเจ้าในทันทีโดยมิอาจปฏิเสธได้ดูเวทจึงตอบไปว่าคิดว่าข้าต้องการของแบบนั้นอย่างนั้นหรองั้นเอาเป็นหัวใจของมังกรละเป็นไงเจ้าจะกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ดูเวทนั้นต้องการเพราะการต่อสู้นะมันไม่ดีต่อสุขภาพงั้นเจ้าแสวงหาอำนาจหรือยังไงไม่ข้าเป็นลูกชายของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าคิดไว้ข้ายังขาดอำนาจอยู่งั้นหรอถามว่าทางคริสนั้นถึงกับหัวเสียและเจ้าต้องการอะไรกันแน่ล่ะแล้วดูเวทก็ได้คิดอยู่สักพักแล้วเขาก็ได้ตอบมาว่าข้าแค่อยากกลับบ้านนะอะไรนะข้าบอกเจ้าไปแล้วนี่ว่าเจ้าจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อเจ้าทำสัญญากับข้าไม่ข้าไม่ได้หมายถึงโลกนี้ข้าอยากจะให้เจ้าใช้เวทมนต์ดวงดาวและส่งข้ากลับไปในอีกโลกหนึ่งน่ะแต่เหมือนกับว่าทางคริสน่ะถึงแม้จะรู้จักเวทมนต์ดวงดาวก็เถอะแต่เขาน่ะไม่สามารถใช้เวทมนต์นั้นได้หรอกนะดูเวทนั่นก็เศร้าใจจริงสิถ้าหากเจ้าใช้มันได้แล้วก็คงจะหนีไปนานแล้วสินะดูเวทจึงได้เปลี่ยนข้อเสนอถ้าอย่างนั้นข้าอยากเรียนเวทมนต์ได้ข้ามีพรสวรรค์ด้านพลังจิตแต่กลับสัมผัสถึงเวทมนต์ไม่ได้เลยถามว่าทางคริสนั้นถึงก็หัวเราะเรื่องนั้นน่ะมันง่ายมากแล้วเขาก็ได้มอบพลังเวทมนต์ให้กับทางดูเวทแต่คำขอของทางดูเวทน่ะมันจะเล็กน้อยเกินไปข้าขอมอบเขาปีศาจให้กับเจ้าการสัมผัสถึงพลังเวทมนต์ของเจ้าจะเหนือกว่าจอมยุทธคนอื่นมากนอกจากนี้ดูเหมือนคำขอของเจ้าน่ะมันจะเล็กน้อยเกินไปข้าจึงจะแถมดวงตาเสน่ห์ให้กับเจ้าด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางดูเวทในอีกโลกหนึ่งเขาเลยสะดุ้งตื่นจากความฝันแล้วก็ได้เดินออกไปเรื่อยๆแล้วก็ได้หยิบน้ำมากินพร้อมกับพูดถึงว่าไม่ได้ดื่มมันมานานแค่ไหนแล้วนะจริงด้วยสิที่อาณาจักรโรแลนด์ไม่มีน้ำอัดลมแบบนี้ขายสิซึ่งเขาก็ถึงก็ตกใจอาณาจักรโรแลนด์เมื่อกี้มันคืออาณาจักรอะไรกันนะข้าพูดเรื่องอะไรออกไปนะแล้วจู่ๆภาพของทางดูเวทอีกโลกหนึ่งก็ได้เล่นเข้าหัวเขาซึ่งเขานั้นถึงก็ปวดหัววันนี้นะมันคือเรื่องอะไรกันแน่แล้วดูเวททั้งสองโลกเหมือนจะได้สัมผัสถึงพลังเวทมหาศาลพร้อมกันแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นหลังจากที่ดูเวทได้ตื่นขึ้นมาเขาก็ได้พบว่าตัวเองน่ะได้ขึ้นมาอยู่บนเรือของโจรสลัดแล้วแถมทางโจเอนนายังถูกเหล่าโจรสลัดน่ะรุมทำร้ายอีกเพราะถึงตอนนี้เธอเองก็ยังไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้หรอกนะซึ่งวิเวียนก็ได้รีบทำการรักษาให้กับทางดูเวทอยู่ดูเวทจึงได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรามาอยู่บนเรือโจรสลัดนะคะแล้วทำไมถึงไม่ใช้เวทมนต์จากการเอาไปล่ะดูเหมือนว่าพวกเขานะเพิ่งจะออกมาจากเกาะเลยมิอาจยังใช้เวทมนต์ได้หรอกคงจะต้องรออีกสักพักดูเวทนั้นถึงก็สงสัยแล้วก็โกรธไอ้ทางคิดไปอย่างมากไอ้บัดซบพาข้ามาเจอเรื่องอีกแล้วอย่างนั้นหรอแถมดูเวทยังได้โกรธทางวิเวียนอีกทั้งที่พลังเวทน้อยขนาดนี้แต่ยังคิดที่จะรักษาข้าอย่างนั้นหรอซึ่งน้องก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าดูเวทนั้นถึงกับเซ็งซื่อจริงๆเลยนะแล้วเขาก็ได้บอกว่ารออยู่ตรงนี้เถอะแล้วก็ได้รีบเดินไปหาทางโจเอนนาซึ่งทางโจเอนนาน่ะเธอกำลังโดนกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่เลยล่ะซึ่งพวกโจรสลัดน่ะมันจะชอบใจเป็นอย่างมากแต่โจเอนนาถึงจะเป็นจอมเวทแต่ก็เป็นเพียงแค่หญิงสาวหากไร้ซึ่งพลังเวทก็ไม่อาจสู้ชายชะกันหลายคนได้หรอกนะดูเวทจึงได้เดินเข้ามาแล้วบอกให้ทางโจเอนนาน่ะไปซ่อนอยู่ข้างหลังซะเดี๋ยวที่เหลือเขาจะเป็นคนจัดการเองแต่โจเอนนาน่ะไม่มีทางที่จะฟังคำสั่งของทางดูเวทหรอกนะปล่อยข้าจะเป็นคนจัดการเองดูเวทจึงได้จับเธอเงยหน้าขึ้นแล้วก็สั่งให้มองไปที่ดวงตาของเขาซะข้าบอกให้หลบไปอยู่ด้านหลังไงซึ่งโจเอนนาเหมือนจะตกมนต์สะกดดวงตาเสน่ห์ของทางดูเวทดวงตาของเจ้าเด็กคนนี้สวยงามมากข้ามิอาจต้านทานคำสั่งของเขาได้เลยแล้วโจเอนนาก็ได้รีบเดินเข้าไปหลบอยู่ด้านหลังพร้อมกับสงสัยว่าทำไมตัวเธอถึงจะต้องฟังคำสั่งของทางดูเวทด้วยล่ะแล้วดูเวทก็ได้หันไปพูดกับพวกโจรสลัดว่าใครคิดมารังแกคนของข้า
มันจะต้องตายทำเอาพวกเราโจรสลัดนั้นถึงกับหัวเราะไปเลยล่ะเป็นเพียงแค่เด็กน้อยน่ะกลับไปกินนมและนอนจะดีกว่าไหมและดูเวทก็ได้หยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาเจ้ารู้หรือเปล่าว่าการมีปัญหากับจอมเวทน่ะมันต้องชดใช้มากแค่ไหนพวกมันนั้นถึงกับตกใจจอมเวทแกเป็นจอมเวทอย่างนั้นหรอแต่ไงซะก็ยังเป็นแค่เด็กอยู่คนยังไม่ทันขึ้นพวกเรารีบจัดการมันซะแล้วทางดูเวทก็ได้เปิดโถน้ำเต้าอะไรออกมาพร้อมกับบัญชาไฟเขาได้รวบรวมพลังเวทที่อยู่ในตัวโปรดมอบพลังเปลวเพลิงเผาแผดและเขาที่อยู่กลางหัวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งพลังเวทนี้นะเหมือนจะถูกเรียกว่าเทียนโหม่ซึ่งเป็นพลังเวทระดับสูงแต่มันก็ยังดูแปลกๆอยู่ซึ่งเป็นคาถาเวทที่ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะทั้งคู่นั้นถึงกับสงสัยแล้วกัปตันเรือน่ะก็ได้สั่งให้ลูกน้องของมันน่ะรีบเข้าไปจัดการกับทางดูเวทซะและดูเวทก็ได้ยิ้มออกมาร่าวกับปีศาจพร้อมกับโจมตีเวทเพลิงออกไปใส่ทางเหล่าโจรสลัดพวกนี้ขนาดทางวิเวียนกับโจเอนาเองยังไม่อยากเชื่อเลยว่าทางดูเวทน่ะเขาจะใช้เวทมนต์ได้ด้วยอย่างนั้นหรอแล้วเหล่าโจรสลัดมากมายนั้นก็ได้กระเด็นกระดอนล้มตายไปเป็นจำนวนมากรวมถึงหัวหน้าของมันด้วยแหละนะและดูเวทก็ได้ปิดฉากโดยการโยนน้ำเต้านั้นใส่ไปที่ทางกัปตันของมันกัปตันก็ได้แต่งงเดี๋ยวก่อนสิทำไมโยนอาวุธทิ้งล่ะมันหมายความว่าอย่างไงแต่นี่นะไม่ใช่การโยนทิ้งหรอกแต่มันคือระเบิดต่างหากดูเวทได้ดีดมือและระเบิดก็ได้ดังขึ้นแถมเขายังได้บอกกับทางวิเวียนและโจเอนาว่าแม่นางทั้งสองเชิญชมพลุไฟได้เลยและพลุไฟก็ได้ระเบิดขึ้นหลังจากนั้นทางดูเวทก็ได้เปลี่ยนธงของโจรสลัดแล้วก็ยึดเรือลำนี้มาเป็นของตัวเองซึ่งทางโจเอนาก็จะสงสัยว่าทำไมถึงใช้ธงแบบนั้นล่ะไม่เคยเห็นธงแบบไหนที่แปลกประหลาดเหมือนธงอันนี้เลยนะน้องวิเวียนก็ได้พูดว่าเหมือนฝูงนกเลยค่ะและดูเวทก็ได้สั่งให้ลูกเรือทั้งหลายนั้นเริ่มงานและออกเดินทางได้ขอรับหัวหน้าโจแอนนาจึงได้ถามดูเวทไปว่าทำไมถึงปล่อยพวกมันไปล่ะทำไมถึงไม่ฆ่าเราโจรสลัดพวกนี้ให้ตายไปให้หมดดูเวทก็ได้ตอบไปว่าแล้วยังไงต่อล่ะในพวกเรา3คนมีใครที่สามารถขับเรือเป็นอย่างนั้นไหมล่ะซื่อชะมัดและเขาก็ได้เดินเข้าไปในห้องกัปตันแล้วเรือก็ได้ออกเดินทางแล้วก็ได้จบตอนที่7ตอนที่8เปิดมาในตอนนี้ดูเวทได้เดินทางมาถึงท่าเรือพอวอลเกอร์ในปี1961แล้วซึ่งเขาก็ได้มาพร้อมกับทางวิเวียนและก็โจเอนนาหลังจากที่ยึดเรือของโจรสลัดมาได้ในที่สุดก็กลับขึ้นฝั่งได้สักทีแล้วทางมาเตอร์ก็ได้วิ่งเข้ามาหานายน้อยของข้าเขาได้เข้ามากอดขาทางดูเวทมาเตอร์ได้ร้องห่มร้องไห้อย่างหนักหน่วงดูเวทได้บอกว่าใจเย็นและลุกขึ้นเถอะมาเตอร์ส่วนทางโจลีนก็ได้เข้ามาโค้งคำนับดูเวทเห็นทั้งคู่จึงได้ถามไปว่าทำไมถึงมีแค่พวกเจ้าล่ะและโรเบิร์ตล่ะโจลีนจะได้ตอบไปว่าเซอร์โรเบิร์ตถูกถอดยศเป็นที่เรียบร้อยและในตอนนี้น่ะท่านเจ้าตระกูลก็ได้ประกาศออกมาว่าสิทธิการเป็นผู้สืบทอดของท่านก็ได้ถูกถอดออกไปแล้วซึ่งทางมาเตอร์นั้นจะร้อนใจและไม่อยู่แต่ทางดูเวทน่ะเขาก็จะรู้ดีอยู่แล้วส่วนเรื่องโรเบิร์ตน่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมารับตำแหน่งได้อย่างเดิมคงจะอีกสักปลายปีละมั้งเพราะเขาน่ะรู้จักเขาเรมอนไปอย่างดีและทางเจ้าล่ะโจลีนเป็นยังไงบ้างดูเหมือนว่าเธอน่ะจะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าปกติเป็นหลายขุมซึ่งทางดูเวทก็ได้บอกว่าในตอนนี้น่ะอยากจะให้ทางโจลีนน่ะเริ่มทำสิ่งที่สัญญาไว้กับเจ้าและให้เริ่มณตอนนี้เลยล่ะแล้วเขาก็ได้หันไปพูดกับทางโจเอนนานี่โจเอนนาเจ้ายังจำแผนที่ฮาบินที่ข้าพูดถึงตอนอยู่บนเรือหรือเปล่าตอนนี้ข้าอยากให้เจ้าช่วยโจลีนทำให้มันเป็นจริงหน่อยนะซึ่งเธอก็ได้พูดกับดูเวทมาว่าคุณนางน้อยข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าแต่จงจำมาไว้ว่ามันเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วเธอก็ได้รีบเดินกลับขึ้นเรือไปดูเวทจึงได้มอบแผนที่ที่เขานั้นได้สร้างขึ้นมาให้กับทางโจเอนลีนได้ดูนี่คือแผนที่ทั้งหมดข้าหวังว่าเจ้าจะนำกองเรือทั้ง3กลับมาได้อย่างปลอดภัยนะรับทราบและพวกเขาก็ได้เดินขึ้นเรือกันเรือคนสุดท้ายก็คือทางน้องวิเวียนดูเวทได้เดินเข้ามาหาน้องแต่น้องกลับก้มหน้าก้มตาเธอได้บอกลาทางดูเวทค่ะจะต้องไปแล้วนะอีกไม่กี่วันอาจารย์ก็จะมาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วในอนาคตข้าจะได้พบเจ้าได้ที่ไหนกันล่ะแต่ทางน้องวิเวียนน่ะก็ไม่อาจบอกได้เพราะอาจารย์สั่งแม่พูดเรื่องนี้น่ะงั้นเหรอถึงแม้ว่าจะเป็นข้าก็ไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอซึ่งคำพูดนี้ทำเอาน้องนั้นโผล่เข้าไปกอดทางดูเวทเลยล่ะข้าไม่อยากจะแยกกับเจ้าไปนานเลยแล้วทางดูเวทก็ได้ลูบหัวน้องเบาๆเอาละอย่าเด็กโง่เจ้าจะเติบโตขึ้นนะข้าไม่คิดว่าอาจารย์ของเจ้าจะห้ามไม่ให้เจ้ามีเพื่อนไปตลอดชีวิตหรอกน้องวิเวียนจึงได้พูดกับทางดูเวทมาว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าห้ามไปบอกใครนะและเธอก็ได้กระซิบที่อยู่ของเธอให้กับทางดูเวทได้รู้
แต่หลังจากได้พูดจบน้องกลับเขินและผลักทางดูเวทไปอีกครั้งดูเวทถึงกับยิ้มออกมาแล้วก็เดินเข้าไปไกลๆแล้วน้องวิเวียนก็ได้พูดขึ้นมาว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ข้าได้สัญญาไว้กับเจ้าสิ่งนั้นก็คือคาถาเวทมนต์ที่ได้ตกลงกันไว้ว่าจะสอนคาถาเวทมนต์ให้กับดูเวทนั้น6 บทซึ่งนี่นะก็ถือเป็นคาถาระดับสูงที่ทางน้องวิเวียนคิดว่ารุนแรงที่สุดสำหรับเธอแล้วล่ะแต่ว่าหากพลังเวทไม่เพียงพอก็โปรดอย่าใช้มันเลยนะดูเวทนั้นถึงก็คอตกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกดูเวทได้ถามน้องวิเวียนไปว่าเจ้ารู้ใช่ไหมว่าที่ข้าอยู่กับเจ้าในตอนนี้มันเป็นเพราะอะไรแน่นอนข้ารู้สิแล้วทางน้องวิเวียนก็ได้หันไปเห็นชาวบ้านแถวนั้นที่กำลังจูบกับสามีเพื่อเป็นการบอกลาเธอนั้นถึงกับสงสัยว่าคนพวกนั้นเขาทำอะไรกันอยู่อย่างนั้นหรอดูเวทจึงได้พูดว่าพวกเขาคงกำลังอำลากันน่ะสิ่งน้องที่ได้ฟังอย่างนั้นน้องจึงได้รีบเข้าไปจูบทางดูเวทอย่างไวแล้วก็ได้วิ่งออกไปเลยล่ะนะสิ่งทำกองทหารแถวนั้นถึงกับเดือดร้อนกันไปตามๆกันทางโจแอนนาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดถึงกับโกรธจัดไอ้ขุนนางน้อยสารเลวแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางคฤหาสน์ของดูเวทได้มาพูดคุยกับทางพ่อบ้านเกี่ยวกับจดหมายของท่านเขาซึ่งเขาบอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจในตระกูล1 ปีและอีกอย่างหนึ่งจะลดเงินเดือนให้เหลือเพียง300 เหรียญทองเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะเป็นไปตามที่ทางดูเวทนั้นคาดการณ์ไว้ทั้งหมดข้ารู้หมดแล้วล่ะและเจ้ายังจะมีอะไรคุยกับข้าไม่ล่ะพ่อบ้านของข้าน้อยมีกล้างั้นเหรอเอาเป็นว่าเจ้าไปเถอะแล้วก็ไปบอกโซซ่าให้หน่อยนะบอกให้เขาไปรอข้าที่กระท่อมพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ถ้าไม่มีคำสั่งของข้าห้ามยุ่งกับคนข้าไปอันขาดขอรับนายน้อยซึ่งในตอนนี้ทางดูเวทก็คิดว่าคงจะถึงเวลาเปิดสมบัติของทางเซลเมลแล้วล่ะสิดูเวทจึงได้รีบรูปภาพที่อยู่ข้างบนนั้นลงมาพร้อมกับเริ่มร่ายเวทปลดปล่อยแต่ทันใดนั้นสิ่งที่ออกมากลับไม่ใช่ชายคนเดิมที่อยู่ในรูปกลับกลายเป็นทางเซลเมลซะอย่างนั้นดูเวทนั้นถึงก็ตกใจทำไมหน้าตาของท่านถึงเป็นแบบนี้ล่ะไม่คิดเลยว่าท่านจะเป็นผนึกตัวเองเอาไว้ในรูปภาพแบบนี้ท่านเซลเมลผู้ยิ่งใหญ่หรือจะเรียกให้ถูกก็คือท่านญาติทวดของข้าแต่ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่เซลเมลตัวจริงหรอกนะมันเป็นเพียงเศษเสี้ยววิญญาณของทางเซลเมลที่ถูกจำลองขึ้นมาซึ่งเธอจะถูกสร้างขึ้นมาจากความทรงจำทั้งหมดของทางเซลเมลร่างกายนี้เป็นเพียงแค่สสารที่เชื่อมโยงกับทางดูเวทเท่านั้นซึ่งไม่มีใครสามารถเห็นตัวเธอได้หรอกนะนอกจากทางดูเวทนั้นถึงก็สงสัยและถ้าอย่างนั้นจะให้ข้าเรียกชื่อว่าอะไรดีล่ะสิ่งทางเซลเมลนั้นก็ได้ตอบไปว่าเรียกเซลเมลดั่งเดิมก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกอย่างนั้นหรอสิ่งหลังจากที่พูดคุยกันจบทางดูเวทก็ไม่รอช้ารีบบอกกับเธอนั้นสอนเวทมนต์ดวงดาวให้เขาสักทีสิซึ่งหลังจากที่เซลเมลได้ฟังคำนี้เขานั้นถึงกับโกรธจัดเวทมนต์ดวงดาวเวทมนต์ดวงดาวอะไรก็เวทมนต์ดวงดาวทำไมทุกคนถึงชอบเรียกมันว่าเวทมนต์ดวงดาวกันนะถ้าไม่ใช่เพราะเวทมนต์ดวงดาวของเซลเมลนางก็คงไม่จากไปเร็วแบบนี้หรอกซึ่งคำนี้ทำให้ดูเวทนั้นนึกสงสัยเดี๋ยวก่อนนะไหนบอกว่าท่านตายตามสามีของท่านไปไม่ใช่หรอแต่ดูเหมือนว่านั่นจะไม่ใช่ความจริงแต่นี่ก็ไม่อาจบอกกับทางดูเวทรู้ได้หรอกนะแต่ถ้าหากอยากจะรู้จริงๆแล้วก็จำเป็นจะต้องเรียนเวทมนต์ดวงดาวให้ถึงขั้นสุดท้ายที่ยากที่สุดสำเร็จซะก่อนถึงจะรู้เรื่องนี้ได้ดูเวทจึงไม่รอช้าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่เริ่มกันเลยเถอะแต่ทางเซลเมลนั้นเธอจะไม่อยากเริ่มนะครับอย่าใจร้อนไปสินายน้อยของข้าเรามาใช้คำคืนอันแสนยาวนานนี้กันหน่อยเวลาดูเวทนั้นก็ทำหน้าเจือนแล้วภาพก็ตัดมาที่เช้าในอีกวันซึ่งทางดูเวทก็ได้ออกเดินทางไปหาทางโซซ่าแล้วซึ่งหลังจากที่เขามาถึงเขาก็ได้พบกับโซซ่าที่กำลังทดลองเวทมนต์จนระเบิดและตกลงมาข้างล่างดูเวทจึงได้ใช้พลังรวบรวมพลังเวททั้งหมดให้มาอยู่ที่ฝ่ามือถามมาทางโซซ่าถึงกับตกใจนี่ท่านใช้เวทมนต์ได้จริงงั้นหรอใช่เลยล่ะมันเป็นพรสวรรค์ที่ซ่อนเอาไว้น่ะแล้วเจ้าหลักที่ปรึกษาด้านเวทมนต์ของข้าพัฒนายาไฟไปถึงไหนแล้วล่ะดูเหมือนจะพัฒนาได้สำเร็จแล้วก็ยังสามารถผสมได้วันละ3 ขวดด้วยแต่ว่าเขาก็ได้ใช้เงินซื้อส่วนผสมกับวัตถุดิบไปมากกว่า700 เหรียญทองแล้วแถมพ่อบ้านยังพูดกำชับไปว่าท่านสามารถเบิกเงินได้ล่วงหน้าไม่เกิน3 เดือนซึ่งทางดูเวทนั้นถึงก็ตกใจหรือว่านี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าไม่กลับมาวันเดียวเลยทำให้ตังค์ของข้าไม่เหลือเลยอย่างนั้นหรอซึ่งเหมือนจะเป็นอย่างนั้นทางโซซ่านั้นมันได้ผ่านเงินจนแทบจะไม่เหลือเลยล่ะแล้วการระเบิดเมื่อสักครู่นี้มันก็คือเงินจำนวน300 เหรียญทองที่เพิ่งระเบิดไปทำเอาทางดูเวทนั้นถึงกับท้อใจไปเลยล่ะไอ้นี่ผลาญเงินชะมัดเลยแล้วภาพก็ตัดเข้าไปที่ด้านในของปราสาทดูเวทได้มาอ่านจดหมายพร้อมกับเครียดแล้วก็ได้ถามทางมาเตอร์ไปว่าตอนนี้เรายังมีของอะไรที่สามารถขายได้ทำเงินได้บ้างไหมล่ะซึ่งทางมาเตอร์ก็ได้พูดไว้ว่านาย
น้อยท่านลืมไปได้อย่างนั้นหรอก่อนข้าจะเดินทางไปเมืองหลวงนายหญิงได้ให้เงินท่านมา 1,000 เหรียญทองไม่ใช่หรอซึ่งดูเวก็จะคิดว่านั่นสินะนางเป็นคนเดียวในโลกที่หวังดีกับข้าแล้วอย่างหนึ่งนี่ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของนายหญิงแล้วด้วยนะครับท่านไม่ส่งของขวัญไปที่เมืองหลวงบ้างล่ะซึ่งทางดูเวที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงคิดที่จะส่งอะไรเป็นการตอบแทนให้กับท่านแม่ของเขาแถมทางมาเตอร์ยังได้บอกว่าท่านควรจะเขียนจดหมายและขอร้องให้ท่านหญิงนะเข้าไปพูดกับท่านเขาให้หน่อยเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้บ้างแต่ทางดูเวสนะเขาก็จะรู้ดีและเขาก็รู้ด้วยว่าท่านแม่ของเขานั้นไม่เคยไปขอร้องอะไรท่านเขาเรมอนที่เป็นพ่อของเขาหรอกและเขาก็ได้หยิบกระดาษและเขียนอะไรบางอย่างลงไปซึ่งเป็นสิ่งที่จะให้มาเตอร์นั้นไปซื้อกับเขาซึ่งมาเตอร์ที่เห็นรายการนั้นถึงกับตกใจนี่ท่านจะซื้อทั้งหมดเลยอย่างนั้นหรอแถมยังจะมีจ้างชังพวกนี้อีกแบบนี้เกรงว่าเงินของเราน่าจะไม่พอนะแต่ทางดูเวสก็ไม่สนใจรีบไปเติมมาเตอร์คนที่ข้าติดหนี้มากที่สุดก็คือท่านแม่นี่ถือเป็นของตอบแทนเล็กน้อยที่ท่านควรจะได้รับในงานวันเกิดมาเตอร์ก็ได้น้อมรับและทำตามและทางดูเวสก็ได้เรียกมาเตอร์และสั่งอะไรบางอย่างให้ไปตามคนที่มีฝีมือด่านร้อยปักถักร้อยมาให้ข้าด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเซอร์โรเบิร์ตในตอนนี้เขาได้อยู่ที่ค่ายฝึกอบรมซึ่งเขาได้ทำการฝึกเหล่าทหารของเขานะอย่างเข้มงวดและทางดูเวสก็ได้มาถึงที่นี่ท่านเซอร์โรเบิร์ตดูไม่มีชีวิตชีวาเลยนะนายน้อยดูเวสการฝึกอบรมทหารครั้งก่อนข้าไม่เข้มงวดพอแถมยังละหลวมได้โปรดลงโทษข้าที่อบรมพวกเขาไม่ดีด้วยเถิดไม่เป็นไรหรอกการฝึกมันก็เพิ่งจะจบลงนี่เวลาพักพลังงานบางคนมันก็เหลือล้นจนไม่รู้จะไปทำอะไรมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละนะซึ่งทางดูเวสก็ได้ควบม้าที่ดีที่สุดในปราสาทมาทำเอาทางเซอร์โรเบิร์ตที่เห็นนะถึงก็ตกใจเลยว่าเจ้าเด็กนี่มันทำอะไรกับม้ากันแน่ซึ่งดูเหมือนว่าหางของม้ามันจะสั้นไปแล้วนะทางเซอร์โรเบิร์ตจึงคิดว่าดูเวสคงจะออกไปล่าสัตว์สินะข้ามีความสามารถพากองทัพม้าไปกับท่านได้แต่เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะสิ่งที่ดูเวสจะเล่นนะมันคือการเล่นฟุตบอลต่างหากนี่นะมันมีชื่อเรียกว่าฟุตบอลและเขาก็ได้แนะนำกฎให้กับทุกคนได้ทราบแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เริ่มการแข่งกันโดยแบ่งไป2ทีมแดงและทีมน้ำเงินซึ่งดูเวสนั้นเขาก็จะอยู่ทีมแดงและในระหว่างที่เล่นกันอยู่ดูเวสก็ได้ถูกแย่งบอลไปซึ่งทางเซอร์โรเบิร์ตนะก็ได้รีบเข้ามาสกัดกันพร้อมกับไปส่งบอลลูกนี้คืนกลับไปให้กับนายน้อยดูเวสนี่นายน้อยบอลของท่านแต่เขานั้นกลับใช้พลังที่มากเกินไปทำมาทางดูเวสนั้นห้ามไม่ทันไปเลยล่ะแล้วทางเซอร์โรเบิร์ตก็ได้เตะฟุตบอลจนมันนั้นแหลกสลายคาตีนเขาไปเลยล่ะทุกคนนั้นถึงกับอึ้งแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะทางดูเวสนะก็ได้ตัดขนม้าตัวนั้นเอามาทำเป็นฟุตบอลในตามเคยซึ่งมันก็จะเป็นม้าของทางเซอร์โรเบิร์ตนี่แหละทำมอเซอร์โรเบิร์ตนั้นถึงกับอยากร้องไห้ออกมาเลยขอโทษนะตาเท่าข้ารู้ว่ามันคือหางของเจ้าแต่ได้โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิดแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเล่นฟุตบอลกันต่อซึ่งก็จะเกิดเรื่องมากมายจนให้ทหารนั้นต่อยกันเองเลยล่ะดูเวสก็ได้แต่เรื่องปวดหัวแล้วก็ได้รีบสั่งให้คนต่อไปนะลงเข้ามาแข่งขันแทนส่วนคนที่แข่งไม่ได้แล้วก็ให้ออกไปจากสนามเดี๋ยวนี้เลยแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไม่ได้กันต่อซึ่งดูเหมือนว่าความขัดแย้งของทั้งสองทีมนะจะเริ่มบาดหมางกันเรื่อยๆและหลังจากนั้นในที่สุดดูเหมือนว่าทีมแดงจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะมาได้แล้วหลังจากที่จบการแข่งฟุตบอลนั้นทางดูเวสก็ได้บอกทุกคนว่าเอาไว้มาเล่นกันพรุ่งนี้นะแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะพวกเราจะต้องไปที่โคลอสเซียมเพื่อจัดการแสดงการแข่งฟุตบอลทุกคนกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ดูเวสได้สร้างรูปปั้นเทพีเทพธิดาขึ้นมาซึ่งมันก็จะเป็นของที่เห็นได้ทั่วไปซึ่งเขาก็หวังว่าท่านแมวเขาคงจะชอบสิ่งนี้นะซึ่งมันถูกเรียกว่าการให้อภัยของเทพธิดาแห่งอรุณทำเอามาเตอร์นั้นก็ยิ่งสงสัยทั้งที่มันเป็นรูปปั้นที่เห็นได้ตามถนนทั่วไปแท้ๆแต่ทำไมนายน้อยกลับใช้เงินมากมายเพื่อสร้างรูปปั้นนี้ล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่กลางโคลอสเซียมทุกคนได้ยกเทพีการให้อภัยของเทพธิดาแห่งอรุณเอามาตั้งไว้ใจกลางโคลอสเซียมแห่งนี้แล้วทางมาเตอร์ก็ได้เริ่มทำการก่อไฟที่มือของทางเทพีซึ่งเหล่าชาวบ้านมากมายก็จะมาร่วมตัวกันดูแต่หลังจากที่มาเตอร์จุดนั้นจู่ๆไฟมันก็ได้มอดดับและกลายเป็นควันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถามว่าเราเด็กๆนั้นถึงก็หัวเราะมาเลยว่านี่น่ะหรอการให้อภัยของเทพธิดาแห่งอรุณน่ะมันคือบุหรี่ที่เป็นอันใหญ่หรือเปล่านายน้อยเนี่ยโง่เง่าจริงๆด้วยทุกคนก็ได้หัวเราะกันอย่างชอบใจทางมาเตอร์นั้นถึงกับเครียดจัดนี่นายน้อยท่านไม่ตลกเกินไปหน่อยหรอแล้วทันใดนั้นเสียงพลุก็ได้ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวทุกคนนั้นถึงกับอึ้งนี่ต่างหากล่ะที่เป็นของจริงแล้วทุกคนก็ได้คุกเข่า
พร้อมกับพูดว่านี่มันคือปาฏิหาริย์องค์เทพอยู่เบื้องบนนี้แล้วทางดูเวทก็ได้ยืนดูอยู่อย่างสบายใจแล้วทางเซเมลก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับพูดความคิดในใจของทางดูเวทออกมาว่าใหญ่เด็กโง่เจ้าเห็นไหมข่าวว่าเจ้าก็น่าจะชอบมันนะทางดูเวทนั้นก็สงสัยเดี๋ยวก่อนสิเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เลิกอ่านจิตใจของข้าสักทีเซเมลจึงได้ตอบไปว่าแต่สาวน้อยผู้โง่เขลาคนนั้นคือใครอย่างนั้นหรอแต่ดูเวทก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะและเซเมลก็เลยเซาซีไปเรื่อยๆบอกมาก่อนสิว่าสาวน้อยคนนั้นคือใครใหญ่โง่คนนั้นคือใครน่ะแต่ดูเวทก็ไม่บอกอยู่ดีพร้อมกับบอกกับเซเมลนะรีบไปฝึกเวทมนต์ดวงดาวได้แล้วแต่เซเมลก็ไม่ยอมหรอกนะจนกว่าเขาจะรู้ว่าเด็กโง่คนนั้นคือใครแล้วภาพก็จะตัดมาในตอนกลางวันซึ่งเหล่าทหารทั้งหมดนะตอนนี้ได้เข้ามาแข่งฟุตบอลกันแล้วซึ่งหลังจากชาวบ้านที่ได้ดูเหมือนพวกเขาจะชอบใจไปอย่างมากซึ่งนี่นะเหมือนจะเป็นแผนการของทางดูเวททั้งหมดเขาได้เตรียมแผนการเพื่อที่หาเงินเอาไว้ใช้อันดับแรกก็เอาตัวให้กับมาเตอร์เอาไปขายแล้วก็บอกทุกคนว่ามันมีจำนวนจำกัดอีกด้วยซึ่งหลังจากนั้นเหมือนมันจะได้ผลเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนี่แหละเหล่าผู้คนจึงได้แย่งกันซึ่งมันทำให้ราคาตัวนั้นมีขึ้นลงและในที่สุดก็ขายตัวได้ใบละ300 เหรียญทองเลยล่ะแต่มันยังไม่พอเท่านั้นหรอกนะต่อไปก็คือการขายสิทธิ์ตั้งชื่อทีมให้กับพ่อค้าใครที่ให้ราคาสูงที่สุดก็จะได้รับมันไปและหลังจากที่ดูเวทนอนอยู่นั้นทางมาเตอร์ก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาพร้อมกับถุงเงินก้อนใหญ่นายน้อยท่านพูดเพียงแค่ไม่กี่ประโยคก็ได้เงินทองมามากเป็นหมื่นเหรียญแล้วล่ะทำมาดูเวทนั้นเรื่องที่จะรำคาญแล้วนี่มาเตอร์ไม่ต้องมารายงานทุกอย่างให้ข้ารู้ตลอดเวลาก็ได้นะแล้ว3 เดือนหลังจากนั้นต่อมาดูเวทเดี๋ยวไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจพร้อมกับจิบไวน์แล้วก็ดูพระจันทร์ยามค่ำคืนน่าแสนเงียบสงบเขาไม่ได้ผ่อนคลายแบบนี้มานานแล้วนะนี่ถือว่าเป็นวันแรกที่ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยเซเมลจึงได้ปรากฏตัวออกมาเซเมลได้ถามทางดูเวทไปว่าเจ้าเป็นถึงคุณนางตัวน้อยเลยนะทำไมไม่สนุกกับมันบ้างล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืนนี้ไม่เรียนเวทมนต์ดวงดาวแล้วหรอดูเหมือนดูเวทจะเรียนเวทมนต์ดวงดาวมาหลายวันแล้วแต่กลับไม่เข้าหัวเขาเลยไม่แต่นิดถึงเขานั้นก็เริ่มที่จะหงุดหงิดแล้วล่ะแล้วก็เริ่มลุกขึ้นแล้วมารับประทานอาหารซึ่งมันก็จะอร่อยแล้วไม่ใช่น้อยดูเวทได้ทำทีพูดจาเย้ยหยันทางเซเมลเพราะเซเมลนะไม่อาจกินของอร่อยแบบนี้ได้หรอกนะถามมอเซเมลนั้นถึงกับงอนไปเลยล่ะแล้วเธอก็เลยหายวับไปดูเวทจะแก้ตัวก็แก้ไม่ทันแล้ววันนี้นะเขาแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองแล้วทันใดนั้นตำราที่ทางน้องวิเวียนนั้นให้ไว้ก็เลยถูกใครบางคนดึงเอาไปซึ่งชายคนนี้เขามีชื่อว่าแกรดัฟเขาเป็นพ่อมดชั้นสูงดูเวทจึงได้ถามว่าท่านจอมมารผู้ยิ่งใหญ่มาตอนค่ำคืนแบบนี้คงไม่ได้ผ่านทางมาเฉยๆหรอกใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะดูสิม้วนคัมภีร์ที่ข้าสร้างขึ้นมามันหวนกลับคืนมาสู่ตัวข้าซึ่งประโยคนี้เองทำให้ดูเวทรู้ได้เลยว่าหรือว่านี่จะเป็นท่านอาจารย์ของทางวิเวียนซึ่งเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละใช่แล้วล่ะเหตุผลที่ข้าปรากฏตัวมามันก็เป็นเพราะสิ่งนี้นี่แหละแต่ว่าข้าเปลี่ยนใจแล้วหลังจากที่ได้พบกับเจ้าซึ่งดูเวทจึงได้พยายามที่จะวิ่งหนีแต่กลับถูกทางเกรดาฟจับตัวไว้ซะก่อนเขาได้ใช้พลังเผยเขาที่อยู่กลางหน้าผากของทางดูเวทพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเขาปีศาจคริสเขายังสบายดีอยู่ไม่ล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่8ตอนที่9เปิดมาในตอนนี้ทางดูเวทได้ถูกทางจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ลักพาตัวมาแล้วเขาได้พาทางดูเวทมาที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งหลังที่ลงมาถึงพื้นดูเวทก็ไม่รอช้ารีบถามถ่ายทางผู้อาวุโสท่านนี้ไปอย่างไวว่าเจ้าต้องการอะไรกันแน่แล้วจะพาข้าไปที่ไหนกันล่ะแต่ผู้อาวุโสก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาดูเวทนั้นก็ยิ่งแต่หัวเสียเข้าไปใหญ่ซึ่งผู้อาวุโสจึงได้พูดมาเพียงว่าข้าไม่สามารถตอบคำถามของเจ้าได้ทั้งหมดหรอกนะงั้นเหรอจอมเวทในโลกนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยหรือยังไงกันการลักพาตัวขุนนางมาแบบนี้น่ะเจ้าคิดว่าเรื่องมันจะจบไม่ง่ายหรอหากเจ้าไม่อยากมีสงครามระหว่างจอมเวทกับราชวงศ์แล้วล่ะก็รีบพาข้ากลับไปที่เดิมซะเจ้าหนูเจ้าพูดมากเกินไปแล้วนะแล้วทางจอมเวทก็ได้ใช้วิชาอะไรบางอย่างทำให้ทางดูเวทน่ะถึงก็ขุบปากนิ่งหลังจากนั้นยังบังคับให้ทางดูเวทนั้นมาเก็บไม้และก่อกองไฟให้เขาอีกและแค่นั้นยังไม่พอยังสั่งให้ดูเวทน่ะรีบย่างเนื้อซะดูเวทก็ไม่สามารถขัดขืนทางโพโสท่านนี้ได้เลยได้แต่ยอมทำตามไปแต่โดยดีเพราะว่าโดนเวทมนต์บังคับแล้วนะและหลังจากนั้นดูเวทก็ได้กลิ่นของวายที่ทางผู้อาวุโสท่านนี้กำลังนั่งดื่มอยู่ซึ่งมันทำมาจากผลไม้พริกหยวกและเมล็ดดาทุลาดูเวทเตียนอย่างนั้นเขาจึงได้ยิ้มออกมาและวางแผนจะทำอะไรบางอย่างเขาได้เติมส่วนผสมพิเศษใส่ลงไปในเนื้อหวังว่าจะให้ทางผู้อาวุโสท่านนี้น่ะได้กินมันหลังจากนั้นเขาจะต้องหลับเป็นตายอย่างแน่นอนซึ่งดูเหมือนว่าอาหารในทางดูเวททำนั้นจะถูกปากทางจอมเวทท่านนี้ไปอย่างมากเจ้าน่าจะเป็นเชฟมากกว่ามาเป็นราช
วงศ์อีกนะถึงข้าจะเป็นเชฟไปก็โดนเจ้าลักพาตัวมาอยู่ดีแหละดีละตอนนี้เรามาพูดเรื่องคริสตัลนี้กันจะดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ทางผู้อาวุโสก็ไม่ได้บอกอะไรไปพร้อมก็สั่งให้ทางดูเวทนอนซะเถอะซึ่งดูเวทถึงแม้จะไม่อยากทำตามก็เถอะแต่ถูกเวทมนต์นั้นควบคุมอยู่เขาจึงจำใจนอนแต่โดยดีและเช้าวันต่อมาในตอนนี้ดูเวทเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบกับทางผู้อาวุโสหรือจอมเวทที่เขากำลังนอนหลับอยู่เพราะฤทธิ์อัมพาตของอาหารที่ทางดูเวทนั้นได้ปรุงให้ไปดูเวทที่เห็นว่าผู้อาวุโสนั้นยังหลับอยู่เขาจึงได้ย่องแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกวายผสมกับสูตรเด็ดของข้านิดหน่อยดีละเจ้าคงจะหลับไปจนกว่าพรุ่งนี้เช้าเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าทางผู้อาวุโสเขาจะแกล้งหลับเพียงเท่านั้นดูเวทได้วิ่งออกไปที่ริมแม่น้ำพร้อมกับพบกับเหล่าทหารกลุ่มหนึ่งเขาจึงได้รีบทำการเรียกเหล่าทหารพวกนั้นแต่เหมือนว่าจะไม่มีใครได้ยินเขาเลยแล้วทางผู้อาวุโสก็ได้เรียกกับทางดูเวทเงียบๆซะได้รีบกลับเข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้และจู่ๆขาของดูเวทเขาก็ได้ขยับไปเองเขาได้ซอยยิกถอยหลังและกลับไปหาทางจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งทางจอมเวทหรือทางผู้อาวุโสก็ได้ชื่นชมทางดูเวทเก่งมากเลยล่ะที่สามารถทำโพชั่นแบบนั้นได้โพชั่นที่มีฤทธิ์ทำให้เป็นอัมพาตแต่ลืมไปมันไม่สามารถใช้ได้ผลกับข้าหรอกนะถึงแม้จะมีรสชาติที่ดีก็เถอะรีบขึ้นมาและตามข้ามาซะแล้วพาแกตัดมาที่ทางหมาเต๋อซึ่งเขาได้เตรียมถ้วยรางวัลมาให้กับทางดูเวทเพราะว่าพิธีการแข่งขันต่อไปดูเวทจำเป็นจะต้องขึ้นมามอบถ้วยรางวัลในครั้งนี้แต่หลังจากที่มาถึงกลับไม่พบกับนายน้อยของเขาเลยมีเพียงเนื้อที่ถูกตั้งไว้จนไม่เกรียมไปหมดแล้วหลังจากนั้นก็ได้พบกับจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งข้างในเขียนว่าข้าดูเวทโรลิงถูกจอมเวทลักพาตัวไปมีนำซ้ำตราสัญลักษณ์นี้เหมือนจะเป็นของจอมเวทจริงๆแหละนะหลังจากนั้นทางมาเตอร์ไม่รอช้ารีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งข่าวให้กับทุกคนทราบอย่างไวนายน้อยของข้าถูกลักพาตัวไปอีกแล้วหรอทำไมนายน้อยถึงถูกจ้องเอาชีวิตแบบนี้อีกแล้วล่ะหลังจากนั้นก็ได้ส่งต่อจดหมายนี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็มาถึงทางพ่อของทางดูเวทหลังจากที่เขาได้อ่านจดหมายเขาถึงกับกลุ้มจัดเดี๋ยวก่อนนะดูเวทเพิ่งถูกลักพาตัวไปไม่นานมานี้ตอนนี้ยังจะถูกลักพาตัวอีกแล้วอย่างนั้นหรอแม้ลูกชายข้าจะเป็นคนไร้ประโยชน์แต่พวกมันก็ยังไม่ยอมเลิกลากับตระกูลโรลลิงของข้าซึ่งทางผู้ติดตามก็ได้พูดว่านายท่านไม่รู้ครั้งนี้เป็นพรหรือคำสาปกันแน่ท่านดูที่เครื่องหมายตรงนั้นสิซึ่งเครื่องหมายนี้ดูเหมือนทางเรมอนเขาก็จะรู้จักไปอย่างดีและเขาก็ได้พูดว่าเรื่องในครั้งนี้นะพ่อก่อนเถอะขนาดลูกชายของข้าถูกจับตัวไปฝ่าบาทยังไม่คิดที่จะทำอะไรเลยและภาพก็ตัดกลับมาที่ทางดูเวทได้ควบม้าไปณสถานที่แห่งหนึ่งพร้อมกับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่หลังจากนั้นก็ได้มาถึงอาณาจักรนอร์ทวันในปี 1961 ซึ่งที่นี่จะมีหิมะปกคลุมเป็นจำนวนมากหลังจากที่ดูเวทได้ข้ามผ่านมาสักพักเขาก็ได้เกิดอาการที่สั่นหนาวและทันใดนั้นเขาก็ได้พลาดท่าร่วงหล่นลงมาจากม้าซึ่งทำเอาผู้อาวุโสจอมเวทถึงกับเซ็งไปเลยกับความอ่อนแอของทายาทตระกูลโรลลิงทั้งที่ตระกูลนี้เป็นถึงปรมาจารย์แห่งการต่อสู้เจ้าหนูเลมอนคงจะผิดหวังกับตัวเจ้ามากเลยนะดูเวทนั้นก็ได้เจ็บใจแต่ไม่สามารถทำอะไรได้และเขากำลังเดินออกไปและทางผู้อาวุโสก็ได้บอกว่าข้าจะสอนเจ้าเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะแล้วเขาก็เริ่มรายเวทควบคุมใส่ทางดูเวทและให้ดูเวทออกมาเต้นท่าแปลกๆในการดัดกระดูกดัดซ้ายดัดขวาดัดไปดัดมาและหลังจากที่ดูเวทได้ดัดทุกท่าจนเสร็จสิ้นนั้นเขาก็ได้โมโหทางผู้อาวุโสท่านนี้ไปอย่างมากเจ้าไอ้สารเลวคิดจะหักกระดูกของข้าให้ตายไปเลยหรือยังไงกันฮะแต่ทางผู้อาวุโสกลับตอบมาว่าไม่หนาวแล้วอย่างนั้นหรือดีเราเดินทางกันต่อดีกว่านะเจ้าหนูซึ่งทางดูเวทก็เพิ่งจะสัมผัสได้จริงสิทำไมร่างกายของข้าถึงไม่หนาวเลยล่ะเหมือนมีสายลมหมุนอยู่รอบตัวข้าซึ่งมันก็ค่อนข้างอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆด้วยแล้วผู้อาวุโสยังบอกมาอีกว่ายิ่งไปทางเหนือมากเท่าไหร่ยิ่งหนาวมากเท่านั้นเจ้าจะต้องทำแบบนั้นในทุกๆวันดูเวทก็ไม่อยากทำหรอกนะเจ้าคิดว่าข้าจะทำตามเจ้าอย่างนั้นหรอไม่ใช่ข้าแต่เป็นโชคชะตาต่างหากล่ะและหลังจากนั้นดูเวทก็ยังคงต้องเต้นรำแบบนี้อยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าจะบ่นใส่ทางผู้อาวุโสมากก็เถอะแต่เขาก็ยังทำตามแต่โดยดีเพราะไม่อย่างนั้นคงได้แข่งตายอย่างแน่นอนแล้วผู้อาวุโสเขาก็ได้มาพร้อมกับเกวียนที่มีหมาคอยลากเอาไว้แล้วก็เอาชุดให้กับทางดูเวทได้สวมใส่นี่ใส่นี่ซะดูเวทก็ยิ่งจะสงสัยในเมื่อเจ้าเป็นจอมเวทผู้สูงส่งเหตุใดจึงไม่บินไปเลยล่ะทำไมต้องมาทำอะไรให้เสียเวลาแบบนี้
ท่านผู้อาวุโสจึงได้ตอบไปว่าสถานที่ที่เราจะไปนั้นพิเศษมากเพราะฉะนั้นการบินไปในที่ไกลๆน่ะมันกินพลังเวทของข้ามากเกินไปแถมอีกอย่างหนึ่งข้าจะต้องเก็บพลังเวทเอาไว้เพื่อไปที่นั่นด้วยถึงดูเวทจะไม่เข้าใจก็เถอะแต่ที่สำคัญน่ะดูเวทยังคงสงสัยอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเจ้าจะพาข้าไปที่ไหนกันแน่เมื่อไหร่จะยอมบอกข้าสักทีล่ะแต่ทางผู้อาวุโสก็ไม่ได้ตอบอะไรไปและเขาก็ได้ว่าดูเวทน่ะขึ้นมาบนนี้ซะแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันต่อและในที่สุดเขาก็ได้มาถึงหน้าทางเข้าอะไรสักอย่างซึ่งเหล่าทหารก็ได้เปิดประตูและลิฟต์ให้กับผู้อาวุโสและก็ทางดูเวทนั้นได้เข้าไปด้านในหลังจากนั้นหัวหน้าทหารก็ได้เดินมาต้อนรับทางผู้อาวุโสหรือจอมเวทเขาก็ได้เรียนว่าท่านสุภาพบุรุษข้ามีเอกสารรับรองจากสมาคมเวทมนต์ให้สิทธิ์ข้าได้เข้าไปในป่าน้ำแข็งหลังจากที่ทางหัวหน้าทหารนั้นได้อ่านจดหมายฉบับนั้นเขานั้นถึงกับตกใจอายุ100 ปีแถมยังมีตราสัญลักษณ์นี่อีกพวกเขาจึงได้รีบทำความเคารพและปล่อยให้ทางผู้อาวุโสและก็ทางดูเวทน่ะผ่านเข้าไปได้ยินดีต้อนรับท่านจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เราขอต้อนรับสู่ป่าน้ำแข็งเราคือกองการพายุเหนือของจักรวรรดิหน่วยลาดตระเวนที่27กรมทหารราบหมาป่าขาวยินดีต้อนรับและหลังจากที่ทางดูเวทและก็ผู้อาวุโสได้ผ่านไปนั้นลูกน้องของทหารก็ได้มาถามหัวหน้าว่าหัวหน้าตรงคำลงนามนั้นมันเป็นของราชาออกัสตินที่5ซึ่งเขาเสียชีวิตไปมากกว่า60 ปีแล้วนะส่วนอีกท่านคือซูริเดียท่านเองก็เสียชีวิตไปเมื่อ40 ปีที่แล้วซึ่งภาพก็ได้ตัดมาที่ทางดูเวทได้ถามผู้อาวุโสไปว่าใบรับรองนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่แต่เหมือนมันจะเป็นของจริงแหละนะแถมมันก็จะหมดอายุในวันนี้แล้วด้วยแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นหลังจากที่ทางดูเวทได้เดินทางกับผู้อาวุโสมาสักพักนี่ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วผู้อาวุโสจึงได้บอกให้ดูเวทนะเราจะพักกันที่นี่รีบกางเต็นท์ซะเถอะและเขาก็ได้เริ่มไล่เวทมนต์อะไรบางอย่างออกมาดูเวทนั้นก็ได้สงสัยไอ้ตาเท่านี้มันคิดจะทำอะไรของมันอีกแล้วเนี่ยซึ่งเหล่าน้องหมานั้นรู้สึกจะตื่นตระหนกและสั่นกลัวกับของที่ออกมาจากในโหลแก้วซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีหมอกสีเขียวปกคลุมโดยทั่วและทางผู้อาวุโสก็ได้ไปบอกกับเรามาน้อยว่าไม่ต้องกังวลไปไม่มีอะไรน่ากังวลหรอกนะแล้วเขาก็ได้รีบเซกกล้องไฟออกมาด้วยซึ่งดูเวทก็ได้สงสัยว่าเจ้าน่ะทำอะไรกันแน่ผู้อาวุโสก็ได้แต่บอกว่าเจ้าอย่ารู้จะดีกว่านะหากเจ้ารู้ไปคืนนี้คงจะนอนไม่หลับอย่างแน่นอนซึ่งนี่แหละยิ่งทำให้ดูเวทนอนไม่หลับยิ่งเจ้าไม่บอกข้านั่นแหละข้ายิ่งจะนอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอและเขาก็ได้บอกความจริงกับทางดูเวทว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราในตอนนี้น่ะมันคืออึของมังกรยังไงล่ะอึของมังกรอย่างนั้นเหรอและเจ้าเอามันออกมาทำไมล่ะซึ่งมันมีไว้คอยป้องกันไม่ให้สัตว์อสูรตัวอื่นน่ะเข้ามายามกลายเกี่ยวกับในอาณาเขตแห่งนี้มันเป็นตัวช่วยขับไล่อสูรชั้นดีเลยล่ะเจ้าคงไม่รังเกียจหรอกนะเว้นแต่เจ้าอยากจะเป็นเหมือนกับพวกนักผจญภัยโง่ๆแล้วกลายเป็นอาหารของสัตว์อสูรพวกนั้นน่ะซึ่งดูเวทก็ยิ่งสงสัยทั้งที่เจ้ามีพลังที่แกร่งกล้าขนาดนั้นเหตุใดยังต้องกลัวสัตว์อสูรอีกเล่าข้าแค่ไม่อยากถูกแมลงรุมตอมทั้งคืนเท่านั้นแหละข้าบอกเจ้าไปแล้วนี่ก่อนจะถึงสถานที่แห่งนั้นข้าต้องเก็บพลังเวทของข้าให้มากที่สุดเอาล่ะถ้าเจ้าไม่อยากถูกแช่แข็งตายกลายเป็นไอติมกลางคืนแล้วก็จงไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายซะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในระหว่างที่ดูเวทได้เข้าไปนอนอยู่เขารู้สึกปวดฉี่จึงได้ลุกขึ้นออกมาแล้วก็เผลอบังเอิญเดินออกไปนอกอาณาเขตซึ่งผู้อาวุโสก็กำลังหลับอยู่เขาได้เดินออกไปนอกอาณาเขตโดยที่ไม่รู้ตัวและหลังจากที่เขาฉี่เสร็จเขาก็ได้พบกับเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบุกโจมตีมาซึ่งอันดับแรกก็จะมีลูกธนูยิงเข้ามาซึ่งทันใดนั้นดูเวทก็เพิ่งจะรู้สึกตัวเวนเอ้ยและทำไมข้าถึงออกมานอกอาณาเขตล่ะและเขาก็ได้พบกับเหล่านักผจญภัยคนหนึ่งซึ่งได้วิ่งมาอย่างทุลักทุเลแล้วก็บอกดูเวทว่ารีบหนีไปสัตว์อสูรกำลังไล่ตามข้าอยู่แต่ดูเวทที่เห็นคนกำลังเดือดร้อนเขาไม่อาจเมินเฉยได้หรอกนะเขาได้รีบเข้าไปพยุงตัวแล้วก็บอกว่าข้างหน้าน่ะมีที่ที่ปลอดภัยอยู่รีบไปเร็วแต่เหมือนจะช้าไปแล้วหลังจากนั้นสัตว์อสูรมีตัวใหญ่ยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวออกมามันได้คำรามอย่างโหดเหี้ยมทางนักผจญภัยท่านนี้ไม่อยากให้ดูเวทนะจะต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาจึงอาสาที่จะสกัดกั้นทางสัตว์อสูรตัวนี้ไว้ให้เองแล้วบอกดูเวทว่าไม่ต้องสนใจข้ารีบไปซะเถอะแล้วในระหว่างนั้นเองทางดูเวทจึงได้ตะโกนเรียกท่านผู้อาวุโสเจ้าไม่คิดจะออกมาช่วยเลยหรือยังไงกันศีลธรรมของเจ้าไปอยู่ที่ไหนหมดแล้วผู้อาวุโสก็ได้พูดว่าข้าเกลียดปัญหาและข้าก็ไม่อยากเจอผู้คนเดี๋ยวข้าจะกลับมาหาเจ้าที่หลังแล้วทางดูเวทคือถึงกับโกรธจัดจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเจ้ายังมีศีลธรรมอยู่บ้างหรือเปล่ามาหนีในเวลาแบบนี้เนี่ย
ละนะแล้วทางนักผจญภัยคนนั้นก็ได้ถูกทางสัตว์อสูรน่ะแทงทะลุตัวไปซึ่งก่อนที่มันจะกินทางนักผจญภัยคนนี้น่ะนักผจญภัยได้บอกกับดูเวทว่าข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะเพราะฉะนั้นหนีไปซะเถอะดูเวทนั้นถึงก็สงสารทั้งที่อยู่ในเวลาแบบนี้ยังจะคิดถึงแต่คนอื่นดีอย่างนั้นหรอซึ่งดูเวทคิดว่าชายคนนี้นะคือลูกผู้ชายตัวจริงเลยล่ะเพราะฉะนั้นจะปล่อยผ่านไม่ได้หรอกนะดูเวทจึงได้กลายร่างกลายเป็นปีศาจแล้วก็เริ่มใช้วิชาตีโจมตีทั้งสัตว์อสูรตัวนี้เขาได้เข้าไปปะทะกับมันใช้ทั้งเวทเร่งความเร็วทั้งเวทโจมตีด้วยไฟแต่เหมือนมันจะไม่สะทกสะท้านเลยล่ะหลังจากนั้นดูเวทจึงได้เปลี่ยนเป็นการโจมตีด้วยดาบแต่เหมือนมันก็จะไม่ได้ผลเหมือนกันเขาจึงได้ใช้เวททำให้มันมึนงงแล้วก็เริ่มใช้ดาบนะเสียบแทงเข้าไปที่ตัวมันเรื่อยๆแต่เหมือนจะยังไม่เพียงพอเขาจึงได้รีบยัดเวทเพลิงขนาดใหญ่โจมตีใส่ไปที่มันแต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้นะมันจะได้ผลในที่สุดดูเวทก็สามารถจัดการมันจนได้ถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บก็เถอะแถมยังช่วยเหลือทางนักผจญภัยคนนั้นมาได้อีกนักผจญภัยที่เห็นว่าดูเวทสามารถจัดการกับสัตว์อสูรตัวนี้ได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังเขานั้นถึงกับพระเจ้าฆ่าสัตว์อสูรระดับนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นหรอแล้วก็ได้จบตอนที่9ตอนที่10เปิดมาซึ่งในตอนนี้ทางดูเวทได้พาทหารที่เขาได้เจอก่อนหน้านี้นั้นกำลังเดินทางไปที่แดนสักแห่งอยู่ซึ่งเขาได้เอาสโนว์บอร์ดออกมาด้วยซึ่งชายคนดังกล่าวนั้นถึงก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดเลยว่าสิ่งนี้จะเคลื่อนที่บนหิมะได้ไวขนาดนี้นะถึงเขาถึงกับชมความสามารถของทางดูเวทไปเลยล่ะซึ่งดูเวทก็ได้บอกเขาไปว่าไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นหรอกในตอนนี้เราเป็นสหายกันแล้วนะแต่ทันใดนั้นดูเวทกลับถูกกระไดดึงขาขึ้นไปซึ่งทางชายคนนี้น่ะเขาได้ดูเวทว่าวอลเกอร์เดี๋ยวข้าจะเป็นคนช่วยเจ้าเองแต่เหมือนกับว่าเขาเองก็จะถูกจับเองเหมือนกันและทันใดนั้นก็ได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นมาซึ่งพวกมันนี่แหละเป็นคนที่วางกับดักคนนี้เอาไว้แล้วพาไปตัดมาที่กองโจรของพวกมันที่นี่มีทหารจำนวนมากมายเลยทีเดียวพวกมันได้จัดการกับมอนสเตอร์และกำลังนั่งกินอาหารกันอย่างสบายใจแล้วหลังจากที่ดูเวทได้มาถึงพวกมันนั้นถึงก็หัวเราะไปเลยพร้อมกับถามคนที่จับตัวดูเวทมาว่าเจ้าบ้าไปแล้วหรือไงทำไมถึงได้จับตัวเด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมาแบบนี้ซึ่งชายที่มากับทางดูเวทเขาก็ได้พูดว่าข้ารู้จักตานั้นเขาคงเป็นทหารรับจ้างม้าป่าหิมะสินะซึ่งไอ้ตาเดียวมันจึงได้รายงานกับหัวหน้าไปว่าข้าจับคนนอกไปได้2 คนครับเจ้ายังไงกับมันดีล่ะซึ่งหัวหน้าของมันนั้นดูแข็งขรึมเลยเหี้ยมโหดไปอย่างมากมันได้เหลือบมามองที่ดูเวทแล้วก็บอกลูกน้องมันไปว่าโยนมันออกไปซะถ้าไม่มีน้ำและอาหารมันไม่จำเป็นสำหรับที่นี่หรอกแต่ดูเวทนั้นกลับพูดกับหัวหน้าของมันเจ้าเป็นหัวหน้าของที่นี่อย่างนั้นหรือแล้วลูกน้องมันก็ได้รีบโชว์ความโอ้อวดความยิ่งใหญ่หัวหน้ามันนี่คือหัวหน้าทหารรับจ้างหมาป่าหิมะของพวกเราหัวหน้าไบริสซึ่งไอทหารที่มากับดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นเขานั้นถึงก็ตกใจเลยเพราะดูเหมือนว่าชายคนนี้น่ะจะเป็นทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งที่สุดในทางเหนือไบริสบุตรแห่งสายลมคนนั้นอย่างนั้นหรอสิ่งดูเวทที่ได้รู้อย่างนั้นเขาจึงรีบทำข้อตกลงบางทีแล้วเราอาจจะพึ่งพากันได้ก็ได้นะแต่หัวหน้าของมันยังไม่ทันได้พูดอะไรลูกน้องก็ได้รีบแขวะได้พูดขึ้นมาว่าไอ้หนูเจ้าคิดจะช่วยอะไรเราได้เป็นแค่กระจอกจะมาล้างโถชีพวกเราอย่างนั้นหรือซึ่งไอทหารที่มากับดูเวทเขาก็ได้บอกกับดูเวทว่าอย่าได้สร้างปัญหาเถอะเขาไม่ใช่คนที่เราจะคุยได้ง่ายๆนะซึ่งไอหมอนี่เขามีชื่อว่าดาราเนียเจ้าอยากจะอยู่กับพวกเขาหรือจะตกเป็นอาหารของสัตว์อสูรพวกนั้นกันล่ะสิ่งที่นี่นะมันจะมีความปลอดภัยมากกว่าอยู่ข้างนอกนะและดูเวทก็ได้โชว์พลังเวทโดยการจัดการกับลูกน้องของทหารรับจ้างจบมันนั่นหล่อละลิวเพื่อแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าเขานะเป็นจอมเวทนะโทษทีนะฉี่ของเจ้าคงจะต้องรับผิดชอบกันเอาเองล่ะทุกคนนั้นถึงกับตกใจจอมเวทแล้วทางหัวหน้าของมันก็ได้รีบพาทางดูเวทนะเข้าไปในห้องพักพร้อมกับหยิบเหล้าของดีชันเลอร์ส่งให้กับดูเวทด้วยนะนี่เป็นของที่ดีที่สุดทางตอนเหนือเลยล่ะดูเวทแค่ดมมันถึงกับอ้วกจะพุงแล้วมันก็ได้หัวเราะออกมาเจ้าจอมเวทเจ้าชื่ออะไรหรือช่วยบอกนามของเจ้าให้ข้ารู้หน่อยจะได้ไหมแล้วดูเวทก็ได้แถไปว่าข้าชื่อวอลเกอร์นะวอลเกอร์อย่างนั้นหรือเป็นชื่อที่แปลกดีจริงๆมันเป็นแค่นามเฉยๆนะซึ่งทางหัวหน้าไบริสเขาก็ได้รีบยิงเข้าไปเดินอย่างไวจอมมาที่นี่เพื่อตามล่าสัตว์อสูรอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะข้ากำลังตามล่างูหลาม3 ตาอยู่นะอย่างงั้นเองหรืองูหลาม3 ตาเป็นหนึ่งในสัตว์อสูรที่ดุร้ายที่สุดในป่าน้ำแข็งแห่งนี้ว่ากันว่าหากมีสิ่งมีชีวิตตัวไหนได้มองตามมันแล้วทุกตัวจะได้กลายเป็นหินน่ะซึ่งทางทหารดาเนียก็ได้รีบแนะนำตัวมาว่าข้าคือหัวหน้าผู้คุ้มกันขององค์หญิงลิสซึ่งในตอนนี้อาการขององค์หญิงกำลังป่วยหนักบางคนบอกว่าดวงตาของงูหลาม3 ตานั้นช่วยรักษาโรคนี้ได้ว่าแต่ท่านรู้หรือไม่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันล่ะและทางไบริสก็ได้ตอบมาว่าสัตว์อสูรระดับสูงงูหลาม3 ตามันคงจะเคลื่อนไหวอยู่ในใจกลางของป่านี้เท่านั้นซึ่งตรงนั้นเป็นเขตมรณะเลยล่ะไม่ว่าใครที่เข้าไปก็ยากที่จะรอดออกมาได้แต่จะว่าไปเนื่องจากพวกเราก็จะไป
ทางนั้นเหมือนกันงั้นเรามาทำข้อตกลงกันหน่อยจะดีกว่าไหมล่ะท่านจอมเวย์และเขาก็ได้มอบแผนที่ซึ่งเขาได้เป็นคนเขียนมันขึ้นมาเองตลอด20 ปีที่เขาอาศัยอยู่ที่เขตนี้ซึ่งมันน่าจะมีประโยชน์สำหรับดูเวสและคนที่จะเข้ามาที่นี่เป็นอย่างมากดูเวสได้รับมันและถามถึงเงื่อนไขว่าต้องการอะไรกันล่ะซึ่งทางไบเดตจะได้พูดว่าข้ามี2เงื่อนไขพวกข้าจะไปที่ทะเลสาบเกรทาวซึ่งหากเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ข้าอยากจะให้เจ้าช่วยได้ไม่มีปัญหาแล้วเงื่อนไขที่2ล่ะเงื่อนไขที่2ถึงแม้ว่าข้าจะทำงานเป็นหัวหน้าของทหารรับจ้างก็จริงแต่เรือนนักผจญภัยในตัวของข้ามันเรียกร้องข้าวางแผนที่จะเกษียณตัวเองและไปอยู่ในทะเลสาบทางตอนเหนือน่ะข้าอยากจะสำรวจแผนที่ที่ไม่รู้จักที่นั่นและก็ตายอย่างนักผจญภัยดีกว่าต้องตายติดเตียงซึ่งข้าหลักเคารพคนเช่นเจ้าจริงๆเลยนะทั้งที่อายุยังน้อยแต่กลับได้เป็นถึงจอมเวทเงื่อนไขที่2ก็คือเมื่อข้าลาออกจากหน่วยทหารรับจ้างหิมะนี้แล้วหากพี่น้องในหน่วยของข้าต้องการความช่วยเหลือได้โปรดช่วยเหลือพวกเขาด้วยเถิดซึ่งดูเวทก็ได้คิดอยู่สักพักและก็ได้รีบตอบตกลงไปเป็นอันว่าตกลงแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเขากำลังดูอยู่เลยล่ะว่าดูเวทในตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่พร้อมกับลุกขึ้นและเดินทางมาที่ไหนสักแห่งและพาแกตัดมาที่พวกของดูเวท10 วันต่อจากนั้นพวกเขาได้เดินทางมาถึงทะเลสาบที่ว่านั้นแล้วซึ่งที่นี่นะเป็นทะเลสาบที่สวยสดงดงามเป็นอย่างมากขนาดดูเวทเองเขายังอยากอยู่ที่นี่เลยล่ะหลังจากที่พวกเขาได้ตั้งแคมป์กันเสร็จทางหัวหน้าไบรีจึงได้สั่งให้ทุกคนนั้นอย่าตั้งแคมป์ใกล้ทะเลสาบมากเกินไปและให้จัดคนออกไปสำรวจรอบๆซะซึ่งในระหว่างนั้นเองลูกน้องคนสนิทของทางหัวหน้าไบรีมันก็ได้ออกไปสำรวจหาปลานะซึ่งมันได้เจอปลาตัวหนึ่งด้วยหลังจากที่ทางหัวหน้าไบรีที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงได้รีบวิ่งไปหาชายคนนั้นอย่างไวแล้วก็บอกว่ารีบถอยห่างจากตัวนั้นซะแต่ดูเหมือนมันจะช้าไปแล้วนะชายคนนั้นมันได้หยิบปลาขึ้นมาซึ่งปลาตัวนั้นน่ะเหมือนมันจะเป็นปีศาจมันได้อาปากและเจาะกระโหลกของชายคนนี้พร้อมกับสูบเลือดออกไปจนชายคนนี้ได้นอนแน่นิ่งและเสียชีวิตทางหัวหน้าไบรีที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบสั่งให้ลูกน้องทุกคนน่ะรีบถอยห่างจากที่นี่อย่างน้อย50 เมตรแล้วภาพก็ตัดมาที่ดูเวสกำลังนั่งชมวิวอย่างสบายใจเฉิบอยู่เลยล่ะและทางเซเมลก็ได้ปรากฏตัวขึ้นดูเวสได้ถามเซเมลว่านี่เจ้าเองงั้นหรอเจ้าหายไปไหนมาล่ะซึ่งทางเซเมลก็ได้ตอบไปว่าก็แกดับพ่อมดคนนั้นน่ะเขามีความสามารถในการตรวจสอบจิตวิญญาณของข้าได้ข้าจึงจำเป็นต้องออกไปซ่อนตัวสักพักและอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่เพิ่งจะโผล่มาตอนนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าหากคนอื่นเห็นทางดูเวสกำลังพูดคุยกับอากาศอยู่ทางเซเมลกลัวว่าทางดูเวสน่ะจะถูกมองว่าเป็นบ้านน่ะสิซึ่งนี่แหละคือเหตุผลทั้งหมดแถมอีกอย่างดานาเนียก็ตัวติดดูเวสตลอดเลยจึงไม่มีโอกาสให้เธอได้ปรากฏตัวมาเลยสักครั้งแต่หลังจากที่เธอปรากฏตัวมานั้นเธอกลับบอกว่าทำไมไม่รู้ที่นี่กลับรู้สึกคุ้นเคยเราก็เคยมาที่นี่มาก่อนดูเวสนั้นเธอก็สงสัยเจ้าถูกผนึกในภาพวาดมากกว่า200 ปีนะเหตุใดจึงคุ้นเคยกับที่นี่เล่าสิ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันเธอเพียงแค่พูดว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นนางแล้วภาพก็ตัดมาที่เหล่าทหารในระหว่างที่พวกมันกำลังออกสำรวจอยู่นั้นทหารคนหนึ่งก็ได้รู้สึกปวดท้องและขี้แตกแล้วนะเขาจึงได้เข้าไปปลดทุกข์แต่หลังจากที่ปลดทุกข์เสร็จนั้นกลับพบว่าทุกคนได้หายตัวไปหมดแล้วเขาจึงได้รีบออกตามหาแต่หลังจากได้ตามหาสักพักเขาก็ได้พบว่าทุกคนที่มาเขาในตอนนี้น่ะได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยทำเอาชายคนนี้นั้นถึงกับตกใจเหมือนกันจึงได้พยายามรีบวิ่งหนีแล้วนะแต่กลับมาชนกับใครบางคนซึ่งไอ้หมอนี่แหละคือคนที่ถูกจัดการไปก่อนหน้านี้เหมือนมันกำลังโดนอะไรสิงอยู่นะและเช้าวันต่อมาทุกคนเนี่ยพบศพคนที่ออกไปล่าตระเวนเมื่อคืนนี้ถามว่าทางหัวหน้าไบริตนั้นถึงกลุ้มไปเลยล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โดยเฉพาะทางดูเวสนะดูเวสเองก็สงสัยคนพวกนี้ขอไปเจออะไรมาอย่างนั้นหรอซึ่งทางหัวหน้าไบริตก็จะไม่รู้เหมือนกันลูกน้องคนหนึ่งจึงได้ถามว่าหรือว่าเกิดการทะเลาะกันในกลุ่มและหักหลังกันเองนะแต่ทางหัวหน้าไบริตนั้นเขาไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะถึงแม้พวกเขาจะเป็นคนพาลแต่ไม่มีทางหักหลังกันแน่นอนนี่จะต้องเป็นการโจมตีจากเหล่าอสูรอย่างแน่เขาจึงเคดีออกตามหามันและสั่งให้ทุกคนน่ะรีบตามเขามาซะแต่ทางดูเวสน่ะเหมือนเขาจะมีแผนอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนข้ามีแผนอยู่นะแล้วภาพก็ตัดมาตกดึกในคืนนั้นแผนของทางดูเวสก็คือจะให้ทหารคนหนึ่งเนี่ยไปนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำเพื่อเป็นตัวล่อสัตว์อสูรนะส่วนทุกคนก็ให้ไปซ่อนตัวอยู่รอบๆรอจังหวะและโอกาสที่เหมาะในการออกไปแล้วหลังจากที่เขานั่งเฝ้าอยู่สักพักทันใดนั้นก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังปรากฏตัวขึ้นมาทางทหารที่ถูกใช้เป็นเหยื่อล่อน่ะเขาจึงได้รีบปาคบเพลิงออกไปหลังจากได้ปาคบเพลิงไปนั้นก็ได้เจอกับเพื่อนทหารที่ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้มันได้พุ่งตัวเข้ามาหาชายคนดังกล่าวซึ่งดูเวสก็ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนนั่นมันซอมบี้ทุกคนจึงได้รีบกระโดดเข้าไปปะทะซึ่งพวกมันไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวมันได้ยกขยงกันเข้ามาเป็นกองทัพซึ่งใครก็ตามที่ถูกมันจับได้น่ะจะถูกสูบอะไรบางอย่างออกไปและจะกลายเป็นซอมบี้กันทั้งหมดซึ่งมีวิธีเดียวคนจ้องจัดการและสังหารมันให้หม
ดดูเวทได้ใช้เวทไฟของเขานั้นจากการสังหารมันไปทีละตัวส่วนทางพีเบิร์มหัวหน้าไบริดนะเขานั้นป่าเถื่อนเป็นอย่างมากความแข็งแกร่งนี้ท่านได้แต่ใดมาแล้วดูเวทกับหัวหน้าไบริดก็ได้ร่วมมือกันสู้ซึ่งพวกซอมบี้พวกนี้นะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลยเขาได้จัดการมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในที่สุดก็สามารถเอาชนะมันมาได้หมดแล้วนะแต่หลังจากนั้นก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นซึ่งหญิงสาวคนนี้ดูเหมือนเธอจะเป็นนางเงือกหรือตัวอะไรสักอย่างแหละนะเธอได้ร้องเพลงออกมาแล้วทันใดนั้นทุกคนก็ได้ตกอยู่ในมนต์สะกดของนางทุกคนได้เดินเข้าไปหานางเรื่อยๆรวมถึงทางดูเวทด้วยแหละนะแต่ดูเวทนะเขามีเซเมียที่อยู่ในตัวจึงได้รีบคืนสติตัวเองกลับมาได้เขาได้พยายามฉุดรั้งทุกคนไว้แต่เหมือนจะไม่เป็นผลแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทางดาราเนียหรือว่าทางหัวหน้าไบริดไม่มีใครยอมฟังและยอมหยุดเลยซึ่งในระหว่างที่พวกเขาเดินเข้าใกล้นางไปเรื่อยๆจู่ๆก็ได้มีซอมบี้กระโดดขึ้นมาหมายมันจะจัดการกับพวกเขาและดูดพลังไปซะแต่ก่อนหน้านั้นนะเซเมียลได้ปรากฏตัวออกมาและบอกว่านางคือไซเรนซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้รู้จักแต่เหมือนความคิดและหลายๆอย่างกำลังเล่นเข้ามาในหัวของเธอแล้วทันใดนั้นท่าทีของเธอก็ได้เปลี่ยนไปจู่ๆทางเซเมียลก็ได้เข้ามาจัดการกับฝูงซอมบี้ที่กำลังจะบุกมาหาทางดูเวทเองก็ถึงก็สงสัยทำไมเซเมียลถึงมีพลังเวทขนาดนี้กันล่ะซึ่งปกติแล้วเธอไม่น่าจะมีพลังอะไรเลยนะเซเมียลได้ใช้วงเวทและจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายมีหนำซ้ำยังไม่พอแค่นั้นเธอได้กรีดใส่และลบล้างพลังเวทของทางนางเงือกตัวนี้มันจึงได้รีบหนีลงไปในน้ำอย่างไวแล้วทุกคนก็ได้รู้จักมนต์สะกดแล้วก็ได้สลบลงไปซึ่งหลังจากนั้นร่างที่แท้จริงของมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาทางเซเมียลไม่รอช้าเขาได้ทำการจัดการมันซะกล้าดียังไงมาแสดงเวทมนต์ต่ำช้าแบบนั้นต่อหน้าข้าซึ่งเธอได้เริ่มใช้วงเวทแห่งดวงดาวดูเวทเองเธอก็ตกใจว่านั่นเซเมียลจริงอย่างนั้นหรอแต่ดูเหมือนเป็นคนละคนกันเลยนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่และเซเมียลก็ได้ใช้เวทมนต์แห่งดวงดาวนั้นจากการโจมตีสัตว์อสูรตัวนี้ภายในพริบตามันก็ได้ระเบิดซึ่งเธอสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายพร้อมกับได้รับแก่นแท้ของอสูรตัวนี้มาด้วยแต่นั่นนะไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการหรอกนะเธอได้เข้าไปหาทางดูเวทพร้อมกับพูดว่าแสกและก่อนที่เธอจะสลายหายตัวไปดูเวทนั้นถึงก็สงสัยแสกอย่างนั้นหรอหรือว่าแซกโรลลิงสามีของนักโหราศาสตร์คนนั้นหรือก็คือปู่ทวดของข้านั่นเองแล้วภาพก็ตามมาหลังจากนั้นหลังจากที่พวกของไบริดได้ฟื้นตื่นขึ้นมาเขาได้รีบทำความขอบคุณทางดูเวทนะที่ได้เข้ามาช่วยเขาพร้อมกับลูกน้องเอาไว้แถมยังจะมอบเงินให้กับดูเวทอีกแต่ดูเวทกลับพูดมาว่าหัวหน้าไบริดเราเป็นเพื่อนพ้องกันแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการช่วยเพื่อนข้าไม่ต้องการรับเงินหรอกอีกอย่างข้าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนมาด้วยแต่ว่าหัวหน้าไม่ว่ายังไงก็อยากจะมอบเงินก้อนนี้ให้กับดูเวทนะนี่ถือเป็นของขวัญอำลาจากเพื่อนแล้วกันแล้วพวกเขาก็ได้หัวเราะกันอย่างมีความสุขแล้วก็ได้จบตอนที่10ตอนที่11เปิดมาในตอนนี้ดูเวทกับดาราเนียเขากำลังเดินเข้าไปในป่าซึ่งเขานั้นก็คิดสงสัยอยู่ว่าทำไมที่นี่ถึงไม่มีมอนสเตอร์อยู่เลยล่ะและทันใดนั้นทางคู่ก็ได้มาพบกับกองอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้หิมะทางดาราเนียจึงได้รีบเข้ามาห้ามทางดูเวทเอาไว้นั่นมันหลุมศพหรือเปล่านะดูเหมือนว่าที่นี่จะเกิดเรื่องอันตรายขึ้นพวกเขาไม่รอช้ารีบเข้ามาเปิดหลุมศพดูเหมือนว่าหลุมศพนี้น่าจะตายมามากกว่า2วันแล้วด้วยแถมบาดแผลที่โดนแล้วก็ดาบที่หักอีกคงจะเป็นผู้ที่ใช้ดาบเหมือนกันแต่คนที่สามารถจัดการนางอัศวินได้ในดาบเดียวแบบนี้คงจะต้องไม่ใช่คนที่ธรรมดาอย่างแน่นอนดูเวทเองก็คิดอยู่เช่นกันเขาได้เอามือไปสัมผัสที่ชุดเกราะแล้วก็ไม่พบอะไรจึงเขาได้ถามดาราเนียไปว่าข้าได้ยินมาว่าหากอัศวินตายและสิ้นชีพในสนามรบเพื่อนของเขาจะถอดตราอัศวินและเอากลับไปที่โบสถ์ใช่หรือไม่ดาราเนียจึงได้พูดว่าใช่แล้วล่ะหรือว่าคนพวกนี้จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์จากวิหารแห่งแสงซึ่งทั้งคู่ก็ได้หันไปเห็นกับรอยบาดแผลที่เกิดจากรอยน้ำมนต์ทำเป็นตราสัญลักษณ์ของอัศวินแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ซึ่งนี่ก็คือเครื่องยืนยันตัวตนเหล่านั้นทางดาราเนียจึงได้คิดไปใหญ่โตว่าใครกันนะกล้าสังหารอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงดูเวทจึงได้พูดมาว่าดูท่าทางการเดินทางของเราคงจะไม่สงบสุขแล้วสิและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินไปเปิดหลุมศพเรื่อยๆแล้วก็ได้พบกับท่านลอร์ดโกเพเทอร์ซึ่งเขาคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอัศวินระดับที่8แถมยังแข็งแกร่งเลยทีเดียวแต่ชายคนนี้เองก็เหมือนกันเขาได้สู้กับใครบางคนและถูกจัดการภายในดาบเดียวอีกแล้วซึ่งคนนั้นคงจะต้องเป็นคนที่อยู่ระดับต้นๆของอาณาจักรใหญ่อย่างแน่นอนหากไม่เป็นอย่างนั้นคงจะไม่มีความสามารถมากพอจัดการกับอัศวินได้ขนาดนี้ดูเวทจึงได้เดินเข้าไปขุดคุยหลุมศพดูซึ่งทางดาราเนียก็ได้สวดขอร้องอ้อนวอนแก่พระเจ้าแล้วก็ได้สั่งดูเวทมาว่าอย่าไปรบกวนการหลับไหลของอัศวินผู้นี้สิแต่ดูเวทเขาก็ได้เข้าไปล้วงอะไรบางอย่างออกมาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็คือสมุดจดบันทึกบางทีแล้วอาจจะมีอะไรที่บอกได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้และทางเซเมียลก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพราะเธอชอบอ่านบันทึก
กเป็นที่สุดราวกับไดอารี่เลยนะไหนขอแอบดูด้วยสิไดอารี่ของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่น่ะแล้วพวกเขาก็ได้ทำการอ่านสมุดจดบันทึกซึ่งเนื้อความข้างในก็ได้เขียนเหตุผลที่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เข้ามาในป่าน้ำแข็งเขาเข้ามาตามหาอาชญากรคนหนึ่งที่ทางการนั้นต้องการซึ่งชายคนนั้นก็คือฮุสเซนดาเนียที่ได้ฟังชื่อนี้เขาถึงกับสะดุ้งเพราะฮุสเซนน่ะเขาคือลอร์ดฮุสเซนผู้ทรยศวิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์แถมเขายังเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับที่ 9ตั้งแต่ตอนอายุ 26แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินแล้วเมื่ออายุ 30ก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น3อัศวินหลักของวิหารแห่งแสงผู้คนทั่วโลกต่างนับถือเขาเพราะเขาน่ะถือว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะเลยล่ะว่าแต่ทำไมเขาถึงต้องมาฆ่าฟันกันเองอย่างนี้ล่ะและหลังจากนั้นดูเวทก็ได้เปิดไปเรื่อยๆแล้วก็ได้พบกับ1 ใน 3ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งแสง1 คนก่อกบฏ2 คนถูกสังหารตอนนี้เหลือเพียงแค่ฮุสเซนคนเดียวซึ่งนั่นหมายความว่าชายคนนั้นน่ะได้กลายเป็นอัศวินแห่งแสงที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้แล้วดาเนียดานถึงกับเข้าสู่ส่วนเซเมลน่ะเขาเริ่มเบื่อแล้วล่ะจะกี่ปีก็เจอแต่เรื่องอะไรแบบนี้มีแต่น้องเลือกเต้นไปหมดและหลังจากนั้นดูเวทเขาก็ได้คิดอยู่สักพักลองกับพูดว่าบางทีแล้วที่ศพอื่นอาจจะมีหลักฐานอย่างอื่นอยู่ด้วยก็ได้นะและทางดูเวทได้คิดที่จะไปค้นศพต่อแต่จู่ๆทางเซเมลก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ขาดสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงมากเลยล่ะช้าก่อนและทันใดนั้นหลุมศพก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งดูเหมือนว่าได้มีชายคนหนึ่งหลบซ่อนอยู่ใต้หลุมศพนั้นซึ่งเขาคนนี้ได้หัวเราะออกมาและโยนอะไรบางอย่างให้กับดูเวทพวกเจ้าต้องการหาของสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมเซเมลนั่นถึงกับพูดมาว่าชายคนนี้แข็งแกร่งและอันตรายเป็นอย่างมากสิ่งของที่เขาโยนให้ดูเวทนั่นก็คือคำสั่งของพระสันตะปาปาแถมที่ข้อมือของเขายังมีสัญลักษณ์อัศวินศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกด้วยซึ่งดูเวทก็รู้ได้เลยว่านี่แหละคือฮุสเซนคนที่ถูกตามล่าอยู่ในตอนนี้สินะซึ่งฮุสเซนก็เลยลุกขึ้นมาพร้อมกับหัวเราะเจ้าฉลาดมากเลยล่ะถูกต้องแล้วล่ะข้าคือฮุสเซนคนพวกนั้นน่าจะขุดหลุมศพแถวนั้นไปหมดแล้วเหลือเพียงแต่หลุมศพของสหายข้าทางฮุสเซนได้ชี้นิ้วเข้ามาใส่ทางดาเนียสแล้วก็โจมตีใส่เขาจนเขานั้นลอยละลิ้วดูเวทเองนั่นคือก็ตกใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะนี่เดี๋ยวรอความแข็งแกร่งของอัศวินระดับที่ 9ซึ่งเขาไม่มีทางเลือกเลยในตอนนี้เพราะทางฮุสเซนน่ะมันไม่อยากให้ใครมาเปิดเผยและรู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นขอโทษด้วยนะถึงข้าไม่มีความแค้นอะไรกับเจ้าแต่เจ้าจะต้องตายที่นี่ซะซึ่งดูเวทก็ได้อธิบายไปต่างๆนานาว่าตัวเขาน่ะไม่ใช่คนของโบสถ์และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยแต่ทางฮุสเซนน่ะก็ไม่สนใจอยู่ดียังไงเจ้าก็ต้องตายในที่นี้ดูเวทที่รู้ว่าการเจรจานั้นคงไม่ได้ผลเขาจึงได้หยิบขวดโจมตีด้วยเวทเพลิงแต่กลับถูกสกัดกั้นได้อย่างง่ายดายและดูเวทก็ได้โจมตีอีกครั้งด้วยเวทมึนงงซึ่งนี้เองก็ถูกสวนกลับมาได้เหมือนเดิมอ่อนแอยิ่งนักแล้วทันใดนั้นดูเวทก็ได้ถูกเวทมนต์ของตัวเองนะโจมตีเขาให้เขานั้นถึงกับพูดมาเลยว่าบางทีแล้วข้าจะเป็นคนแรกของโลกที่โดนเวทมนต์มึนงงของตัวเองเข้าและทันใดนั้นจู่ๆก็ได้มีใครยิงธนูเข้ามาใส่ทางฮุสเซนถึงแม้ฮุสเซนจะรับมันไว้ได้ก็เถอะแต่พอที่จะถ่วงเวลาและยื้อชีวิตทางดูเวทไว้ได้นิดหน่อยซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครคนที่ยิงธนูมานั้นคือทางดาราเนียนั่นเองซึ่งการยิงธนูของเขาทำเอาฮุสเซนนั้นถึงกับชื่นชมไปเลยล่ะฝีมือเยี่ยมยอดแต่ยังช้าไปหลายขุมและฮุสเซนก็ได้ปาธนูดอกนั้นกลับมาทำเอาเสียบทะลุต้นไม้ไปเลยล่ะนี่หนำซ้ำเขาเลยเหยียบกระแทกไปที่หน้าอกของทางดูเวทแล้วก็เรียบดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมาเจ้าต้องตายอยู่ที่นี่ข้ายังจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่และก่อนที่ฮุสเซนจะเสียบแทงทะลุดูเวทจู่ๆดูเวทก็ได้ว้าไปอยู่อีกที่หนึ่งถึงฮุสเซนที่อยู่นั้นจึงได้รีบปาดาบศักดิ์สิทธิ์โจมตีใส่ดูเวทแต่ดูเหมือนว่าจะมีเกราะเวทป้องกันระดับสูงอยู่ทางฮุสเซนเองก็ถึงก็ตกใจเหมือนกันและทันใดนั้นจู่ๆทางเซเมลก็ได้ปรากฏตัวออกมาสิ่งนี้จะเป็นเซเมลในอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเซ็กของข้าและทางเซเมลก็เลยเปิดลายวงเวทขนาดใหญ่ดวงดาวเพลิงแผดเผาโจมตีใส่ทางฮุสเซนนั้นยังไม่ยั้งแต่ฮุสเซนนั้นกลับเรียกกระบี่ออกมาและสกัดกั้นไว้ได้หมดถึงแม้ว่าเขาจะสงสัยเหมือนกันว่าใครกันแน่ที่โจมตีมาซึ่งทางเซเมลเองก็ไม่รอช้ารีบเรียกดวงดาวอัศนีโปรดมอบพลังให้แก่ข้าซึ่งเธอก็ได้ลอยขึ้นไปเหนือฟ้าเกิดเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่พร้อมกับสายฟ้าฟาดอัศนีทางฮุสเซนนั้นถึงก็พูดเหยียดย้ำเลยว่าเป็นถึงจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แต่แอบมาลอดโจมตีข้าแบบนี้ใจไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับข้าฮุสเซนผู้นี้อย่างนั้นหรือแต่ทางเซเมลก็ไม่สนใจเธอได้ปล่อยเวทสายฟ้าลงมาชำระล้างฮุสเซนเองเขาก็สามารถรับการโจมตีครั้งนี้ไว้ได้อีกแล้วแต่พลังทำลายล้างนี่นะเหมือนมันจะสูงแล้วไม่ใช่น้อยทำเอาฮูดของทางฮุสเซนน่ะได้เปิดออกฮุสเซนนั้นเริ่มได้โกรธจัดและในตอนนี้ขอได้ปักดาบศักดิ์สิทธิ์ลงสู่พื้นแล้วก็เริ่มรายเวทอะไรบางอย่างซึ่งดูเวทที่เห็น
น่ะเขาก็รู้ได้เลยว่ามันคงจะคิดจะทำอะไรบางอย่างแน่ๆเขาจึงได้รีบเตือนทั้งเซมิลว่ารีบหยุดเขาหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างซะเซมิลจึงได้ใช้เวทดวงดาวน้ำแข็งโจมตีเข้ามาแต่ทางฮุเซนน่ะก็ได้ไล่เวทป้องกันเอาไว้ก่อนและหลังจากที่ฮุเซนไล่เวทเสร็จเขาก็ได้ใช้นิ้วกรีดลงไปที่คมของดาบและหลังจากนั้นเขาก็ได้เอามันมาป้ายที่ตาของเขาและในที่สุดเขาก็สามารถมองเห็นทางเซมิลได้แล้วดูเวทเห็นท่าทีของฮุเซนนั้นเปลี่ยนไปเขาก็รู้ได้เลยว่านั่นคงจะมองเห็นทางเซมิลได้สิท่าแต่ดูเวทจะเตือนก็ไม่ทันแล้วเพราะทางฮุเซนน่ะมันได้ยิ้มออกมาอย่างโรคจิตและก็เริ่มโจมตีใส่เซมิลอย่างไม่ยั้งเซมิลได้สร้างบาเรียออกมา 3-4 ชั้นแต่เหมือนจะยังไม่พอหรอกบาเรียพวกนั้นได้ถูกทำลายจนหมดสิ้นซึ่งทางฮุเซนก็เลยพุ่งมาหาเธอด้วยความเร็วสูงด้วยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถฟันถูกตัวเซมิลได้อยู่ดีเซมิลได้ว้าร์ปหายไปมันได้รีบไล่โจมตีทางเซมิลได้ไล่เวทน้ำแข็งโจมตีไปเรื่อยๆและเธอยังได้ดึงต้นไม้แถวนั้นเข้ามาโจมตีใส่ทางฮุเซนอีกด้วยและหลังจากที่หลบหนีกันมาอยู่สักพักฮุเซนก็ได้ใช้กระบี่เข้ามาล้อมรอบทางเซมิลเอาไว้และแทงทะลุแขนของทางเซมิลเลยล่ะมันได้ยิ้มออกมาอย่างชอบใจแล้วทันใดนั้นเซมิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าอัศวินผู้แข็งแกร่งข้าไม่มีร่างกายให้เจ้าทำร้ายข้าได้หรอกนะและเซมิลก็ได้ดิมังเอกทางฮุเซนไป1 ครั้งฮุเซนนั้นถึงกับลอยละลื่นลงมาสู่พื้นดูเวทจึงได้พูดมาว่าจริงด้วยสิเซมิลเป็นแค่ภาพวิญญาณไม่มีร่างกายจริงๆสักหน่อยถึงแม้จะแข็งแกร่งแบบฮุเซนก็เถอะแต่ทำไมกลับถึงไม่รู้เรื่องนี้กันนะแต่ดูเหมือนว่าฮุเซนน่ะมันจะรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วในตอนที่เจ้าซ่อนตัวและใช้เวทมนต์สู้กับข้าในตอนนั้นข้าเองก็รู้แล้วล่ะว่าเจ้าใช้ร่างโคลนเพื่อมาสู้กับข้าถึงมันก็เป็นอย่างนั้นและดูเหมือนว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ของทางฮุเซนน่ะมันได้แทงทะลุไปถึงร่างจิตวิญญาณของทางเซมิลเลยด้วยเซมิลเองก็ถึงกับตกใจเธอได้พยายามที่จะดึงกระบี่นั้นออกแต่เหมือนว่ามันจะสายไปซะแล้วถึงแม้จะดึงออกได้แต่แขนของเธอน่ะก็ได้ขาดสะบั้นฮุเซนได้พูดว่าถึงแม้จะตัดแขนมันก็สายไปเพราะการโจมตีครั้งถัดไปของข้าน่ะมันจะรุนแรงขึ้นไป2 เท่าแล้วเซมิลก็ได้ลงมาหาทางดูเวทขอโทษด้วยนะเขาแข็งแกร่งเกินไปน่ะดูเวทก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจเพราะตัวเขาเองผิดที่เขาแท้ๆเขาไม่แน่มาที่ป่านี่เลยซึ่งทางเซมิลที่เห็นดูเวทกำลังโศกเศร้าอยู่เธอจึงได้รีบเร่นพลังของเธอนั้นรีบเสกแขนของเธอให้กลับคืนสู่สภาพเดิมพร้อมกับพูดว่าเจ้าไม่ต้องมาขอโทษข้าหรอกแล้วเธอก็ได้กลับเข้าไปต่อสู้กับทางฮุเซนอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้น่ะเธอได้เรียกดวงดาวแห่งสายลมโปรดมอบคมมีดที่ตัดผ่านได้ทุกสรรพสิ่งและทันใดนั้นก็ได้เกิดเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่โจมตีแถวนั้นไปทั่วใครก็ตามที่กล้ามาทำร้ายแสกของข้ามันต้องตายซึ่งการโจมตีของเธอในครั้งนี้นะทำเอาฮุเซนนั้นถึงก็ยอมรับได้เลยจอมเวทหญิงเจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆแต่เจ้าเอาชนะข้าโดยร่างโคลนของเจ้าไม่ได้หรอกนะและเขาก็ได้เรียกพยัคฆ์ออกมาพุ่งโจมตีใส่ทางเซมิลแต่ครั้งแรกนะเหมือนจะทะลุผ่านไปแล้วฮุเซนก็ไม่รอช้ารีบสวนกลับและโจมตีครั้งที่2อย่างด่วนแต่ในครั้งนี้นะตัวเขาเองก็จะพุ่งมาด้วยครั้งนี้เขาได้เสียบแทงทะลุหัวใจของทางเซมิลไปเลยล่ะข้าบอกเจ้าเลยไงว่าเจ้าเอาชนะข้าโดยร่างโคลนไม่ได้หรอกเซมิลได้จับดาบของทางฮุเซนเอาไว้แล้วก็ได้เวทได้บางอย่างกลายเป็นโซเข้ามาพันธนาการพร้อมกับพูดว่างั้นเจ้าก็ตายไปด้วยกันกับข้าสิดอกไม้เพลิงแบ่งบานซึ่งในตอนนี้ทางเซมิลเขาได้เริ่มเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นเพลิงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะหลอมรวมทั้งตัวเขาและก็ทางฮุเซนน่ะให้แหลกสลายและหายไปด้วยกันซึ่งในตอนนี้นะฮุเซนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วซึ่งทางดูเวทเองก็จะไม่ยอมให้ทางเซมิลน่ะทำอย่างนี้ไปอันขาดเพราะเซมิลน่ะจะต้องอยู่ต่อไปกับเขาแต่ดูเหมือนมันจะไม่ทันซะแล้วเพราะเวทมนต์ได้ถูกไล่ไปแล้วดูเวทได้เจ็บใจกับความไร้ความสามารถของตัวเองและทันใดนั้นเขาก็ได้นึกถึงทางน้องวิเวียนในตอนที่น้องน่ะได้จดเวทมนต์มาให้กับทางดูเวทซึ่งน้องได้บอกดูเวทว่าหากพลังเวทไม่พร้อมอย่าใช้มันเป็นอันขาดนะเขาจึงได้เริ่มไล่เวทอะไรบางอย่างออกมานักเดินทางแห่งการเวลาโปรดฟังเสียงเรียกของข้าขอรับพลังที่ไม่สิ้นสุดจากอนาคตเป็นของขวัญโปรดรับฟังเสียงของข้าด้วยเถิดได้โปรดย้อนเวลากลับไปซึ่งทางเซมิลนะก็ได้แต่ขอร้องให้ดูเวทนะหยุดเถอะอย่าทำแบบนั้นเลยหากเจ้าไล่เวทมนต์แบบนั้นมันจะทำร้ายตัวเจ้าเองด้วยนะซึ่งเวทมนต์ย้อนเวลานี้เหมือนจะเป็นเวทมนต์ขนาดใหญ่ซึ่งผู้ที่ไล่เวทมนต์นั้นมีความเสี่ยงสูงที่จะตายโดยเฉพาะทางดูเวทที่พลังเวทยังไม่กล้าแกร่งซึ่งหลังจากนั้นไม่นานดูเวทเขาเริ่มที่จะมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเพราะพลังเวทนี้นะเริ่มสูบชีวิตของเขาไปเรื่อยๆแต่ดูเวทก็จะไม่ยอมอยู่และทันใดนั้นนาฬิกาย้อนเวลาก็ได้ปรากฏขึ้นดูเวทได้ทุ่มกำลังอย่างสุดชีวิตยังไงซะเขาจะต้องย้อนเวลาและช่วยทางเซมิลให้ได้เซมิลนะเธอจะต้องอยู่ต่อไปเธอยังไม่ได้สอนเวทมนต์ดวงดาวให้กับข้าเลยนะถามเอาเซมิลนั้นถึงกับร้องไห้น้ำตานอ
และดูเวทก็ได้พูดว่าขอสละณบัดนี้แล้วการเวลาก็ได้เริ่มย้อนกลับทุกอย่างได้เริ่มย้อนกลับเข้าสู่สภาพเดิมช้าๆรวมถึงทางเซมิลและก็ทางฮุสเซนด้วยแต่หลังจากนั้นพลังชีวิตของดูเวทก็ได้เริ่มถดถอยและหายไปเรื่อยๆเช่นกันเขาได้ถูกพลังสีม่วงอะไรบางอย่างกลืนกินต่อหน้าทางฮุสซินและก็ทางเซมิลและหลังจากนั้นดูเวทก็ได้สูญสลายหายไปพร้อมกับกงเวทแห่งเวลาก็เริ่มที่จะสลายไปด้วยแล้วก็ได้จบตอนที่11ตอนที่12เปิดมาหลังจากที่ทางดูเวทหรือเพียของเรานั้นเขาได้ฝืนใช้พลังเวทโดยการใช้คาถาย้อนเวลากลับซึ่งพลังเวทของเขานั้นก็ตั้มเตี้ยเรียดินเหลือเกินจึงทำให้เกิดจะถูกพลังเวทนั้นและห่วงเวลาดูดกินเขาเข้าไปแล้วแต่ก็ยังดีที่ทางผู้โสจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ได้เข้ามาทำการช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลาการเดินทางแห่งเวลาโปรดฟังเสียงจากข้าขอเสนอสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้อนาคตเพื่อแลกกับพลังได้โปรดตอบรับเสียงของข้าโปรดเวลาไหลย้อนกลับข้าจะมอบพลังเวทขั้นสูงให้แก่ท่านและหลังจากนั้นห่วงเวลาและกงล้อเวลาก็ได้ไหลย้อนกลับคืนที่จึงทำให้ทุกคนรอดชีวิตกลับมาได้รวมถึงทางดูเวทด้วยแหละนะหลังจากนั้นทางผู้โสเขาก็ได้เห็นถึงทางเซมิลแล้วจนได้ซึ่งดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะรู้จักเซมิลไปอย่างดีเซมิลเป็นเจ้าจริงด้วยอย่างนั้นหรือหลังจากได้เซมิลได้ฟื้นสติกลับมาเธอนั้นถึงก็ตกใจเพราะเธอไม่เคยรู้จักคนนี้เลยเธอจึงได้รีบถอยไปหาทางดูเวทซึ่งดูเวทก็ถามว่าเดี๋ยวก่อนสินี่เจ้ารู้จักเขาด้วยอย่างนั้นหรอเปล่าหรอกข้าไม่รู้จักเขาเลยแต่ไม่รู้ทำไมข้าถึงรู้สึกไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าพลังเวทของข้าเหมือนจะอ่อนแอลงยังไงก็ไม่รู้สิตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะทางดูเวทจึงได้อธิบายมาว่าก่อนหน้านี้ท่านฝืนใช้พลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ต่อสู้กับอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อช่วยเหลือข้าจนทำให้ท่านเกือบจะตายไปพร้อมกับเขาเลยล่ะข้าสู้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอทำไมข้าถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางเซเมลเธอจะมี2บุคลิกที่1คือบุคลิกที่เรียกทางดูเวทว่าดูเวทเฉยๆตามปกตินี่อาจจะเป็นพลังวิญญาณของผู้วิเศษส่วนอีกบุคลิกหนึ่งที่เรียกเขาว่าแสกนั้นหรือว่าจะเป็นโหราจารย์จอมเวทในตำนานคนนั้นอย่างนั้นหรอเธอคนนี้มี2บุคลิกสินะดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นทางผู้โสจะได้เดินเข้ามาเจ้าคือเซเมลใช่หรือไม่ซึ่งทางเซเมลนั้นก็ได้รีบหลบอย่างไวแถมเธอยังบอกว่าเธอไม่ชอบชายคนนี้เลยล่ะดูเวทข้าเกลียดเขาก่อนที่เธอจะสลายหายไปดูเวทจึงได้บอกขึ้นมาว่านางเป็นเพียงแค่วิญญาณผู้วิเศษเซเมลที่ถูกสร้างเอาไว้ไม่ใช่เซเมลตัวจริงหรอกนะและหลังจากนั้นทางดูเวทก็ได้เข้ามาทำการรักษาทางดารานิลแต่เขาก็ยังคงโกรธเคืองทางฮุสเซนอยู่ดีเพราะฮุสเซนนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้เขานั้นต้องเจอกับสภาพแบบนี้แต่ฮุสเซนเพียงแค่แนะนำวิธีการรักษาเท่านั้นเพราะถึงแม้ว่าจะมีพลังวิเศษมากขนาดไหนแต่เจ้าหมอนั้นก็ต่อกรกับข้ามันจึงทำให้ระดับพลังที่แตกต่างกันมากเกินไปอย่างไวที่สุดเพื่อให้ร่างกายและกระดูกบริเวณแผลสมานตัวกลับคืนผมต้องใช้เวลาการรักษา1 วันนั่นแหละและทันใดนั้นผู้โสก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเอาไม้เท้ามาเหยียบใส่หัวฮุสเซนไปเลยล่ะซึ่งฮุสเซนก็ไม่ได้ตอบอะไรไปเจ้าเด็กโง่เมื่อไรเจ้าจะจัดการกับอารมณ์บ้าการต่อสู้ของเจ้าได้สักทีฮะข้าบอกไปกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ยดูเวทนั้นถึงก็ตกใจเดี๋ยวก่อนสิพวกเขาทั้งคู่รู้จักกันอย่างนั้นหรอและทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะแต่ทางผู้โสกลับหันมาต่อว่าทางดูเวทอีกคนเจ้าเองก็เหมือนกันนะไอเด็กตัวหมิ่นฝืนใช้เวลาในการย้อนกลับทางที่พลังเวทของตัวเองมีอยู่น้อยแค่นั้นหากข้าไม่มาช่วยทันแล้วก็ป่านี้เจ้าคงจะตายไปหมดแล้วล่ะและทันใดนั้นทางผู้โสก็ได้สัมผัสได้ถึงว่ามีใครบางคนกำลังมาที่นี่ดูเหมือนเจ้าพวกนั้นไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะเดี๋ยวข้าจะรอพวกมันไปอีกทางนึงเองพวกเจ้าก็จงขึ้นทางเหนือเดินทางต่อไปซะความจริงที่พวกเจ้ากำลังตามหาอยู่อาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้แล้วผู้โสก็ได้เดินทางออกไปและหลังจากนั้นดูเวทก็ได้เตรียมรถลากไว้ให้ทางดาเนียได้ไปนอนพักอยู่บนนั้นส่วนเขาจะลากทางดาเนียเดินทางต่อและทันใดนั้นฮุสเซนก็ได้บอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะเราเดินทางกันต่อจะดีกว่านะพวกมันใกล้จะมาแล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางขึ้นเขากันซึ่งนี่จะมีพายุที่โหมกระหน่ำซึ่งนับว่าเป็นการเดินทางที่ยากลำบากไปอย่างมากและในจังหวะนั้นเองดูเหมือนดูเวทเขาจะหมดแรงและเกือบจะร่วงลงไปแล้วล่ะแต่ได้ทางฮุสเซนเข้ามาช่วยเอาไว้ซึ่งดูเวทก็ได้ถามว่าเจ้ามาช่วยข้าทำไมอย่างนั้นหรือหากข้าไม่รับปากกับตาแกนั่นข้าคงไม่พาเจ้ามาด้วยหรอกนะเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้เป็นตัวเกะกะสละและเหตุผลที่ข้าพาเจ้ามาที่นี่มันเป็นเพราะข้าอยากทำก็เท่า
านั้นซึ่งดูเวทก็ได้เห็นว่าทางฮุสเซนนะเขากำลังบาดเจ็บอยู่เดี๋ยวก่อนสิท่านกำลังบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่งั้นหรอแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางมาแล้วมาพักอยู่ที่จุดพักจุดหนึ่งดูเวทจึงได้บอกว่าเจ้าใช้พลังวิญญาณในการระงับความเจ็บปวดซึ่งมันยิ่งทำแต่ให้ความเจ็บปวดนั้นรุนแรงขึ้นดูเวทจึงได้เสนอว่าเอายาจากแสงศักดิ์สิทธิ์ไปรักษาก่อนสิข้าได้มาอยากจะแก่นั่นน่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางฮุสเซนนะเขาจะโดนสาปเอาไว้ไม่ให้แต่ต้องน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้อีกต่อไปนี่เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับสำหรับผู้ที่ทรยศวิหารทางดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้หยิบบางสิ่งบางอย่างออกมานี่อาจจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเจ้าได้บ้างนะซึ่งมันก็คือเบอร์รี่น้ำแข็งนะซึ่งดูเวทเขาจะเก็บมาได้ตอนที่เดินทางมาที่นี่นั่นแหละซึ่งเจ้าก็น่าจะรู้ดีว่าฤทธิ์ของมันนั้นอาจจะทำให้เบลอและง่วงนอนได้แต่หากกินแต่ปริมาณพอน้อยมันสามารถทุเลาความเจ็บปวดได้บ้างนะซึ่งฮุสเซนก็ได้ทำการกินมันเข้าไปซึ่งเหมือนว่าผลจะออกฤทธิ์ได้ดีเลยทีเดียวสบายตัวกว่าก่อนหน้านี้เป็นลิบลับเลยล่ะดูเหมือนทางฮุสเซนเขาจะทนเอาความเจ็บปวดนี้มาหลายวันแล้วล่ะทำให้เขานั้นไม่สามารถนอนลงได้เดี๋ยวก่อนนะเจ้าสามารถคิดค้นยาวิเศษได้ด้วยอย่างนั้นหรอข้าไม่เคยเจอคนที่เป็นจอมเวทและก็เป็นนักปรุงยาใน2อาชีพแบบเจ้าเลยนะดูเวทจึงได้ตอบมาว่าถูกต้องแล้วล่ะข้าเป็นทั้งจอมเวทและก็นักปรุงยาแต่ข้านะไม่เอาไหนและไม่มีคุณสมบัติในการเป็นนักเวทเลยทางฮุสเซนจึงได้ถามว่าอย่างนั้นหรอและเหตุใดเจ้าถึงได้มากับตาแก่นั่นล่ะความสัมพันธ์ของพวกเจ้าเป็นยังไงอย่างนั้นหรือดูเวทก็ได้ถามกลับมาและของเจ้าล่ะดูเหมือนว่าทางผู้โสท่านนั้นน่ะถ้าใจเปรียบก็คงเป็นสิทธิพี่ของทางฮุสเซนนี่แหละทำเอาดูเวทนั้นถึงก็หัวเราะไปเลยสิทธิพี่งั้นหรอซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่น่ะความแข็งแกร่งจะได้มาจากอาจารย์คนเดียวกันแต่ทำไมอายุถึงได้ห่างกันขนาดนี้ล่ะคนหนึ่งอายุราวๆ30 กว่าปีเองอีกคนอายุเหมือนจะเกิน100 ปีไปเลยด้วยทางฮุสเซนจึงได้พูดขึ้นมาว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ตัวเจ้าน่ะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหรือเปล่าว่าตัวเจ้าน่ะเป็นใครกันแน่และทำไมเขาถึงต้องพาเจ้ามาถึงที่นี่ด้วยดูเวทจึงได้คิดสงสัยพร้อมกับบอกว่าคงจะเป็นเพราะข้ามาจากตระกูลโรลลิงน่ะมั้งแต่ข้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพาข้ามาที่นี่ทำไมกันแน่โรลลิงอย่างนั้นหรอไม่จริงนะหรือว่าเจ้าจะเป็นบุตรชายของตระกูลโรลลิงคนนั้นน่ะทางดูเวทจึงได้ถามมาว่างั้นหรอเจ้ารู้เรื่องนี้ด้วยอย่างนั้นสินะแล้วว่าแต่เจ้าได้ยินเรื่องแบบไหนมาล่ะทางฮุสเซนจึงได้เล่ามาว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้ตระกูลขุนนางต่างก็พูดถึงเรื่องราวของเจ้าทั้งนั้นเลยนะตาแก่ลุกที่เป็นตระกูลขุนนางก็อยากจะจัดงานแต่งงานกับตระกูลโรลลิงแต่หลังจากที่เขาได้ยินข่าวลือเขาก็ไม่พูดถึงมันอีกเลยทำมาดูเวทนั้นเธอก็หัวเราะว่าแต่ลูกคนนั้นคือใครอย่างนั้นหรอและทันใดนั้นก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างบุกโจมตีมาใส่ดูเวทแต่ทางฮุสเซนก็ได้เข้าช่วยเอาไว้ซะก่อนซึ่งมันก็คืองูดินน่ะพลังป้องกันของมันน่าแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่ถ้าหากมันปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่แล้วก็หรือว่าและทันใดนั้นทางฮุสเซนก็ได้บอกให้ดูเวทน่ะรีบถอยเร็วเหมือนมันจะมาแล้วนะและหลังจากเขาพูดไม่ทันขาดคำดูเหมือนว่างูดินขนาดยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่มโหฬารเลยทีเดียวล่ะทั้งคู่จึงได้รีบหลบหนีก็ยังเอาชีวิตไม่รอดและทันใดนั้นก็ได้มาจบอยู่ตรงหน้าผาดูเวทจึงได้ถามฮุสเซนว่าเอายังไงต่อดีล่ะฮุสเซนจึงได้ถามมาว่าเจ้าบินได้ไหมล่ะแต่ทางดูเวทยังไม่ทันได้ตอบอะไรไปฮุสเซนก็ได้ถีบดูเวทร่วงลงสู่หน้าผาและเขาก็ได้กระโดดตามไปติดๆส่วนทางงูดินน่ะมันก็จะไม่ยอมแพ้มันได้บุกโจมตีเข้ามาเรื่อยๆซึ่งทางฮุสเซนก็ได้เข้ามาทำการช่วยเหลือทางดูเวทเขาได้แบกทางดูเวทพร้อมกับดานาเนียหลังจากนั้นก็ได้ถลายลงหน้าผากันส่วนในทางงูยักษ์น่ะมันก็ได้ตามมาติดดูเวทจึงได้ใช้เวทไฟของเขานั้นสกัดกั้นโจมตีไปเรื่อยๆแต่เหมือนจะไม่ได้ผลเลยนะและหลังจากนั้นเหมือนดูเวทจะสัมผัสได้แล้วว่าจุดอ่อนของมันน่ะคงจะอยู่ในปากสินะซึ่งเขาได้บอกให้ทางฮุสเซนน่ะอยู่นิ่งๆหน่อยสิเขาจะยิงโจมตีเข้าไปในปากของมันฮุสเซนจึงได้บอกว่าเข้าใจแล้วล่ะแต่ในทันใดนั้นดูเหมือนว่าเบอร์รี่น้ำแข็งนะเริ่มจะออกอาการแล้วทำให้เขาเกิดภาพหลอนและได้เห็นถึงอัศวินลูกหรือคนที่เขากำลังหนีอยู่นี่แหละแต่เขาก็ยังฝืนใจและกัดฟันไว้ให้นิ่งหลังจากนั้นดูเวทก็ได้ยิงเข้าไปเต็มปากมันเลยล่ะทำให้เขาสามารถเอาชนะมันมาจนได้แต่แรงระเบิดนะก็ทำให้พวกเขาทั้งหมดนั้นร่วงลงสู่พื้นแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดย้อนไปในอดีตทางฮุสเซนนะก่อนที่เขาจะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เขาได้พูดคุยกับชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนี้ก็คือลุกนั่นแหละลุกได้เข้ามาบอกทางฮุสเซนว่าเจ้าเป็นอัศวินอัจฉริยะแห่งวิหารศักดิ์สิทธิ์อนาคตเจ้าจะต้องเป็นผู้นำแห่งพาลาดินอย่างแน่นอนและหลังจากนั้นไม่เท่าไรทางฮุสเซ
เซนก็ได้ผ่านการทดสอบและได้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดและหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางมาพบกับอัศวินแสงศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้แสงดวงดาราน่ะซึ่งชายคนนี้ถือเป็นโชคชะตาของทั้งคู่เลยล่ะและภาพก็ได้ตัดมาณปัจจุบันดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดน่ะเป็นเพียงที่ฮุสเซนฝันถึงเท่านั้นเขาได้ฟื้นกลับมาพร้อมกับได้รู้ว่าตอนนี้น่ะทางดานาเนียสก็ได้ฟื้นสติกลับมาแล้วซึ่งดานาเนียสน่ะก็ยังคงไม่พอใจทางฮุสเซนอยู่ดีส่วนทางดูเวสน่ะเขาก็ได้มาออกกำลังกายอยู่ซึ่งทางฮุสเซนจะได้เดินเข้าไปพร้อมกับถามดูเวสว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรอก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพียงแค่ยืดเส้นยืดสายน่ะและอีกอย่างหนึ่งข้าได้ฟังที่เจ้าละเมอพูดออกมาด้วยนะเหมือนเจ้าจะเผลอพูดออกมาหลายอย่างเลยล่ะแล้วข้าพูดอะไรอย่างนั้นล่ะดูเวสจึงได้พูดขึ้นมาว่าอย่างนั้นนะไม่สำคัญหรอกข้าอยากรู้มากกว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้แสงดวงดาราน่ะเขาคือใครอย่างนั้นหรอซึ่งเขาคือชายหนึ่งเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้แสงดาราในรอบพันปีเขามีนามว่าอารากอนโลแลนด์น่ะซึ่งชายคนนี้ทางดูเวสก็ถือรู้จักด้วยเพราะไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่คนพูดถึงทั้งอารากอนคนนี้ทั้งนั้นดูเวสจึงได้ถามว่าเพราะอย่างนี้หรอถึงเป็นเหตุผลที่ท่านน่ะทรยศต่อวิหารทำเอาทางฮุสเซนนั้นถึงก็โกรธจัดเจ้ารู้อะไรอีกบ้างล่ะดูเวสจึงได้ถามมาว่าเจ้าพูดออกมาไม่ชัดเจนน่ะข้าเลยจับใจความได้ไม่หมดเอาเป็นว่าข้าไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนั่นแหละและทางฮุสเซนก็ได้ถามดูเวสมาว่าการเคลื่อนไหวเมื่อกี้นี้เจ้าได้ตะแกสอนมาใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นทำต่อเถอะแต่ดูเวสบอกว่าเสร็จแล้วต่างหากล่ะจะให้ข้าทำอะไรอีกล่ะข้ารู้ว่าตะแกคงจะสอนขั้นพื้นฐานให้กับเจ้าโดยการใช้ท่านี้สินะและทางฮุสเซนก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับหักข้อแขนทางดูเวสเดี๋ยวก่อนสิพี่ใหญ่แบบนี้มันจะแย่ไปหน่อยหรอกนะซึ่งเหตุผลที่ฮุสเซนทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าหากจัดการกับการเคลื่อนไหวได้จนชำนาญแล้วก็จะสามารถเรียนรู้ขีดจำกัดขั้นถัดไปได้เลยก็สามารถฝึกทักษะการต่อสู้ได้ดีอีกด้วยซึ่งดูเวสเองเขาก็เพิ่งจะรู้ทักษะการต่อสู้อย่างนั้นหรอหรือว่าท่านจะบอกว่าไอ้ตาแก่นั่นน่ะมอบทักษะการต่อสู้ขั้นพื้นฐานให้กับข้าสินะซึ่งทางฮุสเซนก็ได้ตอบมาว่ามันไม่ใช่ทักษะขั้นพื้นฐานธรรมดาหรอกนะแต่น่าเสียดายนะว่าร่างกายของเจ้าน่ะอ่อนแอเกินไปจึงไม่มีวันสำเร็จวิชาอัศวินชั้นนำของโลกนี้ได้และทางฮุสเซนก็ได้เสนอมาว่าแต่เจ้าน่ะสนใจจะเรียนทักษะการเคลื่อนไหวขั้นสูงจากข้าไหมล่ะดูเวสนั้นถึงกับตกใจเลยแต่ก็เถอะคงจะได้เวลาออกกำลังกายแล้วสินะและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ผู้อาวุโสซึ่งผู้อาวุโสน่ะเขาจะรับรู้ทุกอย่างเขาได้พูดขึ้นมาว่ากงล้อแห่งโชคชะตาได้เริ่มหมุนขึ้นแล้วสินะแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นพวกของทางดูเวสน่ะได้ทำการเดินออกไปสำรวจรอบๆและเขาก็ได้เดินไปที่หุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งด้านหน้านั้นเหมือนจะมีหุ่นอะไรถูกแช่แข็งไว้อีกด้วยพวกเขาจึงได้รีบเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดแต่เหมือนว่าทางฮุสเซนน่ะจะเริ่มสัมผัสถึงอะไรที่ไม่ดีได้ส่วนทางดาราเนียสน่ะเขาก็ได้เดินเข้าไปพบวันนี้น่ะแท้ที่จริงแล้วอาจจะเป็นมนุษย์มาก่อนก็ได้นะเพราะความปราณีตในการแกะสลักชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดของทหารเลยล่ะและดูเวสก็ได้พูดกันมาว่าเดี๋ยวก่อนนั่นนะดูเหมือนว่าจะไม่ใช่รูปปั้นหินนะแต่พวกเขาเคยเป็นคนที่ถูกทำให้เป็นหินต่างหากล่ะหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดน่ะก็ได้เริ่มตั้งท่าตั้งรับดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังบุกมองมาที่นี่ซึ่งทำให้ฮุสเซนน่ะรู้สึกไม่ชอบใจเลยล่ะเพราะเขาสัมผัสได้ถึงว่ามีคนกำลังแอบมองเขาอยู่ในมุมมืดโดยที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้เลยว่าเจ้าคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่แล้วก็ได้จบตอนที่12ตอนที่13เปิดมาในตอนนี้นะพวกของทางดูเวสได้สัมผัสแล้วว่าเหมือนมีอสูรอะไรบางอย่างก็เลยเจ้ามองเขาอยู่ซึ่งทางดาราเนียสน่ะเขาก็ได้คิดว่ามันอาจจะเป็นอสูรพิษ3ตาก็ได้นะมันแอบซ่อนอยู่ที่นี่ตัวเดียวซึ่งทางดูเวสกลับไม่คิดอย่างนั้นมันมีจำนวนที่มากเกินไปคงไม่ใช่หรอกมั้งและทันใดนั้นเหล่าปีศาจต้นไม้ก็ได้บุกเข้ามาซึ่งมันจะมีจำนวนที่มากและไม่ใช่น้อยล่ะซึ่งทางฮุสเซนก็ได้บอกทั้งคู่ว่าอย่าได้บุ่มบามไปหากถามพวกมันโกรธแล้วก็มันจะปลุกต้นไม้ทั้งหมดในป่านี้ฟื้นขึ้นมาแบบนั้นเราจะลำบากเอาล่ะแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้เดินเข้ามาเรื่อยๆแถมได้หยิบก้อนหินเข้ามาอีกทางดูเวสจึงไม่มีทางเลือกแล้วก็ได้ถามฮุสเซนว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่มาแบบเป็นมิตรนะแต่มันมาเพื่อโจมตีเราต่างหากล่ะฮุสเซนจึงได้บอกให้พวกเขาว่าถ้าอย่างนั้นเรารีบถอยเข้าไปในหุบเขาก่อนจะดีกว่านะแล้วพวกเขาก็ได้ทำการถอยกลับแต่พวกต้นไม้น่ะมันก็ได้ปาก้อนหินมาดูเวสจึงได้ใช้พลังเวทของเขาน่ะสกัดกั้นและตั้งรับเอาไว้แต่กลับถูกพัดลอยกระเด็นและในที่สุดทางหุบเขาแห่งนี้ก็ได้ถูกปิดจนได้แต่ด้านหลังน่ะเหมือนจะมีเหล่าต้นไม้อยู่อีกด้วยพวกมันได้บุกเข้ามาและเกือบจะจัดการพวกคนดูเวสได้แล้วล่ะแต่ฮุสเซนนั้นเห็นก่อนจึงได้เข้ามาตั้งรับแล้วจัดการมันจนราบมีนำซ้ำมันจะไม่มาเพียงแค่ตัวเดียวอีกดูเวสจึงได้พูดกับดาราเนียสว่าดีละเป็นเพราะมันมีขนาดที่ใหญ่มันจึงทำให้การเคลื่อนไหวของพวกมันช้าถึงแม้โจมตีหนักหน่วงก็เถอะเราไปช่วยทางฮุสเซนกันเถอะแล้วพวกเขาทั้ง3ก็ได้เข้า
มาร่วมด้วยกันต่อสู้ทางฮุสเซนนะจึงได้เรียกดาบอีกเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็บุกเข้าไปจัดการมันส่วนดูเวทก็ได้ใช้เวทเพลิงที่เขาถนัดนะบุกโจมตีมันไปเรื่อยๆและหลังจากที่พวกเขาร่วมกันต่อสู้สักพักจู่ๆทางปีศาจต้นไม้พวกนี้นะมันก็ได้สลัดขนและโจมตีอะไรออกมาซึ่งทางฮุสเซนไม่มีทางเลือกเขาที่เห็นว่าทางดูเวทกำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งเขาได้รับคำสั่งมาจากทางผู้โสตาแก่นั้นเขาจึงไม่อาจปล่อยให้ทางดูเวทนะเสียชีวิตไปได้หรอกนะเขาจึงไม่มีทางเลือกและก็รีบกระโดดกลับมาและเปิดบาเรียป้องกันพวกเขาเอาไว้จนในที่สุดก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้มาได้แต่ยังไม่พอแค่นั้นหรอกนะทางฮุสเซนนะเขาดูเหมือนว่าร่างกายของตัวเองเริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาจึงได้กัดฟันแล้วก็บุกทะลวงเข้าไปจัดการพวกมันจนราบแต่หลังจากนั้นอาการบาดเจ็บของเขาก็ได้เริ่มกำเริบพวกเขาจึงได้ถอยตัวเข้าไปซ่อนหลังก้อนหินกันก่อนแล้วก็มาพูดคุยว่าแล้วจะยังไงดีล่ะหลังจากนี้นะแถมพวกมันกำลังเดินเข้ามาเรื่อยๆด้วยมีหนำซ้ำยังเรียกพวกเข้ามาอีกแบบนี้คงจะต้องหาพลังเวทที่โจมตีเป็นวงกลางได้หากไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถพาพวกมันไปได้หรอกนะแต่ทันใดนั้นจู่ๆเหล่าปีศาจต้นไม้นะมันก็ได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเหมือนกับว่ามันกำลังหวาดกลัวได้บางอย่างที่กำลังจะเดินทางมาที่นี่ทุกคนได้แต่อึ้งและเสียงสั่นสะเทือนขนาดยักษ์ก็ได้ดังขึ้นมาเรื่อยๆปรากฏเป็นปีศาจต้นไม้ขนาดยักษ์เหมือนกับนี่แหละจะเป็นบอสหรือหัวหน้าของเหล่าปีศาจต้นไม้พวกนี้มันได้เดินเข้ามาอย่างน่าเกรงขามแล้วก็เป่าแต่ดับไฟทั้งหมดที่กำลังเผาลูกน้องของมันอยู่และทันใดนั้นมันก็ได้เดินเข้ามาพูดแล้วก็บอกว่าข้ามีชื่อว่าอูเตอร์เป็นหัวหน้าของปีศาจต้นไม้พวกนี้เหตุใดพวกเจ้าถึงได้ทำร้ายลูกน้องของข้ากันล่ะดูเวทที่เห็นว่าปีศาจต้นไม้ตัวนี้นะสามารถพูดได้เขาจึงจะเสนอตัวออกไปพูดกับมันเองในที่สุดก็เจอคนที่พูดรู้เรื่องโผล่มาสักทีนะทำไมพวกเจ้าถึงได้สังหารคนของข้ากันล่ะกบฏผู้ชั่วร้ายอยากจะก่อสงครามกับข้าอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นหรอและดูเวทก็ได้ปรากฏตัวออกมาใจเย็นๆก่อนข้าไม่ใช่กบฏผู้ชั่วร้ายท่านดูสิพวกเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรมนุษย์อย่างนั้นหรอข้าจำมนุษย์ได้มานานมาแล้วเคยมีมนุษย์มาที่นี่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่สอนการพูดภาษามนุษย์ให้กับข้ายังจำวันนั้นได้ดีไม่มีลืมเขาเป็นราชาแห่งมวลมนุษย์ดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงก็ตกใจเลยล่ะหรือว่าจะหมายถึงอารากอนโลแลนด์อย่างนั้นหรอทำไมกันล่ะอารากอนโลแลนด์อีกแล้วทำไมทุกสรรพสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอสูรในตำนานหรืออะไรก็ตามล้วนแต่เกี่ยวข้องกับชายคนนี้ไปหมดดูเวทจึงได้พูดขึ้นมาว่าท่านนะควรจะไปถามลูกน้องของท่านดูนะเหตุใดจึงได้โจมตีมนุษย์ผู้บริสุทธิ์อย่างพวกข้ากันล่ะพวกเขาเป็นคนโจมตีก่อนพวกข้ายังไม่ทำอะไรเลยเพียงแค่ป้องกันตัวเฉยๆแต่ทางหัวหน้าของปีศาจต้นไม้นะมันจะไม่ฟังอยู่ดีแต่ว่าพวกเจ้าโจมตีคนของข้าก่อนซึ่งทางฮุสเซนจึงได้พูดว่าปีศาจต้นไม้พวกนี้นะขึ้นชื่อเรื่องการดื้อรั้นและไม่ยอมแพ้คงจะไม่มีทางปล่อยพวกเราไปง่ายๆหรอกนะดูเวทจึงได้ถามว่าแล้วจะเอายังไงล่ะจะฟันกันแล้วจะเผากันแล้วเหลือแต่เอาไปเผาเป็นฐานแล้วล่ะซึ่งทางหัวหน้าต้นไม้มันจะได้เรียกค่าชดเชยดูเวทจึงได้สงสัยค่าชดเชยใช้เป็นเหรียญทองได้ไหมนะว่าแต่พวกเขาจะเอาเหรียญทองไปทำไมกันล่ะถ้าข้าคิดไม่ผิดแล้วก็คงจะเป็นเพราะกบฏพวกชั่วร้ายพวกนั้นแน่จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาน่ะและดูเวทก็ได้เสนอมาว่าเหตุใดท่านไม่เล่าถึงกบฏผู้ชั่วร้ายให้ข้าฟังหน่อยล่ะบางทีข้าอาจจะหาวิธีชดใช้ให้ท่านก็ได้นะปีศาจต้นไม้จึงได้พูดขึ้นมาว่ากบฏผู้ชั่วร้ายนั้นเป็นคนที่ชั่วร้ายและทรงพลังเป็นอย่างมากมันช่วงชิงสมบัติที่ชาวต้นไม้ของเราใช้ดำรงชีวิตไปซึ่งนั่นก็คือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแถมยังขับไล่เราออกจากบ้านเกิดของพวกเราอีกซึ่งดูเวทนั้นถึงก็สงสัยเลยเพราะน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้ฟังเลยนะช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆเลยน้ำพุที่สามารถทำให้คนอายุยืนยาวได้สินะซึ่งอายุยืนยาวนั้นไม่ส่งผลกับชาวต้นไม้แต่ถ้าสัตว์อสูรหรือสิ่งมีชีวิตอื่นได้ดื่มมันสามารถรักษาบาดแผลได้และยังทำให้เพิ่มพลังเวทให้ถึงขั้นสูงสุดได้อีกซึ่งดูเวทที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงได้หันไปมองที่ทางฮุสเซนเลยล่ะเพราะนี้อาจจะเป็นหนทางเดียวก็ได้ที่จะทำให้ฮุสเซนนั้นหายดีเป็นปีกทิ้งดูเวทจึงได้ยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับหัวหน้าปีศาจต้นไม้ไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เหล่าทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังออกตามล่าทางฮุสเซนจู่ๆก็ได้มีพายุหิมะถล่มขึ้นพวกมันจึงจำใจต้องวิ่งถอยกลับซึ่งนี่แหละก็เป็นฝีมือของทางผู้โสผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้คงจะหยุดพวกเขาไม่ให้ติดตามพวกเจ้าไปได้สักพักเลยนะชะตากรรมของพวกเจ้านะถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วและหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทางดูเวทอีกครั้งดูเวทได้ตกลงอะไรบางอย่างกับปีศาจต้นไม้อย่างสำเร็จซึ่งพวกเขาจะยอมรับสิ่งชดเชยจากทางดูเวทแล้วไม่ว่าดูเวทนั้นจะเป็นหรือตายในการเข้าไปต่อสู้กับกบฏผู้
ผู้ชั่วร้ายนั้นทางปีศาจต้นไม้และเพื่อนพ้องน่ะจะจดจำพวกเจ้าไว้ตลอดไปโดยที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการเดินมาเรื่อยๆดูเวทก็เริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองว่าการเข้ามาหากบฏผู้ชั่วร้ายนี้เป็นทางเลือกที่ดีหรือไม่แต่ไงซะนี่คือสิ่งที่อารากอนทิ้งเอาไว้ทางฮุสเซนเองเขาก็อยากไปลองดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันส่วนทางดาราเนียน่ะเขาได้บอกว่าบางทีแล้วกบฏผู้ชั่วร้ายนี้อาจจะเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นอสรพิษ3 ตาที่ข้าตามหาอยู่ก็เป็นได้นะซึ่งความสามารถของมันเพียงแค่มองก็ทำให้กลายเป็นหินได้แล้วล่ะซึ่งทางดาราเนียน่ะก็ได้หยิบของบางสิ่งบางอย่างออกมานี่คือสิ่งของที่ตระกูลลิสของข้าใช้เงินจำนวนมากซื้อมาซึ่งมันก็คือแว่นกันแดดนี่แหละดูเวทีในงานจึงได้หยิบมันมาใส่พร้อมกับบอกขอบคุณทางดาราเนียและเขาก็เลยยอมรับว่าแท้ที่จริงแล้วเขาโกหกดาราเนียมาตลอดเกี่ยวกับตัวตนของเขานะเขาจึงได้ยอมรับกับดาราเนียว่าแท้ที่จริงแล้วข้ามีชื่อว่าดูเวทมาจากตระกูลโรลลิงนะแต่ทางดาราเนียนั้นก็ไม่ได้ตกใจอะไรไม่ว่ายังไงซะท่านก็คือผู้มีพระคุณของข้าไม่ว่าท่านจะเป็นดูเวทหรือวอลเกอร์ท่านก็คือผู้มีพระคุณของข้าตลอดไปซึ่งพวกเขาทั้งคู่นะก็ได้ตบไหล่กันดาราเนียเจ้ากับข้าดูเวทพวกเรา2 คนนะจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปและพวกเขาก็ทำการเดินทางเข้ามาต่อซึ่งที่นี่นะจะมีเหล่าทหารมากมายที่ถูกทำให้เป็นหินซึ่งยิ่งทำให้สันนิษฐานของดาราเนียนะเป็นไปได้สูงเลยล่ะว่าอสรพิษ3 ตาน่ะมันอาจจะอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ทันใดนั้นก็ได้มีตัวอะไรบางอย่างปรากฏตัวขึ้นมาพวกคนนอกป่าเถื่อนกล้าดียังไงเข้ามาในอาณาจักรตาปีศาจของข้าจะเอาดวงตาของพวกเจ้าไปชดใช้ให้กับราชาผู้ยิ่งใหญ่และทันใดนั้นดูเวก็ได้บอกว่าข้าอยากจะเห็นกบฏผู้ชั่วร้ายน่ะพวกเจ้าเป็นมนุษย์อย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะพวกเราเป็นมนุษย์และเจ้าล่ะเป็นตัวอะไรกันแน่ข้าคือเจ้าแห่งอาณาจักรตาปีศาจข้าถูกตั้งโดยราชาปีศาจของข้าเพื่อให้ปกป้องจากเหล่ามนุษย์ผู้ชั่วร้ายที่จะมาแสวงหาความแข็งแกร่งแต่อย่ามั่นใจเกินไปนักล่ะแล้วมันก็ได้ปล่อยเวทกักขังออกมาสิ่งนี้จะเป็นเวทกักขังเพื่อใช้ทำร้ายจิตใจของแบบนี้สินะข้านึกว่าพระเจ้าโจมตีชาวต้นไม้แบบการโจมตีแบบอื่นซะอีกแบบนี้ธรรมดามากเลยซึ่งมันที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้ปล่อยเวทเพลออกมาแบบนี้ล่ะเป็นไงกลัวแล้วล่ะสิซึ่งฮูเซนก็ได้พูดว่าทัศกระจอกจริงๆเนี่ยนะเจ้าพร้อมกับสะบัดโจมตีมันจนแหลกมีหนำซ้ำอย่าได้ฟันโจมตีไปเพียงแค่ฉับเดียวทำเอาหัวหนึ่งของมันนั้นถึงกับแตกออกมาเลยล่ะแล้วก็ได้ปรากฏเป็นหนูที่อยู่ด้านในนั้นซึ่งนี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของมันหนูอย่างนั้นเหรอจอมเวทหนูเหรอแถมยังเสื้อคลุมขาวซะด้วยพวกเขานั้นถึงกับหัวเราะมาเลยล่ะและฮูเซนก็ได้จับหนูนั้นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฆ่ามันซะเดี๋ยวนี้กบฏผู้ชั่วร้ายโผล่มาแล้วซึ่งมันก็ได้รีบขอร้องให้พวกเขานะไว้ชีวิตด้วยเธอดูเวทจึงได้ถามเหตุผลว่าเหตุผลทำไมข้าจะต้องไว้ชีวิตเจ้าด้วยล่ะข้าให้เวลาเจ้าพูดมา3 วินะซึ่งมันก็ได้พูดมาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่มีอายุมากกว่า80 ปีและลูกชายคนหนึ่งมีอายุ3 ขวบดูเวทก็ไม่สนใจมันจึงได้บอกว่าขอยอมแพ้แล้วล่ะข้าจะกลับตัวกลับใจและจะยอมทำตามที่เจ้าสั่งทุกอย่างแต่ดูเวทเขาก็ไม่ต้องการสัตว์เลี้ยงเขาจะได้นับต่อไปอีกซึ่งทำให้หนูตัวนี้นะถึงกับกังวลกระวายไปเลยล่ะแล้วมันก็ได้ยอมพูดขึ้นมาว่าโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะแท้ที่จริงแล้วข้าก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกท่านนะเป็นมนุษย์เหมือนกันอย่างนั้นหรอซึ่งมันก็ได้บอกมาว่าเดิมทีข้าคือมนุษย์มีชื่อว่ากากาเมลนะทำเอาพวกเขานั้นถึงกับหัวเราะไปเลยเพราะกากาเมลนะเป็นจอมเวทระดับ8ซึ่งเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แถมยังเป็นผอ.ของโรงเรียนเวทมนต์อีกด้วยซึ่งดูจากความแข็งแกร่งแล้วมันไม่น่าใช่เจ้าเลยนะแต่ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นความจริงก็ได้เพราะฮูเซนนะรู้จักเป็นอย่างดีว่าจอมเวทคนนี้นะอ่อนแอและขี้ขลาดที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะมันมีเรื่องราวของเจ้าหมอนี่อยู่ซึ่งดูเหมือนว่านั่นอาจจะเป็นความจริงก็ได้ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงถูกกักขังไว้ที่นี่ล่ะและทำไมถึงจะต้องกลายเป็นหนูด้วยมันจึงได้เล่าว่ามันมาที่นี่พร้อมกับอาซือจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เจ้าบ้านนั้นนะพาข้ามาทิ้งไว้ที่นี่เมื่อประมาณ20 ปีก่อนข้าติดตามเจ้านั่นมาเพราะถูกกบฏผู้ชั่วร้ายที่ปกป้องน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนั้นตามล่าแต่จู่ๆมันก็ได้เสียข้าและขังข้าไว้ที่นี่ก่อนที่มันจะหนีออกไปคนเดียวซึ่งดาราเนียก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนสิหรือว่ากบฏผู้ชั่วร้ายคนนั้นจะเป็นอสรพิษ3 ตางั้นหรอซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละแต่มันไม่ใช่อสรพิษ3 ตาธรรมดามันได้ยกระดับไปมากกว่านั้นเพราะแท้ที่จริงแล้วตอนนี้น่ะมันคือราชินีเมดูซ่านะหากล่ะพวกเขานั้นถึงก็ตกใจเลยแล้วก็ได้จบตอนที่13ตอนที่14เปิดมาหลังจากที่พวกเขาได้บุกเข้ามาในเขตแดนของทางเมดูซ่าทางไอ้หนูก็ได้ขอเตือนทุกคนเอาไว้แบบนี้นะเข้ามาเอาชีวิตมาทิ้งชาร์จซึ่งเมดูซ่าในตอนนี้นะเธอไม่ใช่เมดูซ่าแบบธรรมดาเธอได้อาบน้ำอมฤตหรือว่าน้ำแห่งความเยาว์วั
จะทำให้เธอน่ะได้กลายเป็นถึงราชินีเมดูซ่ามันในที่สุดซึ่งพลังแข็งแกร่งของเธอน่ะนับว่าอยู่ขั้นสูงสุดและในตอนนี้ไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้หรอกซึ่งหลังจากที่เดินมานานพวกเขาก็ได้เจอกับรูปปั้นขนาดยักษ์ซึ่งมันก็คือรูปปั้นของเมดูซ่านี่คือผลงานชิ้นเอกของเจ้าหรือเปล่านะราชินีเมดูซ่าน่ะเป็นสัตว์อสูรตัวเดียวที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ดวงตาของนางสามารถทำให้ทุกคนนั้นกลายเป็นหินได้และนางยังสามารถเปลี่ยนเส้นผมของนางให้กลายเป็นงูนับไม่ถ้วนได้อีกด้วยซึ่งแต่หากจะต้องต่อสู้กับเมดูซ่าน่ะจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของอสรพิษอีกด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะแต่ดูเวทนั้นก็ไม่สนใจดูเวทได้ถามมาว่าราชินีเมดูซ่าน่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะใช่เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะงั้นก็ดีเลยแบบนั้นยิ่งง่ายเข้าไปอีกเดี๋ยวเราก็จะได้รู้เลยว่าใครกันแน่ที่อันตรายกว่ากันแล้วพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปด้านในถึงทางหนูก็ได้ขอห้ามไว้อีกครั้งพวกเจ้านะเลือกล้มคิดเรื่องน้ำผู้แห่งความเยาว์วัยเธอมาถึงตรงนี้แล้วนะอย่าเอาชีวิตของตัวเองมาทิ้งเลยนะแต่ดูเวทกลับบอกมาว่าสิ่งที่เราต้องการนะไม่ใช่น้ำผู้แห่งความเยาว์วัยหรอกแต่เป็นดวงตาของราชินีเมดูซ่าต่างหากล่ะทำเอาทางหนูนั้นยิ่งอึ้งเข้าไปใหญ่พวกเจ้าบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือและหลังจากที่พวกเขาได้เดินเข้ามาสักพักพวกเขาก็ได้มาเจอกับประตูบานใหญ่3 บานซึ่งดูเหมือนว่าทางเมดูซ่านะจะเตรียมประตู3 บานนี้ไว้พวกเขาต่อไปหลังจากนี้ดูเวทจึงได้เสนอว่าเราควรจะแยกกันไปคนละทางนะดาเนียจึงได้ขอค้านมาว่ามันจะไม่บังเอิญไปหรอพวกเรามี3 คนแถมประตูอยู่ๆก็มี3 บานอีกนี่นะเป็นหลุมพรางของนายชัดๆแบบนี้จะดีได้อย่างนั้นหรอแต่ดูเวทก็ไม่ได้สนใจแต่จู่ๆดูเวทก็ได้ยินเสียงเรียกของทางเมดูซ่าดังขึ้นมาซึ่งเมดูซ่านะจะได้เรียกเขาให้เข้าไปประตูบานกลางดูเวทได้บอกทุกคนว่าหากนั่นทางราชินีเมดูซ่าอยากจะเล่นสนุกแล้วหรอก็เราก็เล่นสนุกกับนั่งหน่อยสิและดูเวทก็ได้เดินเข้าไปซึ่งทำเอาทางดาเนียนะถึงก็พูดไม่ออกเลยทีเดียวฮูเซนจะได้บอกดาเนียมาว่าถ้าหากเขาพูดอย่างนั้นเราก็ควรจะทำตามเขานะดีละเราแยกไปคนละทางดีกว่าและทางฮูเซนก็ได้เบิกพลังออกมาพร้อมกับสั่งให้หนูนะจงเลือกประตูมาบานหนึ่งซะหนูไม่มีทางเลือกได้คอตกแล้วก็ยอมเดินเข้าไปประตูบานหนึ่งแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ดูเวทซึ่งดูเวทนะเหมือนจะได้ถูกพามาหน้าโลกปัจจุบันที่เขาเคยอยู่ซึ่งที่นี่นะช่างเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยยิ่งนักแต่ดูเวทก็รู้ดีว่านี่จะต้องเป็นฝีมือของทางราชินีเมดูซ่าแน่ๆส่วนทางฮุเซนนะเขาก็อึ้งเหมือนกันเพราะเขานั้นถูกพามาอยู่ในสงครามสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งนี่นะเหมือนจะเป็นสงครามที่เขานั้นเคยเผชิญหน้ามาก่อนหน้านั้นและเขาก็ได้เจอกับเพื่อนรักหรือน้องคนสนิทของเขานั่นก็คือทางลุกที่น่าจะเสียชีวิตไปแล้วส่วนทางดูเวทในตอนนี้นะเขาก็ได้เดินดูอะไรอย่างสบายใจเฉิบพร้อมพนักงานยังได้มอบอะไรบางอย่างให้กับดูเวทอีกด้วยแล้วก็ได้บอกดูเวทมาว่านี่เป็นสินค้าพิเศษจากทางร้านค่ะลูกค้าลองดูหน่อยไหมซึ่งจากรูปพันธุ์ของมันนั้นดูเวทก็รู้ได้เลยว่านี่นะคงจะเป็นฝีมือของทางราชินีเมดูซ่าอีกแล้วและทันใดนั้นก็ได้มีสายเรียกเข้าที่ไม่รู้จักโทรเข้ามาดูเวทได้รับสายแล้วก็พูดขึ้นมาว่าในเมื่อเจ้าเป็นคนเรียกข้ามาที่นี่เหตุใดเจ้าถึงยังซ่อนตัวอยู่ล่ะราชินีเมดูซ่าซึ่งราชินีก็ได้ตอบมาว่าหากเจ้าอยากจะพบกับข้าต้องผ่านการทดสอบของข้าให้ได้ซะก่อนนะส่วนทางฮุเซนในตอนนี้นะดูเหมือนว่าสงครามที่เขาเผชิญหน้าอยู่จะได้จบเป็นที่เรียบร้อยเขาจึงได้ถือโอกาสได้เดินมาคุยกับทางลูกซึ่งเป็นน้องหรือเป็นเพื่อนคนสนิทที่เขาน่าเคยสังหารไปซึ่งลูกได้พูดกับทางฮุเซนมาว่าข้ายังตายไม่ได้หรอกพี่ชายจนกว่าจะได้ดื่มไวน์กับท่านนะแล้วพวกเขาก็ได้พูดคุยกันต่างๆนานาแถมยังได้พูดถึงทางเคลลี่ซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันกับพวกเขานี่แหละแต่พอร่างกายของเขานั้นเหลือเพียงครึ่งเดียวทางลูกจึงได้ตัดสินใจปิดชีวิตของเขาซะเพื่อไม่ให้เขาเจ็บปวดและทรมานไปมากกว่านี้และลูกยังได้บอกฮุเซนมาอีกว่าหากวันนั้นมันถึงตาของข้าแล้วล่ะก็ข้าอยากจะให้ท่านพี่ชายช่วยลงมือสังหารข้าด้วยมือของท่านด้วยเถิดทำให้ทางฮุเซนนั้นนึกถึงภาพก่อนหน้านี้ที่เขาได้สังหารทางลุกไปแล้วนะแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทางดูเวทอีกครั้งซึ่งดูเวทจะรู้สึกแปลกใจก็เถอะแต่เขาก็ยังคงทำตัวชิวๆได้แถมยังได้สั่งไอติมนะเอามากินอีกด้วยซึ่งทางเมดูซ่าก็ได้พูดมาว่าโลกนี้นะช่างดูสงบเหลือเกินนะผู้คนมีแต่รอยยิ้มอย่างจริงใจแถมเหมือนกับว่าสามารถทำอะไรได้ตัวเองตามใจชอบอีกดูเวทจึงได้บอกว่าเพราะว่าคนที่นี่นะเชื่อว่าโชคชะตาถูกกำหนดด้วยมือของตัวเองจึงสามารถทำให้เขานั้นกลายเป็นอิสระยังไงล่ะตัวเจ้าเองก็สามารถเป็นอิสระได้นะในฐานะอสรพิษเจ้าสามารถทำในสิ่งที่เจ้าต้องการได้เสมอซึ่งทางเมดูซ่าก็ได้บอกว่าไม่ละพวกของมนุษย์นะมันซับซ้อนมากเกินไปเจ้านะจะต้องรู้ก่อนว่าชีวิตของเจ้านั้นต้องการอะไรแล้วแบบไหนที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วภาพแกตัดมาในทางฮุเซนในตอนนี้นะเหล่าทหารและเพื่อนพ้องมากมายนะได้ทำการหันดาบเข้ามาหาทางฮุเซนไปที่เรียบร้อยฮุเซนได้ถามว่าพวกเจ้าต้องการทำอะไรกันแน่นะแล้วเพื่อนของเขาหรือว่าน้องชายสุดที่รักลูกก็ได้บอกว่าในเมื่อเจ้าเป็นอัศวินที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวิหารแต่
เหตุใดเจ้าถึงได้ละทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองและทรยศได้ล่ะฮุเซนก็ได้แต่พูดว่าข้าเนี่ยเหรอทรยศวิหารต่างหากล่ะที่ทรยศหักหลังข้าแล้วพวกเขาก็เริ่มทำการต่อสู้กันแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางดูเวสได้ขอบคุณทางราชินีเมดูซาที่ทำให้เขาได้กลับมาทบทวนกับตัวเองในอดีตแถมเมดูซายังได้บอกมาอีกว่าถ้าเจ้าอยากจะอยู่ต่อเจ้าสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปตราบใดที่เจ้าต้องการเลยแต่ดูเวสไม่ได้สนในข้อเสนอนี้เพราะเขาเคยลืมโลกนี้ไปแล้วเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำอะไรและยังเก็บโลกแห่งนี้เอาไว้ในความทรงจำลึกๆของเขาเพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่ในตอนนี้มนุษย์มักจะเสพสุขกับภาพมายาที่ไม่อาจหลุดพ้นออกมาได้แต่มันแตกต่างกับเขาตัดสินใจแล้วหากเขาผ่านการทดสอบนี้ดูเวสจะขอพบกับทางเมดูซ่าหน่อยจะได้ไหมและเขาก็ได้โยนโทรศัพท์ลงพร้อมกับจุดไฟเผามันทิ้งซึ่งยิ่งทำให้ทางราชินีเมดูซ่านั้นสงสัยเข้าไปใหญ่เหตุใดเจ้าถึงไม่อยู่สนุกกับมันอีกสักหน่อยล่ะสนุกกับมันอย่างนั้นหรอข้าลืมสิ่งเหล่านี้ไปนานแล้วล่ะเพราะงั้นไม่มีทางให้กลับไปหมกมุ่นกับเรื่องที่ไร้สาระแบบนี้อีกต่อไปแล้วภาพจะตัดมาที่ทางฮุเซนอีกครั้งฮุเซนยังคงต่อสู้หำหันกับเพื่อนรักของเขาเพราะทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครเลยแต่ดูเหมือนว่าในโลกแห่งนี้ฮุเซนจะมีความสามารถที่ด้อยกว่าทางลูกเป็นอย่างมากทั้งที่มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลยนะแล้วฮุเซนก็เป็นฝ่ายที่โดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวจนเขานั้นแทบสะบักสะบอมไปทั้งตัวเลยล่ะแต่เขาก็ไม่ยอมอยู่ดีและหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ทางดูเวสได้มาอยู่ณสถานที่ดวงดาวแห่งหนึ่งซึ่งเขาได้พูดกับทางเมดูซ่ามาว่าข้าเข้าใจเจ้าแล้วนะราชินีเมดูซ่าที่ผู้คนนั้นต่างหวาดกลัวทำไมถึงไม่อยากพบผู้คนข้างนอกทั้งที่เจ้าเกลียดมนุษย์แต่มันไม่ใช่หรอกนะแท้ที่จริงแล้วล่ะเจ้าหวาดกลัวมนุษย์ต่างหากล่ะเจ้าหวาดกลัวที่ต้องเผชิญกับโลกที่เจ้าไม่คุ้นเคยเจ้าแค่หวาดกลัวโลกภายนอกเท่านั้นไม่คิดบ้างหรอว่าเราคล้ายกันนะตัวเจ้าทั้งที่ไม่ชอบมนุษย์แต่กลับได้กลายเป็นมนุษย์ส่วนตัวข้าไม่ใช่คนของอาณาจักรนี้แต่กลับต้องมาอยู่ที่นี่และดูเวสก็ได้เสนอกับราชินีเมดูซ่ามาว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานที่ได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้ข้ารู้วิธีการใช้ชีวิตและอีกหลายๆอย่างของพวกมนุษย์ข้าจะสอนให้เจ้าเอาเมล่ะหากเจ้าสนใจแต่ก่อนอื่นข้าขอเจอกับเจ้าตอนนี้หน่อยจะได้ไหมซึ่งทางเมดูซ่าก็ได้ตอบตกลงและก็เรียกให้ดูเวสไปหาเธอหลังจากนั้นทางดูเวสก็ได้ฟื้นสติมาหน้าประตูแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่แหละคือหน้าประตูที่ทางเมดูซ่านั้นอยู่ดูเวสได้พูดขึ้นมาว่าน่าจะจุดไฟให้อุ่นกว่านี้หน่อยนะแบบนี้มันดูเงียบเหงาเกินไปหน่อยซึ่งทางเมดูซ่าก็จะไม่เข้าใจเหงาหมายความว่าอย่างไงอย่างนั้นหรือเหงามันก็หมายความว่าไม่ว่าจะเศร้าหรือจะทุกข์แค่ไหนก็ไม่มีคนมาช่วยแบ่งเบาความรู้สึกพวกนั้นยังไงล่ะอย่างนั้นเหรอหากคำว่าเหงาหมายความว่าแบบนั้นงั้นชีวิตข้าคงจะเหงามากๆเลยล่ะแล้วทางราชินีก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งเธอนั้นได้ปรากฏตัวมาจากหมอกพร้อมกับมีงูอสรพิษมากมายต่างๆนานาดูเวสที่เห็นจึงได้รีบเอาแว่นตาเข้ามาสวมใส่แต่ทางราชินีเมดูซ่าเธอได้สลัดงูพวกนั้นออกพร้อมกับเอาม่านมาปิดดวงตาของเธอให้เพื่อให้ดูเวสสามารถพูดคุยกับเธอได้โดยที่ไม่ถูกแช่แข็งกลายเป็นก้อนหินแล้วนะซึ่งราชินีเมดูซ่าก่อนอื่นเธอต้องขอบคุณทางดูเวสก่อนเพราะดูเวสทำให้เธอนั้นได้รู้วิธีของมนุษย์ที่น่าสนใจในอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเพื่อนของเจ้าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับเจ้าซึ่งในตอนนี้ทางฮุเซนกำลังต่อสู้กับทางลูกยังดูเดือดกันเลยทีเดียวซึ่งสถานการณ์ของฮุเซนในตอนนี้นับว่าเสี่ยงอันตรายไปอย่างมากและดูเวสก็ได้พูดขึ้นมาว่าในตอนนี้ตัวเขาไม่สามารถแข็งแกร่งได้ดังเก่าเพราะเขารู้สึกละอายใจที่ต้องสังหารเพื่อนของตัวเองเพราะในตอนนี้เขายังไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกผิดในตนนั้นได้ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพลวงตาก็ตามและดูเวสก็ได้ขอร้องว่าโปรดนำเขาออกมาเถอะแต่ดูเหมือนว่าการทดสอบได้เริ่มไปแล้วไม่มีใครสามารถยกเลิกการทดสอบนี้ได้นอกจากตัวของผู้เข้าทดสอบเองแล้วภาพก็ตัดมาที่ฮุเซนในตอนนี้ฮุเซนแทบจะเหนื่อยและไม่อยากจะขยับแขนขยับขาแล้วล่ะเขาไม่มีแรงที่จะยกดาบด้วยซ้ำทางลุกก็ได้เดินเข้ามาเรื่อยๆถึงแม้ว่าฮุเซนจะรู้ว่าทั้งหมดคือภาพลวงตาที่จิตใจเขาสร้างขึ้นแต่เขาก็ไม่อาจต่อต้านมันได้อยู่ดีฮุเซนเจ้าหยุดดื้อดึงได้แล้วนะมันสายเกินไปแล้วล่ะที่เจ้าจะถอยกลับนะสายเกินไปแล้วอย่างนั้นหรอหากในคืนนั้นข้าไม่เข้าไปในเขตแดนต้องห้ามแล้วก็ข้าคงไม่ได้พบความจริงในห้องนั้นพวกเราได้เฝ้าดูอันเดดที่พวกเราร่วมกันกำจัดและผนึกพวกมันไว้ทั้ง13ตนแต่หนึ่งในนั้นคืออารากอนโลแลนด์พวกวิหารผนึกวิญญาณของทางอารากอนเอาไว้ที่นั่นแล้วแม่เขาได้ไปผุดได้ไปเกิดซึ่งดูเวสก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันที่นั่นคือสุสานของอารากอนอย่างนั้นหรอทำไมเขาถึงถูกผนึกเอาไว้ในวิหารล่ะหากความลับนี้ถูกเปิดเผยออกไปแล้วก็เกียรติยศของวิหารคงได้เสื่อมสลายไปแน่
แต่ทางลุกในตอนนี้นะเขาก็จะไม่สนใจอยู่ดีเจ้าเลิกทำให้วิหารของเราเสื่อมเสียได้แล้วล่ะฮุเซนหากเจ้ายังเป็นอย่างนี้ข้าคงไม่อาจปล่อยตัวเจ้าออกไปได้เจ้านะจงตายที่นี่เถอะฮุเซนได้ถามว่าพระเจ้าคืออะไรอย่างนั้นหรอพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างยังไงล่ะผิดแล้วล่ะข้าจะบอกให้โลกได้รู้ถึงความชั่วช้าสารเลวของไอ้วิหารแห่งซวยนั้นกับพระเจ้าของมันนี่คือภารกิจของข้าที่ได้รับมอบหมายแล้วฮุเซนก็ได้เบิกพลังออกมาความเสียใจที่ไม่อาจทำให้ข้าหลุดพ้นจากขุมนรกได้นั้นข้าจะขอลงมือมันอีกครั้งถึงแม้ว่าตัวข้าจะต้องสังหารเจ้าอีกครั้งก็ตามแล้วพวกเขาก็เริ่มทำการโจมตีปิดฉากซึ่งในครั้งนี้นะทางฮุเซนจะสามารถเอาชนะทางลุกมาได้แล้วก่อนที่ลุกจะจากไปนั้นลุกได้พูดขึ้นมาว่าพี่ชายดูแลตัวเองด้วยนะแล้วลุกก็ได้หมดสภาพและก็เสียชีวิตไปขอโทษด้วยนะน้องชายทางฮุเซนได้กล่าวโทษผิดตัวเองแล้วเขาก็ได้ฟื้นกลับมานักโลกแห่งความเป็นจริงดูเวทได้เข้ามาพูดกับทางฮุเซนว่ายินดีกับเจ้าด้วยนะที่ได้เลื่อนขั้นเป็นพาลาดินนะเจ้าแอบดูภาพลวงตาในจิตใจของข้าอย่างนั้นหรอดูเวทก็ได้บอกไปว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจะรู้เรื่องส่วนตัวของเจ้าหรอกนะแต่ก็ช่างมันเถอะหากเจ้ารู้เรื่องเกียรติยศของข้าได้แล้วก็มันก็หมายความว่าในตอนนี้เจ้าก็จะกลายเป็นศัตรูของวิหารไปแล้วยังไงล่ะส่วนทางดาราเนียเขาก็เพิ่งจะฟื้นสติกลับมาเหมือนกันเขาฝันว่าเขาได้ต่อสู้กับอสรพิษ3 ตาและเกือบจะชนะมันมาได้แต่เพิ่งจะรู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นและหลังจากที่เขาได้ฟื้นสติกลับมาพบทางฮุเซนที่เห็นทางราชินีเมดูซ่านะเขาอยู่ในรีบพุ่งตรงหวังจะไปจัดการเธอซะแต่ดูเวทก็ได้ห้ามไว้ก่อนใจเย็นนะหลังจากนี้ไปนางจะเป็นเพื่อนคนใหม่ของเราราชินีเมดูซ่านางเสนอว่านางจะพาพวกเราไปยังน้ำพุแห่งความเยาว์วัยซึ่งทางดาราเนียนั้นที่ได้เห็นทางเมดูซ่าถึงกับรักษาตาไปไม่ได้เลยล่ะเพราะเธอน่ารักและสวยงามเป็นอย่างมากทำเอาดูเวทถึงได้เตือนไปเลยว่าอาวุธที่ร้ายกาจของทางราชินีเมดูซ่าน่ะคืออะไรเจ้าลืมไปแล้วอย่างนั้นหรอถามว่าทางดาราเนียนั้นแทบจะหาแว่นตามาไม่ทันเลยล่ะแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มานะน้ำพุแห่งความเยาว์วัยด้วยกันซึ่งนี่นะจะมีอยู่2 บ่อหนึ่งคือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยส่วนอีกบ่อหนึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามจึงถูกเรียกว่าน้ำพุแห่งการเวลาทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสมันจะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าแล้วทางดูเวทก็ไม่รอช้ารีบหยิบขวดออกมามากมายเลยทีเดียวถามว่าทางฮุเซนนั้นถึงกับพูดมาเลยพวกเราต้องรีบกันหน่อยแล้วนะแล้วเจ้าไปเอาขวดน้ำพวกนี้มาจากไหนเยอะแยะดูเวทจึงได้บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกข้าไม่รบกวนการเดินทางของพวกเราหรอกแล้วทางราชินีเมดูซ่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าเองก็จะออกไปกับเจ้าด้วยนะถามมาดูเวทนั้นถึงกับตกใจเลยเจ้าอยากจะออกร่วมเดินทางกับพวกข้างั้นหรอไม่ใช่พวกเจ้ากับเจ้าคนเดียวต่างหากล่ะซึ่งก็ได้จบตอนที่14ตอนที่15เปิดมาหลังจากที่ราชินีเมดูซ่าได้ขอติดตามทางดูเวทไปด้วยทุกคนนั้นถึงกับสงสัยเพราะราชินีเมดูซ่าน่ะไม่เคยออกไปเจอโลกภายนอกเลยและจะไม่ติดตามทางดูเวทเนี่ยนะถามมาดูเวทนั้นถึงกับเครียดไปเลยเรื่องมันชักจะใหญ่ขึ้นอีกแล้วสิซึ่งเธอก็ได้ที่บานมาว่าเหตุผลที่เธออยากจะออกไปข้างนอกนั้นก็เป็นเพราะอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกมนุษย์ก็เท่านั้นล่ะอีกอย่างหนึ่งคานน่ะอยู่ที่นี่มามากพอแล้วส่วนทางหนูที่ได้ยินองค์ราชินีตรัสอย่างนั้นเขาจึงได้รีบขอร้ององค์ราชินีมาว่าได้โปรดเถิดองค์ราชินีอย่าทิ้งทาสที่แสนน่ารักไว้แบบนี้เลยนะซึ่งองค์ราชินีเมดูซ่าก็ได้บอกว่างั้นเจ้าก็ไปด้วยสิและทางดูเวทก็ได้พูดว่าให้ตายเถอะทั้งหนูทั้งงูทั้งพาลาดินและไหนจะจองเวทอีกนี่มันกงกรรมอะไรของข้ากันนะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางออกมาข้างนอกซึ่งในตอนนี้นะเหล่าชาวต้นไม้ได้มาขอบคุณทางดูเวทที่ได้เอาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยกลับคืนมาแล้วก็ยังสถานที่ที่พวกเขาอาศัยกลับคืนมาอีกด้วยเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์ต้นไม้หรือหัวหน้าใหญ่นะก็ได้มอบแปรให้กับดูเวทหากดูเวทเป่ามันภายในป่านี้แหละก็เหล่าต้นไม้จะฟื้นสติขึ้นมาแล้วพวกมันจะรับใช้และทำตามคำสั่งของเจ้าและหลังจากนั้นทางดาราเนียก็ได้ขอแยกย้ายไปก่อนเพราะเขานะได้ของที่เขาต้องการมาแล้วเขาจะต้องรีบกลับไปรักษานายหญิงของเขาก่อนแล้วเจอกันนะเพื่อนซึ่งหลังจากที่ดาราเนียนั้นได้แยกย้ายออกไปทางพวกของดูเวทก็ได้ออกเดินทางกันต่อดูเวทได้ถามว่าแล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะเราจะออกเดินทางไปทางเหนือต่อหรือไม่และในตอนนี้นะไอ้ตาแก่นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนของวิหารนั้นสังหารไปได้อย่างนั้นหรอและเราจะออกไปทางเหนือเราจะไปที่อาร์กติกเซอร์เคิลหรือเปล่าซึ่งทำมาทางฮุเซนนั้นถึงกับสงสัยว่าเจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกันนะเพราะทางฮุเซนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาน่ะกำลังจะไปที่ไหนกันดูเวทจึงได้บอกมาว่าข้าไม่รู้นี่ว่าข้ามาที่นี่ทำไมและข้ากำลังจะไปที่ไหนกันแน่และคนจะเชื่อในคำพูดของเขาอยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องจริงนะซึ่งทางฮุเซนเองก็ไม่ค่อยเชื่อในคำพูดของทางแกรนดัฟสักเท่าไหร่หรอกแต่ในตอนที่เขายังอยู่อัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาได้รับคำแนะนำจากทางอารากอนซึ่งในตอนนั้นอารากอนได้ปรากฏตัวออกมาและก็พูดขึ้นมาว่าจากการที่เจ้าสามารถสะท้อนและเข้ามาพูดคุยกับข้าได้เจ้าค
คงจะเป็น1 ใน 10ของแซงโรลองของข้าสินะงั้นเองหรอถ้าอย่างนั้นโชคชะตาของเจ้านะเจ้าจะได้พบกับสหายแล้วเขาจะพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เจ้าจะได้รับจิตวิญญาณดวงดาวแห่งการต่อสู้จากข้าและภาพก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนนี้พวกกับทางดูเวทได้เข้ามานั่งพักกันแล้วซึ่งดูเวทก็ยังคงสงสัยอยู่และเขาก็ได้พูดถึงวิชาที่ทางฮุสเซนได้สอนมาเดี๋ยวก่อนนะนั่นคือท่าทั้งหมดแล้วอย่างนั้นหรอฮุสเซนจึงได้บอกมาว่านั่นเป็นเพียงแค่ทักษะขั้นพื้นฐานของดวงดาวเท่านั้นแหละและดูเวทก็ได้ถามเรื่องของอารากอนมาว่าแต่ทางอารากอนนะทำไมเขาถึงไม่มีเวทมนต์อมตะล่ะและในทันใดนั้นแกนดาร์ฟหรือพอมดผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาข้ามาแล้วล่ะแถมเขายังได้พูดบอกทุกคนมาว่าตัวเขาคือทายาทและผู้สืบทอดเวทมนต์ของอารากอนมันนะซึ่งฮุสเซนก็ได้บอกว่านั่นเป็นเรื่องจริงของตาแกนั่นแหละแถมทางฮุสเซนเองก็เป็น1 ในผู้สืบทอดพลังของอารากอนมาอีกด้วยและทางแกนดาร์ฟก็ได้เข้าไปทักทายกับทางแม่มดเมดูซ่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะองค์ราชินีเมดูซ่ามนุษย์ดันชอบพูดคุยแบ่งปันกันอย่างนั้นหรอนี่คือธรรมชาติของมนุษย์สินะทางแกนดาร์ฟจึงได้หัวเราะและพูดมาว่ามนุษย์หนักซับซ้อนกว่าที่เจ้าคิดไว้หลายขุมและทางฮุสเซนดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจทางแกนดาร์ฟในตอนนี้เจ้ามาช้าไปนะตาเทาก็ทางวิหารได้ส่งคนระดับผู้อาวุโสมาตามล่าเจ้านี่ข้าจริงต้องใช้เวลาจัดการสักพักแหละนะซึ่งทางฮุสเซนก็ได้บอกว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้งเจ้าเพียงแค่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนให้กับวิหารรู้เท่านั้นเองใช่เลยล่ะอีกอย่างหนึ่งศัตรูกับวิหารนะยังเปิดเผยในตอนนี้ไม่ได้ข้าเพียงแต่จะต้องหลบซ่อนในเงามืดต่อไปเท่านั้นแล้วทางดูเวทก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนสิพวกเจ้าหรือว่าสิ่งที่พวกเจ้า2 คนต้องการนั่นก็คือความปรารถนาสุดท้ายของทางอารากอนนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าอย่างนั้นหรอนั่นมันเป็นภารกิจของพวกเจ้าไม่ใช่หรอและราคามาเกี่ยวข้องทำไมกันล่ะหรือจะเอาคามาบูชายันหรอซึ่งฮุสเซนก็ได้ถามมาว่านั่นสิตาเทาเจ้าพาเขามาทำไมกันล่ะแถมยังไงข้าปกป้องเขาอีกแกงดับไม่มีทางเลือกจึงได้อธิบายไปว่าดูเวทคำพูดของเจ้าทำให้ข้านึกถึงเพื่อนเก่าของข้านั่นก็คือเซมิลในตอนนั้นข้าแนะนำให้นางสร้างเวทมนต์แห่งดวงดาวซึ่งนั่นจะเป็นพลังของทางอารากอนนี่แหละดูเวทนั้นถึงกับตกใจอะไรนะเวทดวงดาวเป็นของอารากอนด้วยอย่างนั้นหรอแถมมีอย่างหนึ่งดูเหมือนว่าทางเซมิลน่ะเธอก็จะเป็นผู้สืบทอดของทางอารากอนด้วยเหมือนกันซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ทางเซมิลกลับปฏิเสธและไม่ยอมทำตามซึ่งนางแค่อยากจะใช้ชีวิตในแบบของตัวนางเองดูเวทจึงได้พูดว่าแบบนั้นไม่ยุติธรรมเลยนะและทำไมข้าถึงไม่มีสิทธิ์เลือกกันล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่ามันแตกต่างจากเจ้ายังไงล่ะเจ้าไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธชะตากรรมที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างนั้นหรอและใครเป็นคนกำหนดกันล่ะเจ้าอย่างนั้นหรอข้าแค่ทำตามชะตากรรมของข้าเท่านั้นและทันใดนั้นก็เลยเกิดเสียงระเบิดขึ้นดูเหมือนว่าคนของวิหารจะตามพวกเขามาทันแล้วซึ่งทางแกรนดาร์ฟหรือพอมดผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่รอช้าเขารีบเปิดม่านควันออกมาแล้วก็หยิบอะไรบางอย่างออกซึ่งนั่นนะทำให้นกที่อยู่ระแวกนั้นร่วงลงสู่พื้นแถมมันยังได้ปรากฏเครื่องหมายค้นหาศัตรูขึ้นมาอีกดูเหมือนพวกวิหารจะหาพวกเขาเจอกันแล้วแกรนดาร์ฟจึงได้บอกว่างั้นเราไม่ควรจะเสียเวลาที่นี่นานแล้วล่ะออกเดินทางกันได้แล้วและเขาก็เลยพิวปากแล้วในทันใดนั้นก็ได้ปรากฏเป็นราชินีแมงมุมซึ่งมันมีหน้าเป็นคนแถมยังแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันได้ออกอาละวาดทำให้ทุกคนนั้นถึงกับกลัวไปเลยล่ะแต่ทางแกรนดาร์ฟนะได้ขึ้นไปยืนบนหัวของมันข้าเรียกเจ้ามาในนามของดูอิสแกรนดาร์ฟราชินีแมงมุมหน้าคนเจ้าจงเงียบซะแล้วมันก็ได้สงบสติอารมณ์แล้วหลังจากนั้นดูเหมือนดูเวทนะจะตกใจจนทำให้เขาบนหน้าผากเขานั้นปรากฏตัวขึ้นฮุสเซนที่เห็นนะถึงได้ถามมาเลยว่านั่นมันคืออะไรกันนะซึ่งเขาไม่ไว้ใจในตัวดูเวทแล้วแถมไอ้หนูยังได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนนะเจ้าไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นหรือไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยข้าน่ะแน่นอนว่าเป็นมนุษย์แต่ส่วนเขานี่นะมันช่วยข้าสัมผัสถึงเวทมนต์ของข้าให้ดีขึ้นเท่านั้นเองล่ะแล้วแกรนดาร์ฟก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขานั้นนะมันคือเขาปีศาจอย่าได้เสียเวลากันเลยทุกคนรีบขึ้นมาซะซึ่งแกรนดาร์ฟได้บอกว่าเดี๋ยวข้าจะอธิบายทุกอย่างให้พวกเจ้าฟังเองแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มทำการออกเดินทางกันต่อและหลังจากนั้นแกรนดาร์ฟเขาก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับทางดูเวนได้อ่านโชคชะตานำพาพวกเราได้มาพบกันและนี่ก็คือความปรารถนาสุดท้ายของอารากอนข้าน่าจะรู้จักพวกเจ้าให้เร็วกว่านี้สักหน่อยนี่เป็นบันทึกที่เขียนโดยอารากอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้ทำนายทุกอย่างไว้แล้วซึ่งอารากอนเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทุกศาสตร์พลังแถมยังมีพลังเทียบเท่ากับเทพเจ้าอีกซึ่งคำทำนายอันยิ่งใหญ่นี้แต่ดูเหมือนทางดูเวทนะจะไม่ค่อยสนใจคำทำนายที่ยิ่งใหญ่งั้นหรอมันเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกเด็กกับคนโง่เท่านั้นแหละและทางแกรนดาร์ฟก็ได้มอบบันทึกสุดท้ายของอารากอนให้กับดูเวทได้อ่านเมื่อเจ้าเห็นมันเจ้าจะเข้าใจเองเลือดในร่างกายของข้าไม่เหลือแล้วพี่ชายของข้าจะมาแทนเลือดส่วนนั้นของข้าและทางแกรนดาร์ฟก็ได้บอกให้ดูเวทนะอ่านต่อสิและดูเวทก็ได้เจอกับคำที่ว่าผู้สืบทอดภารกิจที่แท้จริงของข้าเป็นเด็กชาย
ที่ก้าวออกมาจากสัตว์อสูรร่างยักษ์และออกมาพร้อมกับเขาปีศาจซึ่งทำให้ทุกคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยเพราะนี่มันเป็นคำทำนายจากคนเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วนะทำไมเขาถึงได้รู้ทุกอย่างได้ขนาดนี้ล่ะซึ่งดูเหมือนว่าดูเวทเองจะเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงของอารากอนอย่างนั้นหรอแถมเขายังได้รับการคุ้มครองจากอัศวินผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกซึ่งนั่นก็คือทางฮุสเซนนี่แหละต่อไปเขาจะต้องเดินทางตามรอยข้าไปทางเหนือและเขาจะได้รับการไว้วางใจจากราชินีเมดูซาและก็ออกช่วยเหลือสัตว์ในตำนานและจะพบมรดกที่ข้านั้นหลงเหลือไว้เมื่อเขาดึงดาบราชาที่ข้าทิ้งไว้เล่มนั้นขึ้นมาได้วันนั้นแหละและดูเหมือนว่าบทความต่อไปจะได้หายไปแล้วดูเวทจึงได้ถามว่าและที่เหลือไปไหนน่ะดูเหมือนว่ามันจะถูกหนูแทะนะซึ่งทางไอ้หนูนั้นถือก็รีบซ่อนตัวเลยล่ะแบบว่ามันคงจะไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงอะไรหรอกซึ่งบทความนี้น่ะแกนดาฟได้มาพบในสุสานของทางอารากอนนั่นแหละซึ่งเขาจำเป็นจะต้องมุ่งหน้าไปทางเหนือและออกตามหาดาบของราชาที่หลงเหลือไว้ซึ่งมีแต่ทางดูเวทเท่านั้นที่จะสามารถดึงมันออกมาได้และหลังจากนั้นดูเวทเขาก็เริ่มโวยวายแล้วเพราะเขาไม่ต้องการที่จะทำอะไรแบบนี้อีกอย่างหนึ่งทำไมข้าจะต้องมาทำตามสิ่งที่เจ้าทิ้งเอาไว้ล่ะแถมยังจะต้องมาทำตามคำทำนายของคนเมื่อ 1,000 ปีอีกแบบนี้ข้ายอมรับไม่ได้หรอกข้าเป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆที่อยากจะใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นทำไมข้าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งกับคนเมื่อหลายพันปีก่อนด้วยล่ะไม่มีทางซะหรอกและดูไว้ในตอนนี้นะเขาก็ได้งอนไปที่เรียบร้อยแล้วตกดึกในคืนนั้นในระหว่างที่เขากำลังนอนหลับอยู่บนหลังแมงมุมทางฮุสเซนที่รู้ความจริงว่าดูเวทนะเขาเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงของทางอารากอนทำให้ฮุสเซนได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปและเขาก็จะเฝ้าทางดูเวทตลอดเวลาโดยไม่พักเลยล่ะจนแกนดับนั้นบอกให้ทางฮุสเซนนะพักผ่อนบ้างเถอะตอนนี้นะเด็กนั้นไม่เป็นอะไรหรอกและทางแกนดับก็ได้เดินมาหาดูเวทได้พูดขึ้นมาว่าเจ้ามองต้นไม้พวกนี้สิมันมีอิสระในการเติบโตของมันแต่มันกลับถูกโค่นล้มโดยไม่มีเหตุผลถ้าข้ารู้มาตั้งแต่แรกว่าจะเป็นแบบนี้ข้าคงไม่ยอมรับชะตากรรมครั้งนี้หรอกนะแล้วทางเซเมลก็ได้ปรากฏตัวออกมาหากเจ้าไม่ยอมรับก็ไม่ต้องยอมรับมันสิเจ้าสามารถทำแบบนั้นได้นะไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจพวกหน้าเบื่อแบบนี้หรอกนั่นสินะเจ้าพูดถูกแล้วล่ะขอบคุณนะเซเมลและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางออกนอกป่ามาจนได้แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะทางดูเวทจะได้หายไปแล้วคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะดูเวทหายไปไหนล่ะในตอนนี้นะและดูเวทก็ได้เดินปรากฏตัวออกมาใครบอกว่าข้าหายกันล่ะข้าแค่ออกไปผ่อนคลายเท่านั้นกินให้อิ่มท้องเพื่อเติมแรงที่จะเดินทางต่อไปและทางราชินีเมดูซาก็ได้เดินมาพูดกับดูเวทในเจ้าบอกว่าจะไม่ยอมรับชะตากรรมของเจ้าล่ะเหตุใดเจ้าถึงไม่หนีล่ะหรือวันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างนั้นหรอไม่หรอกข้าไม่อยากรับชะตากรรมของตัวเองก็จริงแต่ข้าก็ไม่สามารถที่จะทิ้งโชคชะตาที่นำพาสู่ข้าได้เหมือนกันข้าเพียงแค่อยากจะทำตามใจดูนะไม่ใช่เพื่ออารากอนแต่เพื่อตัวข้าเองจะไม่เสียใจภายหลังอย่าให้ขอดูสักหน่อยสิว่าอารากอนนั้นทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้กับข้าแล้วก็ได้จบตอนที่15ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะ